สลุงหลวงเมืองลำปางในช่วงวันสงกรานต์ของทุกปีจังหวัดลำปางจัดให้มีงานประเพณีปีใหม่เมืองแบบล้านนาเป็นประจำทุกปีเพื่ออนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของล้านนาไทยชาวลำปางจะจัดขบวนแห่ที่เรียกว่าประเพณีแห่สลุงหลวงจังหวัดลำปางคำว่าสลุงหลวงเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวล้านนาหมายถึงขันน้ำใบใหญ่ทำด้วยโลหะเงินชาวลำปางได้จัดสร้างสลุงหลวงเพื่อใช้เป็นภาชนะใส่น้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อยโดยพิธีการคือการนำน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญไปส่งพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าพระคู่บ้านคู่เมืองลำปางที่อัญเชิญมาประดิษฐานให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งน้ำในช่วงวันขึ้นปีใหม่ไทยซึ่งก็จะมีขบวนแห่รอบเมืองลำปางเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขบวนแห่สลุงหลวงเริ่มจากการแห่ตุงซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เต็มไปด้วยสีสันในขบวนแห่ตุงแต่ละผืนจะมีความหมายในตัวมีทั้งตุงสีชมพูอ่อนชมพูเข้มสีส้มสีเหลืองเขียวประเพณีสลุงหลวงเมืองลำปางในช่วงวันสงกรานต์ของทุกปีจังหวัดลำปางจัดให้มีงานประเพณีปีใหม่เมืองแบบล้านนาเป็นประจำทุกปีเพื่ออนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของล้านนาไทยชาวลำปางจะจัดขบวนแห่ที่เรียกว่าประเพณีแห่สลุงหลวงจังหวัดลำปางคำว่าสลุงหลวงเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวล้านนาหมายถึงขันน้ำใบใหญ่ทำด้วยโลหะเงินชาวลำปางได้จัดสร้างสลุงหลวงเพื่อใช้เป็นภาชนะใส่น้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อยโดยพิธีการคือการนำน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญไปส่งพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าพระคู่บ้านคู่เมืองลำปางที่อัญเชิญมาประดิษฐานให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งน้ำในช่วงวันขึ้นปีใหม่ไทยซึ่งก็จะมีขบวนแห่รอบเมืองลำปางเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขบวนแห่สลุงหลวงเริ่มจากการแห่ตุงซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เต็มไปด้วยสีสันในขบวนแห่ตุงแต่ละผืนจะมีความหมายในตัวมีทั้งตุงสีชมพูอ่อนชมพูเข้มสีส้มสีเหลืองเขียวสลับลายชมพูและฟ้าผู้แห่ในขบวนส่วนใหญ่ประกอบด้วยชายชะกันพกผ้าขาวไว้บนศีรษะบางคนนุ่งกางเกงขาสั้นสีแดงบ้างสีดำบ้างในขณะที่บางคนนุ่งกางเกงขายาวสีขาวต่อจากขบวนตุงก็เป็นขบวนเครื่องสายและเครื่องเป่าที่คอยประโคมให้ขบวนแห่ครบเครื่องทั้งสีสันอันสดสวยและเสียงเครื่องดนตรีขับกล่อมที่สร้างความสนุกสนานตราตรึงให้กับผู้พบเห็นได้เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้นและส่วนที่สำคัญที่สุดในขบวนแห่สลุงหลวงคือเทพบุตรสลุงหลวงที่คอยรับน้ำขมิ้นส้มปล่อยจากประชาชนเพื่อนำมาเทไว้ในสลุงหลวงซึ่งในตัวของเทพบุตรสลุงหลวงนั้นได้ผ่านการคัดเลือกจากเวทีการประกวดที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีด้วยบุคลิกอันสง่างามรูปร่างหน้าตาที่ดีเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ผู้เข้าร่วมงานซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเพณี ปีใหม่เมืองเหนือลำปางเฮานี้มีมาก่อนกี่
ขอเล่าคานาคาย สืบสานบนละที่ถอยหัวใจ ตัวเขตแดนไทย ลำปางแห่งห้องงานสลุงโลงชื่อเสียงดังก้องพี่น้องหมู่เฮาก็หูตัวโลกโลกาเนิดเจ้ากินกูขอแจ้งเล่าไขบรรยายประวัติแต่เก้าอยากเล่าขายายมีมามากมายจะไข่เล่าตั้งเก่าต้นต่อหอมนนลายตื้อจักแปลงเอาอย่างขวดใหญ่ที่เป็นสลุงแต่งแต้มเอาไว้ใจหับอย่างน้ำมงคลตวงเอาอย่างน้ำสลาสาลงสาลูกเจ้าองค์มรกตแก้วสลุงใบหลวงจิตใจพองแผ้วเจ้าเมืองลำปางทำไว้น้ำอบน้ำหอมเข้าของขวดใจจัดดาแต่งให้งามด้วยความพลังพร้อมเนื่องในสายามเวียงละครงามวันปีใหม่แก้วรวมเอาผู้คนจิตใส่ดังแก้วก่อตั้งชมลมเอาไว้เถิดมรดกนามมาก่อนไซก่อตั้งจนได้มีมาอาจารย์วันไลนั้นเป็นที่ปรึกษาอาจารย์บัญญัติการกรรมการรวมตั้งเลขานุการบ่มีขาดอันอาจารย์มีนามสารณะอาจารย์มันนัดเข้าตึงบัลละมีจิตใจต้อมแหมคนอาจารย์วิธีนั้นสืบจุดปราศเพื่อยืนยงดำลงอยู่ได้ปัจจุบันการพี่น้องเหนือใต้ได้มีงดงามเพียบพร้อมเพราะมีทีมงานศรัทธาลิงน้อมมีอาจารย์อนุกูลอยู่กันจนเป็นชมลมแผ่กว้างดังกว้านสืบสานต่อยอดเธองามลำปางเฮานี้หนึ่งในสายามเรื่องชื่อลือนามสลุงหลวงได้สลุงหลวงได้ ค
งหนุ่มสาวตัวแทนแห่งศักดิ์ศรีประเวณีปีใหม่เมืองเลอล้ำค่าวัฒนธรรมน้อมนำหมู่เฮามาเสกสรรเทวาเทพธิดาสลุงหลวงปีใหม่เมืองตำนานแห่งเตวาจุติมาจากฟากฟ้าดินแดนสูงน้อมหน้าที่ฮับสายหน้าที่เถิดบำบวงชนทั้งปวงห่วมทรงน้ำคันธวารีเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงเวียงละกรนครบวงสรวงมหานาทีสายแม่วังดุจดังสายใยน้องปีผู้เจดีย์พระธาตุลำปางหลวงสถิตพระแก้วงามอาภรณ์ห่มขาวพรางพราวฝันเทพคนทันฟ้อนรายรำงามเพลิดเพลิวเทพบุตรเทพธิดาปีใหม่แก้วงามเลิศแล้วอาลำพางเขลางนครเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงเวียงละกรนครบวงสรวงมหานาทีสายแม่วังดุจดังสายใยน้องปีผู้เจดีย์พระธาตุลำปางหลวงสถิตพระแก้วงามอาภรณ์ห่มขาวพรางพราวฝันเทพคนทันฟ้อนรายรำงามเพลิดเพลิวเทพบุตรเทพธิดาปีใหม่แก้วงามเลิศแล้วอาลำพางเขลางนครพลังหนุ่มสาวตัวแทนแห่งศักดิ์ศรีประเวณีปีใหม่เมืองเลอล้ำค่าวัฒนธรรมน้อมนำหมู่เฮามาเสกสรรเทวาเทพธิดาสลุงหลวงปีใหม่เมืองตำนานแห่งเตวาจุติมาจากฟากฟ้าดินแดนสู
สดีทุกท่านครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของเวทีการประกวดหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ทรงคุณค่าเก่าแก่และจะได้รวมไว้ซึ่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของนครลำปางครับ ต้องบอกว่านี่คือเวทีระดับประเทศนะคะ ที่เราได้มีโอกาสต้อนรับสาวงามหนุ่มหล่อจากทั่วประเทศ และรวมไปถึงพี่เลี้ยงนางงามทุกท่านที่น่ารักกับพวกเราชาวลำปางมากๆเลยนะคะ วันนี้กับการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงดิฉันจุริพรสารตาค่ะ และผมบุญยฤทธิ์โยธาครับเราสองคนทำหน้าที่พิธีกรในช่วงของการประกวดเวทีที่วันนี้ครับพี่ปูครับ ค่ะ เราได้ผู้เข้าประกวดจากทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย ใช่แล้วนะคะ แม่ เดี๋ยวเรา ตื่น จะ เต้น ได้ทราบว่าจะมีจังหวัดอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ เรียนทางด้านของท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางของเรา ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเราเปิดเวทีมาอย่างงดงามกับศิลปะวัฒนธรรม ที่ทุกท่านได้เห็น มีทั้งการตีกลองปูจา ใช่ครับ มีทั้งการเข้าจอย โอ้ นะคะ ซึ่งการเข้าจอยเมื่อสักครู่นี้ครับต้องขอบคุณคุณครูณัฐวัฒน์วิชาจารย์ครับท่านเป็นข้าราชการครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเถินวิทยาที่ได้เข้าจอย ได้เล่าเรียงและก็ถ่ายทอดความเป็นมาของสลุงหลวงนครลำปางของเราได้อย่างสวยงามมากๆครับ ใช่แล้วนะคะก่อนที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในส่วนของการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง อย่างที่เราทราบกันว่าเทพบุตรเทพธิดามีหน้าที่สำคัญมาก ใช่ ๆ ในงานสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองของคนลำปางของเรานะคะ และนอกจากนั้นเทพบุตรและเทพธิดานะคะจะได้รับรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศเทพบุตรธิดาและก็เทพธิดาสลุงหลวงนั่นก็คือเงินรางวัลนะคะ 60,000 บาท พร้อมกับมงกุฎและสายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ใช่แล้วครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้รับเงินรางวัล 40,000 บาทสายสะพายและถ้วยรางวัลครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้รับเงินรางวัล 30,000 บาทสายสะพายและถ้วยรางวัลครับ รองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ ได้รับรางวัล 15,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ นอกจากรางวัลชนะเลิศและก็รองอีก 4 ตำแหน่งแล้วครับทุกท่านครับมีรางวัลพิเศษให้สำหรับผู้เข้าประกวดนั่นก็คือรางวัลสำหรับลูกหลานชาวลำปาง หมายความว่าผู้เข้าประกวดจะต้องมีภูมิลำเนาเป็นคนลำปางโดยกำเนิดฮะ ใช่แล้วนะคะ รางวัลนี้ทั้งเทพบุตรและเทพธิดาจะใช้ชื่อตำแหน่งว่าเทพบุตรและเทพธิดาเวียงละกรจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ นอกจากนั้นมีรางวัลพิเศษคือรางวัลผิวสวยหน้าใสรางวัลละ 5,000 บาท จะได้สายสะพายและถ้วยรางวัลครับ และที่สำคัญต้องบอกว่าเรามีความยินดีตื่นเต้นมากๆที่วันนี้ชาวลำปางได้มีโอกาสต้อนรับน้องฉัดนะคะ ซึ่งวันนี้ ใช่แล้วครับ น้องฉัดเองก็จะมีรางวัลขวัญใจฉัดคอสเมติกอีกรางวัลละ 10,000 บาท ขอเสีย ค่ะ งปรบมือต้อนรับคุณฉัดด้วยครับ แต่ต้องบอกว่ายังมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกนะคะ มี ยังไม่หม เซอร์ไพรส์อีกเหร ด อฮะ ยังไม่หมด อันนี้เพียงแค่แบบว่าให้ไปเลย 10,000 บาทสำหรับขวัญใจฉัดคอสเมติกนะคะ แล้วรวมไปถึงรางวัลสุดท้ายนั่นก็คือ รางวัลขวัญใจประชาชนครับจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทสายสะพายและถ้วยรางวัลครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบิ๊กเซอร์ไพรส์จากชัดคอสเมติกกันอีกสักครู่เดียวนะคะ แต่ตอนอื่นขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะคะว่า ในส่วนของการประกวดนั้นการประกวดของเราจะใช้การเสี่ยงทายโดย 3 คนสุดท้าย ฮะ ที่ถูกคัดเลือกจากคณะกรรมการ จะต้องเข้าพิธีเสี่ยงทาย และผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะได้ดำรงตำแหน่งนะคะ และผู้ที่ดำรงตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงอันดับที่ 1-5 ก็จะต้องเป็นตัวแทนประคองสลุงหลวง ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 12 เมษายนในขบวนแห่สลุงหลวงของชาวลำปางค่ะ ใช่แล้วครับสำหรับรางวัลตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงก็จะได้ทำหน้าที่นั่งรถขบวนปีใหม่เมืองของนครลำปางในวันที่ 13 เมษายน ก็จะเป็นขบวนแห่จูงพระและก็ขบวนแห่นักกษัตริย์นั่นเองนะครับ ค่ะและผู้ที่ได้รับตำแหน่งเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงก็จะต้องเข้าร่วมงานแถลงข่าว และอำลาตำแหน่งการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงในปี 2569 ด้วยนั่นเองค่ะ พูดถึงตำแหน่งเทพบุตรและก็เทพธิดาแล้วปีที่ผ่านมา สมมง ใช่แล้ว หล่อ นะคะ สวยมากๆพูดถึงไรอันกับน้องบิวแล้วหลายๆคนที่จำสองท่านนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งบนเวทีแห่งนี้ แต่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในส่วนของพิธีเปิดสำหรับการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 นะคะ ซึ่งในลำดับต่อจากนี้ไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะกล่าวต้อนรับนะคะผู้เข้าประกวดแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงท่านประธานในพิธี ด้านบนเวทีในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะคุณรุ่งศรีโพปลัดเทศบาลนครลำปางขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ เรียนเชิญครับท่าน
รุ่งศรีโพปลัดเทศบาลนครลำปางปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางจะได้กรุณาให้เกียรติกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรองนิตยาพงษ์พาณิชย์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลำปางแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมในนามประธานคณะกรรมการจัดงานขอขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดเทพบุตรเทพธิดาถลุงหลวงประจำปี 2568 ในวันนี้ การประกวดเทพบุตรเทพธิดาถลุงหลวงจัดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปีพศ 2532 เป็นการประกวดที่มีอัตลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวในโลก โดยการคัดเลือกผู้ที่ชนะเลิศจากการมีพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกปักรักษาเมืองลำปาง ผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษ โดยผู้ผ่านการเข้ารอบ3 คนสุดท้าย เพื่อเสี่ยงทายจากใบมะยม การประกวดเทพบุตรเทพธิดาตะลุงหลวงเป็นการคัดเลือกบุรุษที่มีองค์ประกอบ และคุณสมบัติเพียบพร้อมเปรียบเสมือนเทวดาผู้ประคองถลุงหลวง อัญเชิญน้ำขมิ้นส้มปล่อยสำหรับสงน้ำพระแก้วดอนเต้าในวันที่ 12 เมษายนและเทพธิดาสลุงหลวงจะปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนนางสงกรานต์นครลำปางประจำปีพศ 2568 นั่งรถนักสัตว์ร่วมขบวนแห่ปีใหม่เมืองในวันที่ 13 เมษายนสำหรับการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงในวันนี้มีผู้มารายงานตัวจำนวน 51 คนและเทพธิดามีผู้รายงานตัวจำนวน 65 คน นับเป็นการประกวดที่ได้รับความนิยมจากประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมาก ผมขอต้อนรับทุกท่านพี่น้องทั้งจังหวัดลำปางที่มาจากต่างจังหวัดรวมถึงชาวต่างชาติที่เกียรติมาเป็นร่วมการประกวดทั้งที่อยู่ในบริเวณงานและชมผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจเทศบาลนครลำปางด้วยความยินดีและขอเชิญท่านได้ร่วมพิธีส่งน้ำพระแก้วดอนเต้าชมขบวนแห่ถลุงหลวงซึ่งในวันพรุ่งนี้และชมขบวนแห่ปีใหม่เมืองนครลำปางในวันที่ 13 เมษายน 2568 นี้ด้วยและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการตัดสินในการประกวดในวันนี้ขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณกรุ่งศรีโพปลัดเทศบาลนครลำปางปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางครับ ค่ะและในลำดับต่อจากนี้ไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของท่านประธานในพิธีที่จะขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงของเราในวันนี้ขอเรียนเชิญนะคะคุณนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานของเราด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะท่านปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางเจ้าภาพหลักในการจัดงานครั้งนี้ท่านดร.สุพันธ์นีนะคะฉายาบุตรนามสกุลนี่รู้แล้วนะคะอดีตนายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำปางนะคะในปีที่ผ่านมาทางประธานสภาวัฒนธรรมนะคะท่านจิตรีนะคะตลอดจนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านทั้งสองฝ่ายนะคะรวมทั้งทางรองผู้การนะคะท่านที่ปรึกษานายกอบจ.ท่านรองมทบ.นะคะรวมทั้งผู้แทนหน่วยงานส่วนราชการต่างๆหลายๆภาคส่วนด้วยกันตลอดจนแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางแขกทางท่านผู้ว่านะคะแขกทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแขกทททนะคะตลอดจนท
ทางหอการค้านะคะวันนี้มาโดยรองหอการค้าสวยงามเลยนะคะตลอดจนผู้แทนทางตำรวจนะคะจังหวัดลำปางนะคะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะถ้าเอ่ยนามไม่ครบถ้วนขอสุมาอภัยด้วยนะคะวันนี้รองนิตยาพงษ์พาณิชย์นะคะรู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ในครั้งนี้นะคะตามที่ทางท่านปลัดเทศบาลนะคะรักษาราชการแทนได้กล่าวรายงานไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นที่ทราบกันในระดับประเทศนะคะว่าการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 แต่ที่จะบอกก็คือมีการประกวดมาตั้งแต่ปี 2532 เป็นระยะเวลาเกือบ 36 ปีนะคะท่านคิดดูว่างานการประกวดเทพธิดารวมทั้งเทพบุตรสลุงหลวงอยู่คู่กับจังหวัดลำปาง 36 ปีเพราะฉะนั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องของตำนานเป็นเรื่องที่สืบทอดมรดกภูมิปัญญาก็ว่าได้เลยนะคะจากการที่มีการประกวดโดยใช้ภูมิปัญญาอัตลักษณ์ของคนลำปางตลอดจนความเชื่อนะคะความเชื่อต่างๆในการที่จะนำมาร่วมกับทางวิทยาศาสตร์ในการที่จะประกวดแล้วก็ให้คะแนนถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยืนยาวมาคู่มากับจังหวัดลำปางที่ควรจะรักษานะคะตลอดจนเทพธิดาสลุงหลวงนะคะซึ่งเป็นตัวแทนนางสงกรานต์ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการจัดงานสงกรานต์ของบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นเทพบุตรวันนี้เทพธิดาวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ชาวจังหวัดลำปางรอคอยมาตลอดทุกๆปีตลอดจนการจัดงานสงกรานต์ก็ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเรานะคะเพราะฉะนั้นการจัดงานสงกรานต์งานสลุงหลวงครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะในนามของจังหวัดนะคะก็คงต้องบอกว่าการจัดงานของเทศบาลนะคะที่เป็นประจำทุกๆปีสามารถสร้างรายได้เป็นเศรษฐกิจที่ดีของชาวจังหวัดลำปางด้วยคนที่มาเที่ยวมาชมแล้วก็คนที่ร่วมประกวดก็ต้องพักต้องอาศัยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลำปางด้วยต้องขอบคุณทุกๆส่วนนะคะที่มีส่วนร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดลำปางในครั้งนี้รวมทั้งทางเทศบาลนะคะที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานครั้งนี้เป็นประจำทุกๆปีในการนี้รองผู้ว่าขออวยพรนะคะให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกๆประการขอให้ได้เทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงที่สง่างามเหมาะสมกับประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดลำปางบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วรองผู้ว่าขอเปิดการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณครับ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและขอท่านยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะเพื่อร่วมกันในการทำกิมมิคพิธีเปิดของเราในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของท่านปลัดนะคะเทศบาลนครลำปางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุพันธ์ดีฉายบุตรท่านแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนเลยนะคะรวมไปถึงคณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อร่วมในส่วนของพิธีเปิดพร้อมๆกันนะคะซึ่งสัญลักษณ์ของการเปิดการตีกลองนะคะตีคล้องก็เป็นเหมือนการเอาฤกษ์เอาชัยเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเวทีของเราเป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่ได้รับตำแหน่งก็คือผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นนะคะใช่แล้วครับดังเช่นที่ท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีได้กล่าวในช่วงของพิธีเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับเวทีอันทรงเกียรติและก็เวทีที่อยู่คู่กับชาวลำปางมานับกว่า36ปีในค่ำคืนนี้เราจะได้เฟ้นหาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีบรรพบุรุษผีปู่ย่าที่ได้ปกปักรักษาและคนลำปางของเรานั้นจะได้เลือกผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำหน้าที่ผู้อารักขาสลุงหลวงใบที่มีสำคัญและก็เป็นขันน้ำโลหะเงินที่มีพลังความศรัทธาของชาวลำปางของเราเป็นอย่างมากและบัดนี้ครับท่านประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการก็พร้อมแล้วครับที่จะได้ร่วมทำกิมมิคพิธีเปิด
การประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ในงานสลุงหลวงกรองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางประจำปี 2568 ซึ่งท่านประธานในพิธีครับจะได้ทำการลั่นคล้องจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ใช่แล้วนะคะเรียนเชิญนะคะเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2567 นะคะจะได้เชิญเขาเรียกว่าคล้อง คล้องครับ ให้กับทางด้านของท่านประธานในพิธี ก่อนที่ท่านจะลั่นคล้องเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดในวันนี้ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตน้องไรอันเลยก็น้องบิวนะครับน้องไรอันปัญญาแม็กเชยเลยน้องบิวนิด ค่ะ ก็ปรางเงินบำรุง และบัดนี้ทุกท่านครับพร้อมแล้วเราจะเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันที่ 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับพิธีเปิดการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ค่ะ และนี่คือช่วงของพิธีเปิดของเราอย่างยิ่งใหญ่สุดตระการตาและความตื่นเต้นนับต่อจากนี้ทุกๆสายตาจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนะครับขอขอบคุณท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีและในช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ค่ะ จะได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีบันทึกภาพร่วมกันก่อนคณะกรรมการของเราขอยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ เพราะว่าลำดับต่อจากนี้ไปเราจะได้แนะนำคณะกรรมการแล้วก็จะได้มอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการเป็นลำดับต่อไปค่ะ ใช่แล้วครับท่านประธานในพิธีได้ลั่นคล้องจำนวน 3 ครั้งถือว่าเป็นการเลิกเอาชัยและก็เป็นนิมิตหมายอันดีให้กับการเฟ้นหาและคัดเลือกเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงในค่ำคืนนี้ได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ ใช่แล้วนะคะและในลำดับต่อจากนี้ไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางด้านของคณะกรรมการนะคะวันนี้ที่ต้องบอกว่าทำหน้าที่หนักหน่วงมากๆตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้นะคะซึ่งของที่ระลึกนี้ก็จะมอบให้กับคณะกรรมการของเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการท่านไหนที่ยังไม่ได้บันทึกภาพเรียนเชิญด้านบนเวทีบันทึกภาพก่อนได้เลยนะคะก่อนที่เราจะมอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการเป็นลำดับต่อไปในโอกาสนี้เรียนเชิญทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์ได้มอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการท่านแรกคุณจิตรีจิวะสันติการประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดลำปางค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานคณะกรรมการในการตัดสินในค่ำคืนนี้ด้วยครับซึ่งท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์นะฮะจะได้มอบของที่ระลึกครับขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับนำโดยท่านปลัดรุ่งศรีโพปลัดเทศบาลนครลำปางปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางรวมถึงท่านผู้แทนจากมณฑลทหารบกที่ 32 นะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่ได้ร่วมในช่วงของพิธีเปิดครับค่ะ นี่คือท่านแรกของเรานะคะคุณจิตรีจิวะสันติการประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดลำปางผู้ที่ทำหน้าที่คณะกรรมการในวันนี้ท่านแรกค่ะท่านที่สองนะคะคุณมุกดาท้วมเสมนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจค่ะนี่คือคณะกรรมการท่านที่2ของเรานะคะและลำดับต่อไปนะคะคณะกรรมการท่านที่3ของเราค่ะคณะกรรมการท่านที่3เรียนเชิญคุณเบญจมาศบุญเทพวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับคณะกรรมการของเราวันนี้ทั้ง17ท่านนะครับจะได้ทำหน้าที่ในการให้คะแนนตัดสินผู้เข้าประกวดลำดับต่อไปครับคณะกรรมการท่านที่4ขอเรียนเชิญคุณวิสิกพัฒน์วงศ์มณีรองปลัดเทศบาลนครลำปางครับค่ะตอนนี้คณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านนะคะและลำดับต่อไปท่านที่5นะคะคณะกรรมการของเราคุณเกษรินทร์แปลงเสนหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ค่ะหลังจากท่านคณะกรรมการได้รับของที่ระลึกจากท่านประธานในพิธีแล้วขอความกรุณายังอยู่ด้านบนเวทีเพื่ออีกสักครู่หนึ่งจะได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับคณะกรรมการท่านต่อไปนะคะคุณพัชราช้างเข้าคำนะคะรองผู้อำนวยการทททสำนักงานลำปางค่ะคณะกรรมการท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณมนัสอนันตกิจไพบูลย์บริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดครับและคณะกรรมการท่านต่อไปนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์อัดขันศรีจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์การศึกษาลำปางค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านต่อไปครับ เชิญคุณอุรารักษ์จันทิมา ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปางครับ นี่คือคณะกรรมการผ่านไปแล้ว9ท่านนะคะที่ทำหน้าที่ในวันนี้คณะกรรมการท่านต่อไปค่ะคุณนวลชนกชิวารักษ์ประธานชมรมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC ค่ะ วันนี้คณะกรรมการของเรานะครับมาจากหลากหลายสายงานหลากหลายสายอาชีพนะครับทางภาครัฐเอกชน คณะกรรมการท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณมนทิราอินตะวงศ์กรรมการหอการค้าจังหวัดลำปางครับ ต้องบอกว่าแต่ละท่านทำหน้าที่กันอย่างหนักหน่วงมากๆเลยทีเดียวนะคะ คณะกรรมการท่านต่อไปคุณเขมิกาประเสริฐโสมผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ และคณะกรรมการท่านต่อไปเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเวทีการประกวดของจังหวัดลำปางของเราในปีนี้ครับได้รับเกียรติจากประธานกรรมการบริษัทฉัตรคอสเมติกขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฉัตรชัยเพียงอภิชาติหรือว่าน้องฉัตรครับ ต้องบอกว่าเราได้ช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ โน่นหนึ่งเลยแล้วครับ นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปนะคะคณะกรรมการของเรารองศาสตราจารย์ดรปิยพงศ์สุเมติกุลผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ คณะกรรมการท่านต่อไปครับเรียนเชิญคุณกฤษธิตาหิรันสุทธิวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิครับ คณะกรรมการท่านต่อไปนะคะคุณกวีวุฒิชูจิตผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ และคณะกรรมการท่านสุดท้ายของเราครับดีกรีไม่ธรรมดา เพราะว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2536 ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณรัตนาพรสุขคำวังผู้ทรงคุณวุฒิครับ ต้องบอกว่าการันตีความสวยยังสวยอยู่เลยนะคะ ผ่านมา 30 กว่าปีแล้ว สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ใช่แล้วครับ และหลังจากที่ทุกท่านได้รับของที่ระลึกแทนคำขอบคุณจากเวทีเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงและขอเรียนเชิญทุกท่านบันทึกภาพร่วมกันนะคะ โดยมีทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์ได้ให้เกียรติรูปบันทึกภาพนะคะของความทรงจำในครั้งนี้ และหลังจากนี้เราจะได้เข้าสู่การประกวดเทพธิดาสลุงหลวงนะคะ รอบที่1กันเลยนะคะ และรอบนี้หลังจากที่น้องๆเดินออกมาครบแล้วเราประกาศผลที่หลายคนโอ้โหต้องบอกว่าหลายคนอยากได้รางวัลนี้บ้างนั่นก็คือขวัญใจฉัตรคอสเมติกนั่นเองนะคะ และเราก็จะประกาศผลคนที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายทันทีค่ะ ใช่แล้วครับในช่วงเวลานี้ท่านประธานในพิธีโดยท่านนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกรุณาให้เกียรติร่วมบันทึกภาพพร้อมกันกับท่านคณะกรรมการของเราทั้ง 17 ท่านทุกๆท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีและคณะกรรมการของเราทั้ง 17 ท่านด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณครับ หลังจากนี้เราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในส่วนของการประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงซึ่งมีผู้เข้าประกวดนะคะ เทพบุตร 62 คน ว้าว เทพธิดา 83 คนโอ้ รวมกันแล้วร่วมกว่า 140 กว่าท่านเลยนะฮะ ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวทีแห่งนี้เราจะมอบพื้นที่นี้ให้กับหนุ่มหล่อสาวสวยจากทั่วประเทศที่จะมาชิงมงกุฎเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงในปี 2568 ในปีนี้ค่ะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะเวทีแห่งนี้พร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามสำหรับในส่วนของผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงในงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางประจำปี 2568 เริ่มจากหมายเลข 1 ค่ะ หมายเลข 1 นางสาวกันตพรศรีหวงศ์น้องรวงข้าว หมายเลข 2 หมายเลข 2 นางสาวเนตรอับสรอุ่นแก้วน้องหนูอิ่ม หมายเลข 3 หมายเลข 3 นางสาวเกรซ
สรัญญาบาฟอร์ดน้องเกรซหมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 5 นางสาวกุลธนสรันสุธุระนิรันดร์น้องชมพู่ค่ะ หมายเลข 6 หมายเลข 6 นางสาวเอมิกาอาจศัตรูน้องเอมมี่ หมายเลข 9 หมายเลข 9 นางสาวอนัญญาทาปันน้องอุ๋งอิง หมายเลข 10 หมายเลข 10 นางสาวจิตตมาศแซ่จูน้องจิ หมายเลข 11 หมายเลข 11 นางสาวธัญพรพินที่สืบน้องต้นฝน หมายเลข 13 หมายเลข 13 นางสาวอัญชิฐายังแสงน้องสโนว์หมายเลข 15 หมายเลข 15 นางสาวพิรารัตน์หลวงหลายน้องกัน หมายเลข 16 หมายเลข 16 นางสาวพิชยดาขุนทองน้องเข้าฟ่าง หมายเลข 17 หมายเลข 17 นางสาวสิรินใจดวงน้องขนมเนย หมายเลข 18 หมายเลข 18 นางสาวเชอลินกันกาน้องเชอรีน หมายเลข 19 หมายเลข 19 นางสาวปวริษาหานเมธเทวีน้องริษา หมายเลข 21 หมายเลข 21 นางสาวกรณิกากัญญาน้องกิฟต์ หมายเลข 23 หมายเลข 23 นางสาวทีริศราวงศ์วิชัยน้องไอศครีม หมายเลข 24 หมายเลข 24 นางสาวจันทรัตน์เจ้าใจเด็ดน้องเคส หมายเลข 25 หมายเลข 25 นางสาวนิชนากาวิชัยน้องแก้ม หมายเลข 26 หมาย
ายเลข 26 นางสาวปิยธิดาจักรอโนน้องอ๋อมแอม หมายเลข 27 หมายเลข 27 นางสาวภูมิวารีชุมสายน้องหนูมิง หมายเลข 28 หมายเลข 28 นางสาวจารุปิยา บริบาลบุรีพันธ์น้องโนนี่ หมายเลข 29 หมายเลข 29 นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะ หมายเลข 30 หมายเลข 30 นางสาวสุภัสสรอ่อนศรีน้องลูกศร หมายเลข 31 หมายเลข 31 นางสาวพิทยาพรถิ่นศรีน้องวีต้า หมายเลขที่ 32 หมายเลข 32 นางสาวพีรนัทวงเมืองน้องอิงเอ๋ย หมายเลข 34 หมายเลข 34 นางสาวธัญพัฒน์พรายพันธ์น้องนาง หมายเลข 35 หมายเลข 35 หมายเลข 35 นางสาวสุกฤตาราชพรหมน้องอะตอม หมายเลข 36 หมายเลข 36 นางสาวจิราพรสาลาแดงน้องใหม่มิ้น หมายเลข 37 หมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมน้องฟ้า หมายเลข 38 หมายเลข 38 นางสาวปัทวัน ขัตติข่ายน้องออย หมายเลข 39 หมายเลข 39 นางสาวสกลสุภาสุตาน้องเปรม หมายเลข 40 หมายเลข 40 นางสาวฉัตรชยาคำมีน้องปุ๋ยนุ่น หมายเลข 42 หมายเลข 42 นางสาวสุภัตรานามวงศ์น้องมะปราง หมายเลข 43 หมายเลข 43 นางสาวกนกวรรณเพ็งเพชรน้องเฟิร์น หมายเลข 44
ายเลข 44 นางสาวนัทริวันนันชัย น้องเนย หมายเลข 46 หมายเลข 46 นางสาวปันธิตาราชวัฒน์น้องใบเตย หมายเลข 47 หมายเลข 47 นางสาวลิซ่าเทียเอรา น้องลิซ่า หมายเลข 49 หมายเลข 49 นางสาวอาริยา สุริยมณี น้องเนย หมายเลข 50 หมายเลข 50 นางสาวกุลวดีมารุตวงศ์น้องชิงหลิว หมายเลข 51 หมายเลข 51 นางสาวธัญรักษ์ชัยอ้าย น้องแนน หมายเลข 52 หมายเลข 52 นางสาวอาชิรยาเมฆพันธ์น้องอาชิ หมายเลข 53 หมายเลข 53 นางสาวนัทธนิตนนทรังสี น้องบีม หมายเลข 54 หมายเลข 54 นางสาวพัทรพรรัตนประดิษฐ์ น้องไอซ์ หมายเลข 55 หมายเลข 55 นางสาวปองทิพย์ธิดา วัจิตรสุวรรณ น้องลูกปลา หมายเลข 58 หมายเลข 58 นางสาววิภาวีจำเรือน น้องแจม หมายเลข 60 หมายเลข 60 นางสาววรัญญา หอมจันทึก น้องใบปอ หมายเลข 61 หมายเลข 61 นางสาวการพิชชาสิริโชคทวีทรัพย์ น้องฟาง หมายเลข 62 หมายเลข 62 นางสาวพัชรพร พรหมวรรณา น้องไมาย หมายเลข 63 หมายเลข 63 นางสาวพิมพิกาศรีวิชัย น้องตุ๊กตา หมายเลข 64 หมายเลข 64 นางสาวนัทมนพาดา น้องจุนเจือ หมายเลข 65
หมายเลข 65 นางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรน้องภูพิงค์ หมายเลข 66 หมายเลข 66 นางสาวโซเฟียสท็อตน้องโซเฟีย หมายเลข 67 หมายเลข 67 นางสาวหนึ่งฤทัยใจเสมอ น้องมาย หมายเลข 68 หมายเลข 68 นางสาวพัชรวรรณโรจนนิติน้องมาย หมายเลข 69 หมายเลข 69 นางสาวพิชชามาใจน้องมาย หมายเลข 70 หมายเลข 70 นางสาวกนกกรแสงทองน้องโดนัท หมายเลข 71 หมายเลข 71 นางสาวนัชชาทับศรีน้องการ์ตูน หมายเลข 73 หมายเลข 73 นางสาววิยดาทองแพงน้องแนน หมายเลข 75 หมายเลข 75 นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีน้องแบม หมายเลข 76 หมายเลข 76 นางสาวกัญญนัทเสือสงวนศักดิ์น้องแอล หมายเลข 78 หมายเลข 78 นางสาวกันนัชกรเสียกฟุ้งวริศน้องกุ๊กกิ๊ก หมายเลข 80 หมายเลข 80 นางสาวนัทนิชาประเสริฐการน้องเพลงขวัญ หมายเลข 81 หมายเลข 81 นางสาว สวิชยาจอยสิริน้องฟรอย หมายเลข 82 หมายเลข 82 นางสาว นัทพัฒน์สอนพุกสุริยวงศ์น้องนินิว และหมายเลข 83 หมายเลข 83 นางสาวไอซามะฮเม็ดน้องไอซา และนี่ก็คือสาวงามนะคะทั้งหมดของเรา 80
กว่าท่านนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตฝ่าฝูงชนสาวงามเนี่ยหายไปเลยนะ เรามาอยู่ตรงกลางหายไปเลย ได้เห็นความสวยงามของน้องๆแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่ารอบแรกนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะประกาศรางวัลปั๊บทันทีนะคะ ก็จะเป็นรางวัลนะคะในส่วนของรางวัลของขวัญใจฉัดคอสเมติกด้วย ขออนุญาต ทำไมล่ะฮะ หน้ามันค่ะ ทำไมล่ะครับ ขออนุญาตถือเพ จ จ พี่บอร์ดให้ หน้ามันนิดนึง โอ้เดี๋ยวก่อนนะ อ่า พิธีกรหญิงครับ อันนี้คุณจะซับบนเวทีเลยเหรอฮะ ขออนุญาตเจ้าของแบรนด์นะคะ อ๋อ พอดีว่าดิฉัน โอ้เดี๋ยวคุณชัดไปซับให้ก่อนเสียงปรบมือต้อนรับคุณชัดด้วยครับโอ้โห โอ้โหเรากำลังว่าเราจะซับแล้วเดี๋ยวให้คุณชัดมาดู ว้าว คุณชัดบอกว่าโอ้ยเป็นบุญหน้าที่ฉันมาก เป็นวาสนาอยู่ เป็นวาสนา ขอบพระคุณมากโอ้ ครับสวัสดีครับ โอ้ยตายละค่ะคุณว่าตายละค่ะขออนุญาตถ่ายคลิปให้ดิฉันหน่อยนะคะ โอ้โหดูซะก่อนดูครับทุกท่านครับ โอ้โห ไม่ใช่ภาพที่เราจะได้เห็นกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ ที่น้องฉัดเมคอัพอาร์ติสอันดับหนึ่งของเมืองไทยวันนี้กรุณาให้เกียรติมาเวทีอันทรงเกียรตินี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ปูครับ ตอนนี้สวยมาก สวยมาก ไม่เห็นกระจกแต่รู้สึกตัวเองสวยมากปรบมือให้กับน้องชัดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตให้คุณฉัดครับ ได้กล่าวความรู้สึกได้มาเยือนลำปางและเวทีอันทรงเกียรติรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่มีโอกาสได้มาที่นี่นะครับ ก็พี่น้องชาวลำปางทุกท่านน่ารักมากรวมถึงทีมงานสตาฟนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรติทางเครื่องสำอางฉัดคอสเมติกนะครับก็คือเป็นเครื่องสำอางของคนไทยนะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าน้องฉัดคือใครนะครับน้องฉัดก็เป็นช่างแต่งหน้านะครับที่แต่งหน้าให้กับดารานะครับแล้วก็มีผลงานนะครับเขาเรียกว่า Red Carpet เนาะบนพรมแดงรวมถึงหน้าเราCelebrity นะครับในเมืองไทยด้วยนะครับก็ดีใจครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยเพราะว่าจากพี่ต้อมคือ ค่ะ พี่ต้อมเนี่ยคือเป็นรุ่นพี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่ต้อมอยากให้น้องฉัดเขาเรียกว่ามาช่วยสนับสนุนนะครับอย่างที่บอกว่าเราทำเพื่อคนไทยดังนั้นนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้หญิงทุกคนหรือว่าคุณผู้ชายทุกคนเนี่ยในการซัพพอร์ตให้กับเครื่องสำอางของน้องฉัดเนี่ยวันนี้น้องฉัดก็มีโอกาสแล้วครับในฐานะคนไทยนะครับเราก็ต้องช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยจริงไหมครับ ใช่เลยค่ะ ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันนะครับ อ่า วัฒนธรรมของเราก็จะสูญหายนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่นะครับ ยังไงน้องฉัดก็อยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันรวมถึงวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนแรกคุยกับพี่ต้อมนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ว่าจริงๆ เรามีรางวัลขวัญใจฉัดคอสเมติก ใช่แล้วค่ะ คนละ1 รางวัล ครับผม แต่ว่าเห็นถึงความตั้งใจ เราก็เลยอยากที่จะมอบเพิ่มให้ ว้าวเซอร์ไพรส์ที่บิ๊กเซอร์ไพรส์ ครับผม มัน อย่างที่บอกว่าจริงๆ แล้ว ครับ มันคือเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ครับ ค่ะ ถ้าเกิดเทียบกับค่ารถหรือว่าค่าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถเทียบได้เลยเพราะทุกคนเนี่ยคือมาด้วยใจจริง ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รางวัลฉัดคอสเมติกของพี่ก็อย่าเสียใจนะครับ ไม่เป็นไรเนาะพี่รักทุกคนนะครับ จริงๆ รางวัลนี้ก็ขอมอบให้กับเขาเรียกว่าเราคัดกันแล้วกับทีมงานละกัน ใช่ นะคะพร้อมมอบเพิ่มจาก1 รางวัล ครับ 1 รางวัลตอนแรกคือ 10,000 บาท 1 รางวัล แต่ตอนนี้เพิ่มไปอีก 8 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉัดอีกครั้งหนึ่งฮะ สุดยอดมาก โโห เพราะฉะนั้นน้องฉัดยืนเขาน่าเราเรียกน้องฉัดก็ต้องน้องฉัดเนาะ เนอะ ในนามแบบว่าเซเลบริตี้เขารู้จักกันในนามของน้องฉัด น้องฉัด เพราะฉะนั้นขออนุญาตยืนข้างบนเพื่อมอบรางวัลต่อเลยนะคะ ได้ครับ แล้วก็ขออีกนิดนึงได้ไหมครับ อันนี้ ค่ะ แบบขอเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงละกัน อุ๊ย คือถ้าใครไม่เข้ารอบ 30 คนพี่ให้ค่าน้ำคนละ 1,000 บาทละกัน ว้าว สำหรับคนที่ไม่เข้ารอบ 30 โอ้โห เพราะมันเป็นกำลังใจของคนที่เขาตั้งใจแต่งตัวตั้งแต่เช้า แล้วมาถึงเขายังไม่ผ่านรอบที่ 2 เลย พี่ก็เลยแบบว่าถือว่าเป็นค่าน้ำละกัน โอ้โห น่ารักมาปรบมือให้กับน้องฉัดอีกทีหนึ่ง ปร นะ บ คะ มือดังๆเลยครับ ชื่นใจจังเล ชื่น ย ใจจริงๆครับ ขอบพระคุณมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตมอบรางวัลให้กับทางด้านของผู้ที่เขาบอกว่าเป็นที่คุณน้องฉัดเห็นแล้วว่าอยากจะมอบกำลังใจให้เอา8 รางวัลแรกก่อน รางวัลที่ 1 จะเป็นรางวัล 10,000 บาท แต่ว่า 8 คนนี้จะได้ 5,000 บาท ครับ นะคะ เริ่มจากหมายเลขแรกสำหรับผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวให้น้องฉัดเป็นคนมอบรางวัลเชิญเดี๋ยวขออนุญาตให้พื้นที่ตรงกลางเนาะหมายเลขแรกนะคะก็คือหมายเลข 3 ค่ะ คุณน้องเกรซนะคะเกรซสรัญญาบาฟอร์ดค่ะเชิญเลยค่ะ ออกมารับจากน้องฉัดได้เลยนะคะ ยิน
นดีกับผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงหมายเลข 3 ท่านแรกของเราด้วยนะครับ และลำดับต่อไปหมายเลขที่ได้รับรางวัลได้แก่หมายเลข 28 ค่ะโนนี่ยินดีด้วยนะคะ และสาวงามที่ได้รับรางวัลจากน้องฉัดหมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 15 ครับน้องกันครับ ยินดีด้วยนะคะ และหมายเลขต่อไปที่ได้รับรางวัลจากน้องฉัดนะคะ หมายเลข 29 ค่ะนาตาลีสุกีอุรานานะค่ะ ยินดีด้วยครับ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปที่ได้รับรางวัลจากน้องฉัดขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 66 น้องโซเฟีย ยินดีด้วยนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ เป็นหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 10 ค่ะน้องจิตตมาศแซ่จูน้องจิค่ะ และสาวงามหมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 75 น้องแบม ยินดีด้วยนะคะ และคนสุดท้ายในรอบ 8 คนคือ 5,000 บาท ขอแสดงความยินดีกับน้องเชอร์ลิลินกากันเชอรีนค่ะ ยินดีด้วยครับ ยังไม่หมดนะคะ เพราะยังมี 10,000 บาทอีก 1 คนนะคะ อันนี้คือ 8 คนก่อนเดี๋ยวดิฉันขอหมุนมาทางนี้ เดี๋ยวเจ้าตัวจะเห็นนะและรางวัลต่อไปที่น้องฉัดจะได้มอบให้กับรางวัลฉัดคอสเมติกสำหรับผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงในค่ำคืนนี้ รางวัลพิเศษรางวัลแรก ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข 65 ค่ะนางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมกับสายสะพายนะคะถ้วยรางวัลมาด้วย และก็ได้รับจากน้องฉัดผู้น่ารักของชาวลำปางของเรานั่นเอง แล้ววันนี้น้องฉัดใส่เสื้อผ้าคลั่งด้วยนะคะ ใช่แล้ว กางเกงก็ผ้าคลั่งนะคะ อยากจะฝากน้องฉัดให้ผ้าคลั่งของเราไปอยู่ในกลุ่มเซเลบริตี้ดาราทั้งหลายด้วยนะดิฉันโดนซับหน้าเมื่อกี้เหมือนเป็นเซเลบเลยนะ ถือว่าคุณพี่ได้ประสบการณ์ที่ ได้ ดี ประสบ มาก การ ๆ ณ์ เล ที่ ย ดี นะ มา ฮะ กขอบพระคุณมากๆนะ ขอบ คะ คุณมากๆครับคุณจัดชัยเพียงอภิชาติประธานกรรมการบริษัทฉัดคอสเมติกได้มอบรางวัลพิเศษรางวัลแรกให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข 65 ครับ ใช่แล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะขึ้นมามอบในรอบของสลุงเทพบุตรอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ปรบมือให้กับน้องฉัดของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค ค่ะ รับขอเสียงปรบมือให้กับไรอันและก็น้องบิวด้วยนะครับ และนา ขอบคุณ ที ครับ ที่ตื่นเต้นนั่นก็คือการประกาศผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนดิฉันขออนุญาตให้มุมตรงนี้ให้กับสาวงามคนที่ถูกประกาศรายชื่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพตรงนี้ก่อน และเดี๋ยวให้น้องๆกลับเข้าที่ตัวเองนะคะ และเราจะประกาศ 30 คนค่ะ ว่าผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนเป็นใครผลมาแล้วสดๆร้อนๆอุ่นๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับ 30 คนสำหรับเทพธิดาของเรานะคะมาพี่เลี้ยงพร้อมไหมคะ กองเชียร์พร้อมไหมครับ พร้อมแน่ๆอยู่แล้ว เราจะประกาศผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน ค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนคนแรกขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ค่ะ น้องเกรซนะคะนางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดค่ะ เชิญผู้เข้าผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนนะฮะ เดินออกมาด้านหน้านะครับ และคนที่ 2 ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 30 น้องสุภัสสรอ่อนศรีน้องลูกศรครับ ยินดีด้วยนะคะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับน้อง หมายเลข 64 นะคะนางสาวนันทมนพาดาน้องจุนเจือค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข 40 นางสาวลิซ่าเทียเอราน้องลิซ่าครับ ขออภัยครับน้องปุยนุ่นนะครับ หมายเลข 40 นะครับนางสาวชัชยาคำมีครับขออภัยครับ และหมายเลขที่ผ่านเข้ารอบเป็นหมายเลขต่อไปนะคะ นั่นก็คือนางสาวลิซ่าเทียราน้องลิซ่าค่ะ ต้องบอกว่าชื่อใกล้กันครับขออภัยจริงๆครับลิซ่ากับปุยนุ่นครับ และลำดับต่อไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 24 ค่ะนางสาวจันทรัตน์เจ้าใจเด็ดน้องเคสค่ะ และสาวงามท่านต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
15 นางสาวพิรารัตน์หลวงหลายน้องกัน และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6 นะคะนางสาวเอมิกาอาจศัตรูน้องเอมี่ค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 21 นางสาวกรณิกากัญญาน้องกิฟต์ครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไปหมายเลข 10 นางสาวจิตตมาศแซ่จูน้องจิค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 28 นางสาวจารุปิยาบริบาลบุริพัฒน์น้องโนนี่ครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไปหมายเลข 61 นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟางค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 52 นางสาวอาชิวรยาเมฆพันธ์น้องอาชิครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไปหมายเลข 23 นางสาวธีริสราวงศ์วิชัยไอศครีมค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 นางสาวพิชดาขุนทองน้องเข้าฟ่างครับ และหมายเลขต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 60 นางสาวรัญญาหอมจันทึกน้องใบปอค่ะ หมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 29 นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะครับ และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 19 นะคะ 19 นางสาวปวริษาหารเทวีค่ะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 34 นางสาวธันรพัฒน์พรายพันธ์น้องนางครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 ค่ะ นางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมน้องฟ้าค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 36 นางสาวจิราพรสาลาแดงน้องใบมิ้นครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 83 นะคะ นางสาวไอซามหเมดน้องไอซ่าค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 75 นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีน้องแบม และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 65 นะคะน้องตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรภูพิงค์ค่ะ และหมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 82 นางสาวนัทพัฒสรพุกสุริยวงศ์น้องนิหนิวครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไปหมายเลข 66 นะคะนางสาวโซเฟียสตอตโซเฟียค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 68 นางสาวพัชรวรรณโรจนนิติน้องไม้ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไปหมายเลข 73 นางสาววิยดาทองแพงน้องแนนค่ะ และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 80 ครับนางสาวนัทนิชาประเสริฐการน้องเพลงขวัญครับ เหลือที่สุดท้ายแล้วนะคะ อะไรครับ 30 คน โอ้โหไปแป๊บเดียวจะครบแล้วเหรอฮะ ใช่แล้วและผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 78 นางสาวกันณชกรเฟี้ยง ฟุ้งบริษนะฮะ น้องกุ๊กกิ๊กครับ ขออภัยนะคะโอ้โหออกเสียงขออภัยดิฉันต้องใช้สมาธิในการออกเสียงนิดหนึ่งขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือ 30 คนที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นั่นเองนะคะต้องบอกว่าวันนี้สาวงามของเราขออนุญาตนะคะที่จะให้สาวงามของเราได้โชว์ตัวให้ทุกท่านได้ชมนะคะ หลังจากนี้ผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบกลับขอบพระคุณมากๆน้องๆลงด้านหลังได้เลย ทุก นะ ท่าน คะ ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใช่แล้ว ต้อง ค่ะ บอกว่าน้องๆถือได้ว่ามาร่วมแต่งแต้มสีสันและก็เป็นความสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งให้กับเวทีการประกวดอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้ ต้องขอขอบคุณและให้กำลังใจกับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆท่านด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ายังไงน้องฉัดมอบให้เลย เป็นค่าน้ำนะคะ โอ้ เป็นน้ำใจเป็นกำลังใจ คนละ ปีหน้า 1,000 บาท มาใหม่มาเจอกันใหม่นะคะคนละ 1,000 บาทด้วยนะคะ ใช่แล้วแหละครับบัดนี้เราได้ประกาศสาวงามผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และช่วงต่อจากนี้ครับ เราจะให้น้องๆทั้ง 30 คนครับพี่ปูครับ ค่ะได้ทำความรู้จักกับเธอหน่อยให้ อ่า น้องๆถอยหลังมานิดนึง ถอยหลัง แล้วหลัง มาเลย จากนั้น ครับ จะได้แนะนำตัวนะคะ ทีละคนอย่างที่ได้บอกย้ำน้องๆ ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ครับ เราจะพูดได้แค่หมายเลข หมายเลข ชื่อและจังหวัดที่มาเท่านั้นนะคะ ใช่แล้วครับ ถ้ามี ถืว่า สปอนเซอร์พูดสปอนเซอร์ต่อได้ ถูกต้องเลยครับนะ
ขออนุญาตในลำดับนี้เราอาจจะต้องเรียงตามหมายเลขนะคะ เพื่อที่จะให้ทางด้านของคณะกรรมการได้ให้คะแนนได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนแรกที่จะได้แนะนำตัวนั่นก็คือหมายเลข3ค่ะหมายเลข 3 น้องเกรซนางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดมาจากเจียงไฮ้เจ้าขอบคุณเจ้า โอ้โหสาวเชียงไฮ้ สาวเชียงไฮ้ ค่ะ เสียงหวาน หมายเลขต่อไปหมายเลข6ค่ะเชิญหมายเลข6แนะนำตัวได้เลยครับ หมายเลข6น้องเอมมี่ นางสาวเอมิกาอาสตรู อายุ22 ปี ส่งเข้าประกวดโดย Blue Apple Clinic เจ้า ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข10ค่ะเชิญแนะนำตัวค่ะ หมายเลข 10 น้องจินางสาวจิตมาแซ่จู มาจากสงขลาค่ะ โอ้โห มาไกลเด่งสงขลาหมายเลขต่อไปหมายเลข15ครับ หมายเลข 15 กันพิรารัตน์หลวงหลาย มาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข16ค่ะหมายเลข 16 นางสาวพิชยดาขุนทอง น้องเข้าฟ่างมาจากจังหวัดระนองเจ้า หมายเลขต่อไปเชิญหมายเลข19ครับ หมายเลข 19 นางสาวปวลิสาหานเทวีลำปางเจ้า หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข21ค่ะหมายเลข 21 น้องกิฟต์นางสาวกนิกากัญญา มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข23ครับ หมายเลข23นางสาวธีริศราวงศ์วิชัยชื่อเล่นชื่อน้องไอศครีมเจ้า เป็นลูกหลานชาวลำปางเจ้า ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข24ค่ะหมายเลข 24 น้องเคสนางสาวจันทรัตน์เจ้าใจเด็ด มาจากจังหวัดอุดรธานี ร้านพี่จับมอนเลสวนเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข28 หมายเลข 28 น้องโนนี่ จารุปิยาบริบาลบุรีพันธ์ มาจากกรุงเทพมหานคร บริษัทโคตรยำจำกัด ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข 29 หมายเลข29น้องนานะนางสาวนาตาลี สุกิอุระ จากจังหวัดเจียงใหม่เจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข 30 ครับ หมายเลข 30 น้องลูกศรนางสาวสุภศรออดศรีมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 34 หมายเลข 34 น้องนางสาวธันรพัฒน์พลายพันธ์มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ร้านดีเมอร์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 36 ครับ หมายเลข 36 มายมินนางสาวจิราพรสารแดงมาจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ ผู้สนับสนุนเข้าประกวดเวียนนาคลินิกอุดรธานีค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 37 หมายเลข 37 น้องฟ้า จินพัชชากนกรัตนาธรรม เป็นคนลำปางเจ้า ผู้สนับสนุนเข้าประกวด ร้านเซ็งลี่ฮอลำปางเจ้า ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข 40 หมายเลข 40 น้องปุยนุ่น ฉัตรชยาคำมี มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ พรีมาดอลลาร์แบนด์ส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 47 หมายเลข 47 ลิซ่านางสาวลิซ่าเทรา มาจากจังหวัดอุดรธานีขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 52 ครับ หมายเลข 52 นางสาววชิรยาเมฆพันธ์มาจากจังหวัดกำแพงเพชร สถานีตำรวจการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปาง เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 60 หมายเลข 60 น้องใบปอ นางสาววรัญญาหอมจันทึก มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 61 หมายเลข 61 ฟาง นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์ มาจากจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข 64 หมายเลข 64 นางสาวณัฐมนต์พาดา น้องจุนเจือ มาจากจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า บริษัทจักรพันธ์จำกัดส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 65 หมายเลข 65 น้องภูพิง นางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชร มาจากจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า หอจกลำปางไพศาลก่อสร้างทรงเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข 66 สวัสดีค่ะ หมายเลข 66 นางสาวโซเฟียสะทอดน้องโซเฟีย มาจากจังหวัดอุดรธานีจ้า หจก.ลำปางพหุรัตน์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 68 หมายเลข 69 น้องไม้นางสาวพัชรวรรณโรจนานิติ มาจากเมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลก ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข 73 ค่ะ หมายเลข 73 น้องแนน นางสาววิยดาทองแพง มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หมายต่อไปหมายเลข 75 หมายเลข 75 น้องแบม นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมี เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร วัสกาพิรมเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 78 ค่ะ หมายเลข 78 กุ๊กกิ๊ก กันนัชกร เสี่ยงฝูงวริศมาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ขอบคุณเจ้า หมายเลขต่อไปหมายเลข 80 ครับ หมายเลข 80 น้องเพลงขวัญ นักศึกษาทันตแพทย์งนิชาประเสริฐการ มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 82 ห
หมายเลข 82 น้องนินิว นางสาวณัฐศร ภุกสุริวงศ์มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ ขอบคุณค่ะ และผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน หมายเลข 83 นี่คือผู้ผ่านเข้ารอบคนสุดท้ายนะคะ 30 คนสำหรับเทพธิดาค่ะ หมายเลข 83 น้องไอซ่า นางสาวไอซามะฮเมดบริษัทมานัสเตเชียงใหม่ ส่งเข้าประกวดเจียงไฮ้เจ้า สาวเจียงไฮ้เจ้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้ผู้เข้าประกวดสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน ได้แนะนำตัว และก็บอกถึงจังหวัดที่ตนเอง เดินทางมาเข้าประกวดในเวทีอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกันนางสาวงามนะฮะผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงทั้ง 30 ท่านก็ได้เดินไปยนต์โฉมให้กับคณะกรรมการได้อยู่กันอย่างใกล้ชิดโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เพิ่มความหนักใจให้กับคณะกรรมการของเราทั้ง 17 ท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ค่ะด้านบนเวทีนะคะเราจะประกวดกันต่อกับในส่วนของเทพบุตรสลุงหลวงนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการได้พินิจพิจารณานะคะด้านล่างเวทีได้ชมความสวยงามของสาวงามของเรานะคะ ทั้ง 30 ท่านก่อนที่หลังจากที่สาวงามไปพักผ่อนรอประกวดเทพบุตรแล้วกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจาก 30 ตัดเหลือ 10 ทันทีนะคะนี่คือความสนุกสนานของเราในวันนี้ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะให้สาวงามไปพักผ่อนและเราก็จะเริ่มในส่วนของการประกวดเทพบุตรนะคะ ด้านบนเวทีแห่งนี้ไปกันต่อเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวหนักใจแทนคณะกรรมการนะคะ เห็นแล้วโอ้โหสวยมากแต่ละคน ทุกท่านครับนอกจากความตื่นตาตื่นใจและก็สิ่งที่เราทุกคนนั้นได้ร่วมให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดทั้งเทพธิดาสลุงหลวงและอีกสักครู่หนึ่งผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงอีกหลาย10 ท่านเลยนะฮะมีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ครับผ่านทางเทศบาลนครลำปางเว็บเพจและก็เพจ Official ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางอยู่ในขณะนี้สามารถที่จะส่งข้อความให้กำลังใจกดไลค์ส่งหัวใจให้กับผู้เข้าประกวดที่ทุกคนนั้นร่วมชมร่วมเชียร์กันอยู่ได้เลยนะครับค่ะด้านล่างคณะกรรมการพิจารณาสาวงามแต่ด้านบนหนุ่มๆก็จะมาเยือนชมให้ทุกท่านได้ชมความเขาเรียกว่าความสมมง เอาละ ในวันนี้ค่ะด้านบนเวทีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวดเทพบุตรสลุงหลวงนะคะเริ่มจากหมายเลข 1ค่ะหมายเลข 1นายธนัทภูมิมณีรัตน์น้องภูมิค่ะหมายเลข 2หมายเลข 2นายสุภกรอู่เหล็กน้องบอสค่ะหมายเลข 3หมายเลข 3นายภัสกรนิ่มละมุนน้องบิ๊กค่ะหมายเลข 4หมายเลข 4นายปริญญาทุเลศิลป์น้องฟลุ๊กหมายเลข 5หมายเลข 5นายธีรพัฒน์แสงมืดน้องทีหมายเลข 6หมายเลข 6นายสายฟ้าทิเขียวน้อง2หมายเลข 8หมายเลข 8นายวินไทยคำพิระแปงน้องวินหมายเลข 10หมายเลข 10
นายจิรโชตรัชตพฤกษ์น้องแทนคุณ หมายเลข 11 หมายเลข 11 นายนรินทร์เอมโอดน้องโอ๊ต หมายเลข 12 หมายเลข 12 นายกฤษดากาวงอินทร์น้องฟลุ๊ก หมายเลข 13 หมายเลข 13 นายณัฐพงศ์พ่อธานีน้องเวฟ หมายเลข 15 หมายเลข 15 นายนันทชิตขัดทองล้วนน้องเวลส์ หมายเลข 16 หมายเลข 16 นายคุปพงษ์ชำนาญยงน้องก้อง หมายเลข 17 หมายเลข 17 นายภูมิประวิทย์วัชรสกุลไพศาลน้องโอ๊ต หมายเลข 18 หมายเลข 18 นายเทวภูมิเดชอุปการน้องภูมิ หมายเลข 19 หมายเลข 19 นายฉัตรมงคลบุญสวรรค์น้องกัน หมายเลข 22 หมายเลข 22 นายพิษภูมิวรเตชะน้องว่าน หมายเลข 23 หมายเลข 23 นายเผ่าพงษ์แย้มเพียรน้องสุกัส หมายเลข 24 หมายเลข 24 นายอนุชาหนวลคำมาน้องคอปเตอร์ หมายเลข 26 หมายเลข 26 นายนฤมิตยาดอน้องโอม หมายเลข 27 หมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพิมพ์น้องบีม หมายเลข 28 หมายเลข 28 นายธนพัฒน์ไหวพินิจน้องบาส หมายเลข 29 หมายเลข 29 นายสรัญญพัฒน์ปัญญาฟูน้องอิกคิว หมายเลข 30 หมายเลข 30 หมายเลข 30 นายวัชรพงษ์จีนชูน้องโรเซฟ หมายเลข 31 หมายเลข 31 นายนักรบแซ่ปึงน้องออมสิน หมายเลข 32 ห
หมายเลข32นายกฤษฎากรทิพย์ชัยน้องหลัง หมายเลข33หมายเลข33นายปัณพัฒน์วงศารัตนสินน้องไต่เติ้ล หมายเลข34หมายเลข34นายพิชพงศ์ผิวมณีน้องไบรท์ หมายเลข35หมายเลข35นายธนโชติธิราชน้องทาม หมายเลข36หมายเลข36นายกฤตนัทกิจสินโชตน้องกาย หมายเลข37นายชัยวัฒน์เอ่งชวดน้องชีลอสู หมายเลข39หมายเลข39นายบัญชาเพียรลำแขกบิ๊กบอส หมายเลข41หมายเลข41นายณัฐพงศ์ประพฤติน้องแสน หมายเลข42หมายเลข42นายวรพลเจริญสุขน้องบิ๊กบอส หมายเลข44หมายเลข44นายชนนบุญแสนน้องปีใหม่ หมายเลข45หมายเลข45นายอรัญธรรมจวงทองน้องตันหยง หมายเลข46หมายเลข46นายพรพรหมพงษ์สมุทรน้องเฟิร์ส หมายเลข47หมายเลข47นายฟองซัวเดอเซอร์เดอเรอร์น้องฟองซัว หมายเลข48หมายเลข48นายพัชรพลสุขสำราญน้องโอ๊ต หมายเลข49หมายเลข49นายสุภรพรชัยบุญมาเลิศน้องฝ่ารุก หมายเลข50หมายเลข50นายณัฐวัฒน์ไตรสมบูรณ์น้องตั้งโอ หมายเลข51หมายเลข51นายธนากรจินดาพรน้องไต่เติ้ล หมายเลข52หมายเลข52นายพานุพัฒน์พึ่งสุขน้องโฟกัส หมายเลข53หมายเลข53นายณัฐพัฒน์แสงบุญน้องโจ หมายเลข54หมายเลข54นาย
ทิติวัฒน์อ่อนตะไคร้น้องเนส หมายเลข 55 หมายเลข 55 นายชินพัฒน์หลวงพนังน้องผีภูมิ หมายเลข 57 หมายเลข 57 นายกฤตตินกุณาใหม่น้องออสติน หมายเลข 58 หมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์หรือน้องเจมส์ หมายเลข 59 หมายเลข 59 นายสุภกรขอนทองน้องกร หมายเลข 60 หมายเลข 60 นายพานุวัฒน์อินทิศักดิ์น้องแบงค์ หมายเลข 61 หมายเลข 61 นายศิรวิทย์วงศ์วังน้องไก่และนี่คือผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงของเรานะคะ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงของเราในปีนี้ดังๆสักครั้งหนึ่งครับหล่อสมาร์ทและต้องลุ้นกันว่าในค่ำคืนนี้ใครจะได้ดำรงตำแหน่งที่เราบอกว่าอันทรงเกียรติและจะเป็นผู้พิทักษ์อารักขาสลุงหลวงที่มีความสำคัญยิ่งกับนครลำปางของเรา ค่ะ และคืนนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ และที่แน่ๆ ตอนนี้เราจะมอบรางวัลกันก่อนสำหรับขวัญใจฉัดคอสเมติกในโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะ คุณฉัดชัยเพียงอภิชาตินะคะ ประธานกรรมการบริษัทฉัดคอสเมติกขึ้นมามอบรางวัลให้กับเทพบุตรสลุงหลวงของเรา ซึ่งเป็นขวัญใจรางวัลที่ 1 จะได้ 10,000 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลและสายสะพาย ส่วนรางวัลพิเศษบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็จะเป็น8รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทนั่นเองนะคะ ขอเสียงประมือต้อนรับคุณชัดชัยเพียงอภิชาติหรือน้องชัดอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห วันนี้มาใจดีกับพวกเราชาวลำปางมาก ชื่นใจมากเลยฮะ ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัล8หมายเลขนะคะ ใช่แล้ว ใน ครับ วันนี้เราจะได้ประกาศและจะได้รับจากน้องฉัดของเราในวันนี้นะคะ8หมายเลขของเราท่านแรกนั่นก็คือหมายเลข1ค่ะนายธนัทภูมิณีรัตน์น้องภูมินะคะ ยินดีด้วยนะครับน้องภูมิครับ ได้รับรางวัลพิเศษบิ๊กเซอร์ไพรส์จากน้องฉัดครับ และหมายเลขต่อไปที่ได้รับรางวัลพิเศษจากน้องฉัดครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 51 นายธนากรจินดาพรน้องไตเติ้ลครับ ยินดีด้วยนะคะ และต่อไปนะคะผู้ที่รับรางวัลจากน้องฉัดท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 52 ค่ะนายพานุพัฒน์พึ่งสุขนะคะน้องโฟกัสค่ะ หมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์น้องเจมส์ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษบิ๊กเซอร์ไพรส์จากน้องชัดอีก1ท่านขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 47 นะคะนายฟรองชัวเดอเซเจอเลอร์น้องฟรองชัวค่ะ ยินดีด้วยนะครับ หมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 นายคุปตพงษ์ชำนาญยงน้องก้องครับ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 37 ค่ะนายชัยวัฒน์เอ่งชวดชีลอซูและคนสุดท้ายในรอบ 8 คนนี้นะคะ นั่นก็คือหมายเลข 49 นายสุภพรชัยบุญมาเลิศน้องฝ่ารุกครับ ยินดีด้วยครับ พี่ปูครับรางวัลพิเศษทั้ง 8 รางวัลที่ได้รับจากน้องฉัดในคืนนี้ วันพรุ่งนี้นะฮะ ในขบวนแห่สลุงหลวงผู้เข้า
ประกวดที่ได้รับรางวัลพิเศษนี้จะต้องอยู่ร่วมในขบวนของน้องฉัดด้วยนะฮะ นะคะตอนนี้ขออนุญาตให้ทั้ง 8 คนมายืน ใช่ ข้าง แล้ว น้อง ครับ ฉัดฝั่งละ 4 เลยค่ะ อ่า น้องฉัดยังอยู่ฝั่งละ 4 ฝั่งละ4ท่านนะฮะ ก่อนที่จะประกาศขวัญใจอันดับ อ่า 1 ได้ 10,000 บาทนะคะ ว้าวครับ ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นนะคะกับรางวัลพิเศษนี้ คือเมื่อครู่นี้ผมบอกไว้นะฮะ ว่าใครก็ตามที่ได้รับรางวัลพิเศษฉัดคอสเมติกทั้ง ค่ะ เทพธิดาสุดหลวงหลวง และก็ผู้เข้าประกวดเทพบุตรสุดหลวงหลวงวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ จะได้ร่วมนั่งอยู่ในขบวนของน้องฉัดด้วย ว้าว อ่า พรุ่งนี้เราจะเห็นขบวนของน้องฉัดด้วย ใช่แล้วครับ โอ้โหใจดีกับคนลำปางจริง ๆ เลย สำหรับรางวัลที่ได้รับรางวัลพิเศษนะฮะรางวัลที่1นะฮะ ค่ะ อ่า ตอนนี้รางวัลที่ 1 นะคะ ได้ ครับ เงินรางวัล 10,000 บาทจากชัดคอสเมติก ครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้ง 8 ท่านได้กลับเข้าที่เดิม และเราจะประกาศรางวัลที่ 1 นะคะ คนที่จะได้ 10,000 บาท ถูกตาต้องใจน้องฉัดของเรามาก เป็นพิเศษอย่างนี้ละกันนะคะ เอา จะเป็น ละฮะ ใคร และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจฉัดคอสเมติก เทพบุตรสลุงหลวงขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ หมายเล อะไรดี ข หมายเลข 27 ค่ะ นายอัครวิทย์ด้วงปริมค่ะ ยินดีกับน้องบีมด้วยครับ ได้รับรางวัลฉัดคอสเมติกครับ เป็นรางวัลพิเศษที่น้องฉัดคอสเมติกได้มอบให้กับน้องบีมหมายเลข 27 จะได้รับสายสะพายเงินรางวัลและถ้วยรางวัลนะฮะจากน้องฉัดครับ ใช่แล้วนะคะ และคนที่ได้ที่ 1 ของหญิงและชายจะร่วมขบวนเท่านั้นนะคะ ใช่แล้วเลยครับ จะอยู่ เท่ากับ ร่วมขบวนของน้องฉัดในวันพรุ่งนี้นะฮะ จะมีแค่ 2 คน 2 คนนะฮะ คือขวัญใจน้องฉัดนะคะฝ่ายหญิง ฉัด แล้วก็ฝ่ายชาย อ่า นะคะขอบคุณน้องฉัดมากๆใจดีกับพวกเราชาวลำปางมากๆขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉัดชัยเพียงอภิชาติประธานกรรมการบริษัทฉัดคอสเมติกครับขอบคุณน้องฉัดอีกครั้งหนึ่งครับ และนาทีที่ตื่นเต้นมาถึงแล้ว นั่นก็คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายสำหรับเทพบุตรสลุงหลวงขออนุญาตประกาศรายนามผู้ที่ผ่านเข้ารอบ คนที่ผ่านเข้ารอบเดินมาด้านหน้าเลยนะคะ เอาแล้วครับช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นเราจะประกาศผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน และหมายเลขที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6 ค่ะนายสายฟ้าที่เขียวน้องสองค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 18 นายเทวภูมิเดชอุปการน้องภูมิครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลขต่อไป หมายเลข 42 นายวรพลเจริญสุขบิ๊กบอสค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 28 นายธนพัฒน์ไหวพินิจน้องบาสครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 1 ค่ะนายธนัทภูมิมณีรัตน์น้องภูมิ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 4 นายปริญญาทุเลศิลป์น้องฟลุ๊กครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 61 ค่ะนายศิรวิทย์วงศ์วังน้องไก่ค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์น้องเจมส์ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 2 ค่ะนายสุภกรอูเล็กบอสค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 22 นายพิชภูมิวรเตชะน้องว่านครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 47 ค่ะฟรองชัวเดอเซเดอร์เลอร์นะคะน้องฟรองชัว หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 51 นายธนากรจินดาพรน้องไตเติ้ลครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 5 ค่ะนายธีรพัฒน์แสงมืดน้องที หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 48 นายพัชรพลสุขสำราญน้องโอ๊ตครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 60 ค่ะนายพานุวัฒน์อินทิศักดิ์แบงค์ค่ะ หมายเลขต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 49 นายสุรพรชัยบุญมาเลิศน้องฟารุกครับ หมายเลขต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 54 ค่ะทิติวัฒน์อ่อนตะไคร้เนสค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 50 นายนัทวัฒน์ไตรสมบูรณ์น้องตั้งโอครับ
ตื่นเต้นมากๆนะคะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 41 ค่ะณัฐพงศ์ประพฤติน้องแซน ว้าวหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 13 นายณัฐพงศ์พ่อธานีน้องเวฟครับ และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 ชัยวัฒน์เอ่งชวดทีลาซูค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 34 นายพิชพงศ์ผิวมณีน้องไบรท์ครับ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 11 นายนรินทร์เอมโชโอดนะคะน้องโอ๊คค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 24 นายอนุชา นวลคำมาคอปเตอร์ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 36 นายกฤตนัทกิจสินโชคน้องกาย หมายเลขต่อไปยินดีกับหมายเลข 29 สวรัญญพัฒน์ปัญญาฟูอิกคิว และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 ค่ะ อูพงษ์ชำนาญยงน้องก้องค่ะ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีม และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 33 นายปั่นณภัทรวงศ์สารรัตนสินไตเติ้ลค่ะ ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกหนึ่งรายชื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนสำหรับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงในค่ำคืนนี้ คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 26 นายนภพิษยาดอนน้องโอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือขออนุญาตนะคะ ขอบพระคุณที่เติมเต็มงานวันนี้ให้สมบูรณ์ขออนุญาตนะคะ หันหลังกลับเข้าไปด้านหลังเวทีได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วมเติมเต็มแล้วก็น้องฉัดก็จะมีเงินรางวัลพิเศษมอบให้กับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นน้ำใจเป็นกำลังใจให้อีกคนละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าจะให้ทางด้านของเทพบุตรสลุงหลวงของเรานะคะได้แนะนำตัวเช่นเดียวกันย้ำนะคะ พูดได้แต่เบอร์หมายเลขของเรา ชื่อจริงชื่อเล่น จังหวัดที่มาและผู้ส่งเข้าประกวดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในลำดับต่อจากนี้จะขออนุญาตเรียงตามหมายเลข เริ่มต้นจากหมายเลข 1 ค่ะ หมายเลข 1 ภูมิธนัทภูมิมณีรัตน์จากจังหวัดนครสวรรค์อินโซคลินิกส่งเข้าประกวดขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข หมายเลข 2 บอสสุภกรอูเหล็ก จังหวัดลำปางครับ 2 หมายเลขต่อไปหมายเลข 4 หมายเลข 4 นายปริญญาทุเลศิลป์น้องฟุกมาจากจังหวัดลำพูนครับขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 5 หมายเลข 5 ทีธีรพัฒน์แสงมืดมาจากจังหวัดอุดรธานีครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 สายฟ้าทิเขียว 2 จากจังหวัดเชียงราย ผู้ส่งเข้าประกวดคลินิก4รัศมีพลัสร่วมกับบ้านแฝดครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 11 หมายเลข 11 โอ๊กนรินทร์เอมโอด
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 13 หมายเลข 13 เวฟนัตพงศ์พ่อธานี มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ นาวคลินิกสาขาลำปางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 16 หมายเลข 16 ก้องคุปพงษ์ชำนาญยง มาจากจังหวัด101 สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน 65 Hair Studio บะหมี่หนุ่มคณาวุฒิและก็ Apple Blue Clinic ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 18 หมายเลข 18 ภูมิเทวภูมิเดชอุปการ มาจากจังหวัดเชียงรายครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 22 หมายเลข 22 วาดนายพิชภูมิวรเตชะ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนสำหรับผู้หญิงนะคะสแตนบายหลังเวทีได้เลยนะคะ เทพธิดาค่ะสแตนบายหลังเวทีได้เลยค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 24 ค่ะ หมายเลข24คอปเตอร์ นายอนุชานวลคำมาจากจังหวัดเชียงราย อินโซคลินิกส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 26 หมายเลข 26 โอมนฤมิตยาดอ จากจังหวัดสระบุรี ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 27 หมายเลข 27 บีม อัครวิทย์ด้วงพิมพ์ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 28 หมายเลข 28 บาสธนพัฒน์ไหวพินิษจากจังหวัดลำปางครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 29 หมายเลข 29 อิกคิว สรัญพัฒน์ปัญญาฟู มาจากจังหวัดเชียงรายครับ วรรณชัย ส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 33 หมายเลข 33 ไตเติ้ล นายปณพัฒน์วงศารัตนสิน มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเข้าประกวดโดยบริษัทลูกเกอร์เชียงใหม่ประเทศไทยจำกัด และสาวขาไฟแดนจำกัดครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 34 หมายเลข 34 ไบรท์พิชพงษ์พิวมณีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 36 หมายเลข 36 กาย กิตินัทกิจสินโชค มาจากจังหวัดเชียงใหม่ บริษัทลูกเกอร์เชียงใหม่ไทยแลนด์จำกัด ส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 37 หมายเลข 37 ทีโรซูชัยวัฒน์เอกชวน พรีมาดอลลาร์แบนและนักขาสปา ส่งเข้าประกวด ผมมาจากจังหวัดตรังครับ ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 41 ห
หมายเลข 41 น้องแสนณัฐพงศ์ประพฤติมาจากแจโฮมลำปางครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 42 หมายเลข 42 บิ๊กบอสวรพลเจริญสุขครับ อินโซคลินิกส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 47 หมายเลข 47 นาย ฟรองซัว เดเซเดเลอร์ มาจากจังหวัดชลบุรี บริษัทโคตรยำ และบริษัทราชาไลฟ์ ส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 48 หมายเลข 48 โอ๊ต พัชรพล สุขสำราญ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ อินโซคลินิกลำปาง ร่วมกับบริษัทลูเกอร์เชียงใหม่ไทยแลนด์จำกัด ส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 49 หมายเลข 49 สุรพรชัย บุญมาเลิศ มาจากกรุงเทพมหานคร ผู้สนับสนุนร้านกินนมชมวัง ขอบคุณครับ ว้าว หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 50 ค่ะ หมายเลข 50 ณัฐวัฒน์ไตรสมบูรณ์ ตั้งโอ มาจากจังหวัดนนทบุรีครับ ส่วนส้มอติการเกษตรอินทรีย์ ส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 51 ครับ หมายเลข 51 ไตเติ้ล นายธนากรจินดาพร มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สนับสนุนโดย สาวเต้นขาไฟ หมายเลขต่อไปหมายเลข 54 หมายเลข 54 เนท ทิติวัฒน์ออนตะไคร้มาจากจังหวัดเชียงรายครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 58 ครับ หมายเลข 58 เจมส์พราวครับ มาจากจังหวัดลำปาง ผู้ส่งเข้าประกวดพี่พศลำปางครับ ขอบคุณครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 60 หมายเลข 60 แบงค์พานุวัฒน์อินทิศักดิ์มาจากเชียงรายครับ Good Looking Modeling ส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณครับ และหมายเลขสุดท้ายหมายเลข 61 ครับ หมายเลข 61 ไกด์ศิลวิทย์วงศ์วัง มาจากจังหวัดลำปาง อินโซคลินิกจังหวัดลำปาง ส่งเข้าประกวดครับ นี่คือหมายเลขสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะคะ น้องไก่นะคะหมายเลข 61 ของเรานั่นเองนะคะตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังพินิจพิจารณาให้คะแนนสำหรับในส่วนของผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงของเรานะคะก่อนที่อีกสักครู่เดียวเราจะให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนฝั่งของเทพธิดาขึ้นมาด้านบนเวที แล้วก็จะได้รับทราบทันทีว่าผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนจะเป็นใครนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเราจะได้ทราบผลกันอย่างตื่นเต้นแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ทางเว็บเพจของเทศบาลนครลำปางอยู่ในขณะนี้นะครับเช่นเดียวกันกับทุกท่านที่กำลัง
ร่วมให้กำลังใจหลายๆท่านต้องบอกว่าเชียร์หมายเลขที่ตนชื่นชอบกันเยอะมากๆเช่นเดียวกันกับท่านคณะกรรมการและก็ผู้ชมของเราที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับ ใช่แล้วนะคะและตอนนี้เราจะขออนุญาตให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายกับการแสดงสวยๆของเรากันก่อนที่ในรอบต่อไปขึ้นมาทราบแน่นอนว่าผู้ที่จะผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายของเทพธิดาสลุงหลวงจะเป็นใครแต่เรามีการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกันกับการฟ้อนสลุงละก่อนนครลำปางงดงามขนาดไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดนี้ค่ะ
ขอ งาม เสียง มาก ปรบมือด้วยครับ ชุดการแสดงเป็นยังไงบ้างครับ งดงามอ่อนช้อย อ่อน มาก ช้อย ๆ มาก นะ ๆครั คะ บ นี่คือชุดการแสดงฟ้อนสลุงละกรนครลำปางครับ ค่ะ และลำดับต่อจากนี้ไปเราจะขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกวดเทพธิดาสลุงหลวงในรอบ 30 คนเพื่อที่จะคัดเลือกเหลือ 10 คนสุดท้ายนั่นเองนะคะ และตอนนี้ทั้ง 30 ท่านพร้อมแล้วที่จะเจอกับทุกท่านเริ่มจากหมายเลข 3 ค่ะ นางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดน้องเกรซค่ะ ตามมาด้วยหมายเลข 6 นะคะ นางสาวเอมิกาอาจศัตรูน้องเอมี่ค่ะ หมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 10 นางสาวจิตตมาแซ่จูน้องจิครับ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 15 นางสาวพิรารัตน์หลวงหลายค่ะ น้องกันค่ะ หมายเลข 16 นางสาวพิชยาดาบขุนทองน้องเข้าฟ่างครับ หมายเลข 19 นางสาวภวริษาหานเทวี น้องริษาค่ะ หมายเลข 21 นางสาวกรนิกากัญญาน้องกิฟต์ครับ หมายเลข 23 นางสาวธีริศราวงศ์วิชัยน้องไอศครีมค่ะ หมายเลข 24 นางสาวจันทรัมจาวใจเด็ดน้องเคสครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 28 นางสาวจารุปิยาบริบาลบุรีพันธ์น้องโนนี่ค่ะ หมายเลข 29 นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะครับ หมายเลข 30 นางสาวสุภัสสรอ่อนศรีน้องลูกศรค่ะ หมายเลข 34 นางสาวธันประพัฒน์พลายพันธ์น้องนางครับ หมายเลข 36 นางสาวจิราพรสาราแดงไมมิ้นค่ะ หมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมน้องฟ้าครับ หมายเลข 40 นางสาวชัดชดาคำมีน้องบุยนุ่นค่ะ หมายเลข 47 นางสาวลิซ่าเทียเอราน้องลิซ่าครับ หมายเลข 52 นางสาวอาชิรยาเมฆพันธ์น้องอาชิค่ะ หมายเลข 60 นางสาววรัญญาหอมจันทึกน้องใบปอครับ หมายเลข 61 นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟางค่ะ หมายเลข 64 นางสาวนัทมนพาดาน้องจุนเจือ หมายเลข 65 นะคะนางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรน้องภูพิงค่ะ หมายเลข 66 นางสาวโซเฟียสทอสน้องโซเฟีย หมายเลข 68 นางสาวพัชรวรรณโรจนนิติน้องไมายค่ะ หมายเลข 73 นางสาววิยดาทองแพงน้องแนน หมายเลข 75 นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีน้องเบบแบมค่ะ หมายเลข 78 นางสาวกันนัชกรเสี่ยงฟุงบริษน้องกุ๊กกิ๊กครับ หมายเลข 80 นางสาวนัทนิชาประเสริฐการน้องเพลงขวัญค่ะ หมายเลข 82 นางสาวนัทพัฒสรพุกสุริยวงศ์น้องนิดหนิวครับ หมายเลข 83 น้องไอซามหเมดน้องไอซาค่ะ และก็เสียงประมือต้อนรับสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนอีกดังๆสักครั้งหนึ่งครับ ค่ะนี่คือ เอา สาว ละค งา รับ มเดี๋ยวขออนุญาตสาวงามถอยหลังสัก ถอยหลังสัก 2 ก้าวนะครับ เพราะเราจะเริ่มประกาศรางวัลกันแล้วค่ะ ประกาศกันแบบ พี่ปูครับ รัว รางวัลที่เราจะประกาศให้กับสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน รางวัลแรกนี้จะเป็นรางวัลพิเศษครับทุกท่านครับ นั่นก็คือการประกาศรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพธิดาสลุงหลวง 2568 ครับ ค่ะ และในลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญคุณกวีวุฒิชูจิต ผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิกนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลนี้ค่ะกับเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญผู้มอบรางวัลให้กับรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพธิดาสลุงหลวงนะครับ ซึ่งรางวัลนี้สาวงามจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัล เช่นเดียวกันกับน้องไรอันและน้องบิวนะฮะเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงปี 2567 เป็นผู้เชิญรางวัลครับ และรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพธิดาสลุงหลวงขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข 29 ค่ะนางสาวนาตาลีสุกีอุระค่ะ ยินดีกับน้องนานะด้วยครับ ได้รับรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพธิดาสลุงหลวง 2568 ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและ โอ้โห ถ้วยรางวัลจากอ้อมกอด Medical สหคลินิกนั่นเองค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลพิเศษครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีของเรามอบให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดกับรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพธิดาสลุงหลวงครับ ขอบพระคุณนะคะ คุณกวีวุฒิชูจิตเป็นอย่างสูงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 29 ด้วยค่ะ ยินดีกับ ลำดับ น้องนานะนะครับ ค่ะ ต่อไปเราจะประกาศรางวัลเทพธิดาเวียงละกร โอ้โห ที่จะ
สงวนไว้ให้สาวลำปางเท่านั้นในโอกาสนี้นะคะ ครับ เรียนเชิญผู้มอบรางวัลของเราเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สุพนีชายบุตรหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับสาวลำปางของเราด้วยนะคะ ใช่แล้วครับถือได้ว่าเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็บุกเบิกการสวมใส่ผ้าครั่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์อย่างยิ่งให้กับชาวจังหวัดลำปางของเราและสีครั่งนั้นฮะเป็นสีของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับกลุ่มทอผ้ามัดย้อมผ้าย้อมผ้าในจังหวัดลำปางของเราด้วย ค่ะและรางวัลนี้จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมกับ ว้าว สายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลค่ะ ข ครั อบ แสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับรางวัลเทพธิดาวเวียงละกรขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมน้องฟ้าครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต้องบอกว่าได้รับรางวัลจากรองศาสตราจารย์ดร.สุพนีชัยบุตรเป็นผู้มอบอย่างที่บอกไปว่า คุณแม่ของเราเป็นผู้ที่บุกเบิกเรื่องของผ้าคลั่ง ใช่ เรา แล้ว สอง ครับ คนก็ใส่ผ้าคลั่งสวยๆจากเฮือนอาพ เฮื ร อนอาพ ด้วย รครับ นะคะสวยขนาดนี้ต้องบอกว่าได้สีคลั่งสวยๆนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นอัตลักษณ์ของลำปางแล้วก็ได้การตัดเย็บการแต่งเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมจากเฮือนอาพรด้วยนะคะ สวยไม่สวยดูคุณแม่สวมใส่อยู่ในตอนนี้ครับ สวยงามเป็นสาวหวานอย่างแท้จริงเลยนะฮะยินดีกับผู้ได้รับรางวัลเทพธิดาวเวียงละกรกับสาวงามที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดลำปางของเรานั่นก็คือหมายเลข 37 น้องจินพัชชากนกรัตนาธรรมหรือน้องฟ้านะครับ ค่ะ ซึ่งสาวงามที่ได้รับรางวัลเทพธิดาวเวียงละกรวันพรุ่งนี้ก็จะได้อยู่ร่วมในขบวนสลุงหลวงของเราด้วยเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์สุพนีฉายบุตรครับที่ได้กรุณามอบรางวัลเทพธิดาวเวียงละกรในค่ำคืนนี้ครับ หลังจากนี้เทพบุตรทั้ง 30 ท่านที่ผ่านเข้ารอบสแตนบายหลังเวทีเลยนะคะ และตอนนี้หลายคนรอคอย นั่นก็คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายนะคะ ใกล้เข้ามาแล้ว ตื่นเต้นแล้วฮะพี่ปูครับ ทุกท่านตื่นเต้นไหมฮะ ชื่อของใครประกาศเดินหน้าได้เลยนะคะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 75 ค่ะนางสาวการกนิษฐ์มั่งมีน้องแบมค่ะ และหมายเลขต่อไปที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายเป็นคนที่ 2 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 29 นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะครับโอ้โห และคนที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ค่ะนางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดน้องเกรซค่ะ ยินดีด้วยครับ และสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนคนที่ 4 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 15 นางสาวพิมราวรัตน์หลวงหลายน้องกันครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 66 ค่ะนางสาวโซเฟียสทอสน้องโซเฟีย สาวงามผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 61 นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟางครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6 ค่ะนางสาวเอมิกาอาสตรูเอมี่ และสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 28 จารุปิยาบริบาลบริพัฒน์น้องโนนี่ ตอนนี้ตื่นเต้นนะคะ เราเหลือเพียงแค่ 2 ที่สุดท้ายเท่านั้น 2 ที่สุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนครับ และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบหมายเลข 65 ค่ะนางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรภูพิง และลุ้นระทึกยิ่งกว่าเพราะเหลืออีก 1 ที่เท่านั้น สาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนคนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากระดกรัตนาธรรมน้องฟ้าครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆโอ้โห ทุกท่านครับ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับเธอ ผู้ที่เข้าร่วมประกวดในค่ำคืนนี้อย่างสวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆเลยครับ ค่ะ แล้วขอ 10 คนยืนตรงกลางเวทีขยับไปชิดอยู่ตรงกลางเวทีเลยนะคะ ยินดีกับสาวงามทั้ง 10 หมายเลข 10 ท่านที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนด้วยนะฮะ บัดนี้ครับเราได้ส
สาวงามที่ผ่านก็สู่รอบ 10 คนไปที่เรียบร้อยได้แก่หมายเลข 3 น้องเกรซหมายเลข 6 น้องเอมมี่หมายเลข 15 น้องกันหมายเลข 28 น้องโนนี่หมายเลข 29 น้องนานะหมายเลข 37 น้องฟ้าหมายเลข 61 น้องฟางหมายเลข 65 น้องปูพิงหมายเลข 66 น้องโซเฟียและหมายเลข 75 น้องแบมครับ โอ้โห ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบเหลือ 5 เลยนะคะ โอ้โห เหลือ 5 เลย จะหายไป ปีนี้ อีกครึ่งหนึ่งเลย ลุ้นระทึกทุกวินาทีจริงๆครับ ใช่แล้วนะคะเอาค่ะเดี๋ยวให้คณะกรรมการพิจารณาอีกนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะให้สาวงามได้ ให้คณะกรรมการได้พินิจพิจารณาได้เห็นความสวยงามนะคะ ของ 10 คนเพราะว่ารอบนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องเข้มนิดหนึ่ง ใช่แล้วฮะ รอบเข้มข้นเอาละครับ เชิญสาวงามที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คน หมายเลข 3 ครับ พาเพื่อนๆเดินนำหน้า มาฝั่งนี้เลยค่ะโอเคค่ะ นะ ตามมาฝั่ง เชิญเล นี้ ยครั ได้ บ เลย และต่อไปก็จะเป็นการประกวดเทพบุตรสลุงหลวงนะคะ รัวๆกันเลยทีเดียวลุ้นๆกันแบบว่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของเทพบุตรสลุงหลวงของเราทั้ง 30 ท่านก็จะขึ้นมาบนเวที และก็จะได้ทราบว่าใครที่จะได้รางวัลพิเศษของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเทพบุตรเวียงละกรแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของรางวัลนะคะผิวสวยหน้าใสนะคะจะเป็นใครค่ะ ใช่แล้วแหละครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้เชิญผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนได้ขึ้นมาด้านบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราขออนุญาตให้พื้นที่นี้นะคะสำหรับในส่วนของเทพบุตรนะคะได้โชว์ความหล่อของเราด้านบนเวที ให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจากหมายเลข 1 ค่ะ นายธนัทภูมิมณีรัตน์น้องภูมิค่ะ ตามมาด้วยหมายเลข 2 นายสุปกรณ์อูเหล็กน้องบอสครับ นายปริญญาทุเลศิลป์หมายเลข 4 ค่ะ หมายเลข 5 นายธีรพัฒน์แสงมืดน้องทีครับ หมายเลข 6 นายสายฟ้าที่เขียวค่ะ หมายเลข 11 นายนวรินทร์เอมโอดน้องโอ๊ตครับ หมายเลข 13 นายนัทพงศ์พ่อธานีค่ะ หมายเลข 16 นายคุปพงษ์ชำนาญยงน้องก้องครับ หมายเลข 18 นายเทวภูมิเดชอุปการค่ะ หมายเลข 22 นายพิชภูมิวรเตชะน้องว่านครับ หมายเลข 24 นายอนุชานวลคมาค่ะ หมายเลข 26 นายนวรมิตรยาดอน้องโอมครับ หมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพลิมค่ะ หมายเลข 28 นายชนพัฒน์ไหวพินิษครับ หมายเลข 29 นายสรัญญพัฒน์ปัญญาภูค่ะ หมายเลข 33 นายปัณณพัฒน์วงศารัตนสินครับ หมายเลข 34 นายพิชพงษ์ผิวมณีค่ะ หมายเลข 36 นายกฤตตนัทกิจสินโชคครับ หมายเลข 37 นายชัยวัฒน์เอ่งชวนค่ะ หมายเลข 41 นายนัทพงศ์ประพฤติครับ หมายเลข 42 นายวรพลเจริญสุขค่ะ หมายเลข 47 นายฟรองซัวเดอเซเดเริมหมายเลข 47 ครับ หมายเลข 48 นายพัชรพลสุขสำราญค่ะ หมายเลข 49 นายสุรพรชัยบุตรบาเลิศ หมายเลข 50 นายณัฐวัฒน์ไตรสมบูรณ์ค่ะ หมายเลข 51 นายธนากรจินดาพร หมายเลข 54 นายทิติวัฒน์ออนตะไคร้ค่ะ หมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์ หมายเลข 60 นายพานุวัฒน์อินทิศักดิ์ค่ะ และหมายเลข 61 นายศิประวิทย์วงศ์หวังครับ โอ้โหนะคะ ทุกจานขอเสียงปรบมือให้กับผู้ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนของเทพบุตรสลุงหลวงในคืนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้อีกสักครู่หนึ่งนะฮะใน 30 ท่านกับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงเราจะมาฟังการประกาศรางวัลพิเศษ ซึ่งรางวัลต่อไปจะเป็นรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพบุตรสลุงหลวงครับ ค่ะเทพบุตรสลุงหลวงนะคะ ผิวสวยหน้าใสของเรา ในวันนี้ผู้มอบรางวัลเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอุตสาหสมคิดอดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษาจากผู้บริหารจากอ้อมกอดบิดิคอสหคลินิกเป็นผู้มอบรางวัลนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับเรียนเชิญน้องไรอันและก็น้องบิวนะครับ วันนี้ได้ทำหน้าที่เทพบุตรเทพธิดา น้องทั้งสองก็เป็นผู้ที่ได้รับตำแหน่งเมื่อปี 2567 และในค่ำคืนนี้น้องไรอันและก็น้องบิวก็จะได้มาอำลาตำแหน่งด้วยนะครับ ใช่แล้วนะคะ ซึ่งรางวัลนี้จะเป็นของใคร รางวัลผิวสวยหน้าใสแน่เทพบุตรสลุงหลวงได้แก่หมายเลข หมายเลขเอาไรดีครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 27 ค่ะนายอัครวิทย์ด้วงพริมค่ะ ยินดีกับน้องบีมได้รับรางวัลผิวสวยหน้าใสเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2568 และจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัล โดยท่านผู้อำนวยการอุตสาหสมคิดอดีตผู้อำนวยการ
สำนักการศึกษาและผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิกจะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องบีมหมายเลข 27 ครับ ค่ะ และรางวัลต่อไปก็คือรางวัลเทพบุตรเวียงละกรสงวนให้หนุ่มลำปางเท่านั้นนะคะ จะต้องเป็นบ่าวเป็นลูกหลานเจ้าลำปางนะครับ ที่จะได้รับรางวัลเทพบุตรเวียงละกรครับ กลับขอบพระคุณพออุตสาหะเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ร่วมสนับสนุนเวทีนี้ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลสำหรับเทพบุตรเวียงละกรในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพันธ์นีฉายบุตรหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าคลั่งสวยๆที่คุณแม่สวมใส่รวมไปถึงพวกเราชาวลำปางสวมใส่วันนี้ ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆที่คุณแม่ได้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ไว้ให้กับพวกเราและที่สำคัญชุดพิธีกรของเราก็สวมใส่ผ้าคลั่งเหมือนกันนะคะ ใช่แล้วครับด้วยการสนับสนุนจากเฮือนอาภรณ์นะครับ และรางวัลต่อไปครับ รางวัลเทพบุตรเวียงละกร ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ รางวัลเทพบุตรเวียงละกร ได้แก่หมายเลข 61 นายสิวรวิทย์วงศ์หวังครับ ขอแสดงความยินดีกับเทพบุตรเวียงละกรด้วยนะคะ ยินดีกับน้องไก่นะฮะสิวรวิทย์วงศ์วังได้รับรางวัลเทพบุตรเวียงละกร น้องไก่จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัลจากรองศาสตราจารย์ดรสุพันธ์นีฉายบุตรหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ โอ้โห นี่คือหนุ่มหล่อลูกหลานชาวลำปางของเรานะคะ สงวนตำแหน่งนี้ไว้เฉพาะชาวลำปางเท่านั้นนะคะสำหรับหลายคนที่อยู่ใน Facebook Live ตอนนี้ก็เชียร์กันใหญ่เลย ใช่แล้วฮะ โอ้เชียร์กันมันมากนะคะ โอ้โห แต่ถ้ามีโอกาสปีหน้าเชิญที่นี่นะคะ เชิญที่ ใช่แล้วครับ ลำปางนะคะ จะได้สัมผัสบรรยากาศของความตื่นเต้น และก็ช่วงบรรยากาศแห่งความพิเศษสุดที่อีกสักครู่หนึ่งกำลังจะได้สัมผัสสายตา และก็ให้กับทุกท่านได้ร่วมประทับใจพร้อมกันนะฮะ ขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสุพันธ์นีฉายบุตรนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมาถึงแล้วใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่อีกรอบ 5 คนและเข้าสู่พิธีเสี่ยงทายนั่นเอง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกขอแสดงความยินดีกับหมายเลข คนที่หนึ่งจะผ่านเข้าสู่รอบ 10 คน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 58 เจมส์เพรส คนที่ 3 ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 นายชัยวัฒน์เอ็งชวนน้องทีโลซู และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 1 ค่ะ นายธนภูมิมณีรัตน์น้องภูมิ หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 นายคุปพงษ์ชำนาญยงน้องก้องครับ และหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 54 ทิติวัฒน์ออนตะไคร้ค่ะ หมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 51 นายธนากรจินดาพรไตเติ้ลครับ และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 26 นายนรมิตยาดอนน้องโอม ทุกท่านครับ บัดนี้เราประกาศผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนไป 8 ท่าน เหลืออีก 2 ที่นะฮะ ใช่แล้วค่ะ และคนที่ 9 ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 33 นายปัณพัฒน์วงศารัตนสินน้องไตเติ้ลครับ และที่สุดท้ายแล้วนะคะ คนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 49 สุรพรชัยบุญมาลอดฟารุก สุดยอดครับ นี่คือผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายสำหรับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวง ขอเสียงปรบมือยินดีกับทั้ง 10 หมายเลขอีกครั้งหนึ่งครั ขอแสดง บ ความยินดีด้วยขอบพระคุณนะคะ หมายเลขที่เหลือด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะเชิญ พักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลย 10 คนยืนตรงกลางได้เลย หลังจากนั้นจะไปอยู่ด้านหลังเวที และคณะกรรมการนะคะพี่ๆสื่อมวลชน ใช่ นะ แล้ว คะ ครับ ก็จะไปดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับพี่ๆสื่อมวลชนที่จะพิจารณาให้กับรางวัลพิเศษอีก 1 รางวัลก็คือรางวัลขวัญใจประชาชนนะฮะ ใช่แล้วนะคะเรียน ใช่แล้ว เชิ ครับ ญเดี๋ยวจะให้ไปชมด้านหลังเวที 10 คนตอนนี้ก็คือ 20 คนชาย 10 หญิง 10 ถูกต้องครับ เทพบุตร 10 เทพธิดา โอ้โห 10 เอาเหลือ 5 ค่ะ อุ้ยรอบต่อไปแล้วนะ ถ้าเหลือ 5 นั่นหมายความว่าทุกคนมีตำแหน่งหมดนะคะ 5 คนนี้ หมายถึงว่า 5 คน
แต่ไม่รู้ว่าจะได้รางวัล ที่ 1 2 3 4 ใช่แต่ว่าผู้ที่จะเข้าไปสู่การเสี่ยงทายก็คือ 3 คะแนนอันดับแรก ว้าว ก็คือคนที่ได้คะแนนมากที่สุดเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 จากคณะกรรมการ ครับ แต่พอเข้าไปสู่พิธีเสี่ยงทายแล้วคะแนนไม่มีผลนะคะ ใช่แล้วครับ ใครที่จับได้คนนั้นก็จะเป็นผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่ง ส่วนรองที่ 1 ก็จะวัดจากคะแนนไล่ลงมานั่นเอง ใช่แล้วครับ และใน นะคะ ช่วงนี้ครับ ขอเชิญน้องๆ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนน้องหมายเลข 1 น้องภูมิครับ น้อง น้อง 27 นะฮะ 27 ค่ะ น้องบีมครับพาเพื่อนๆเดินลงเวทีโดยใช้บันไดด้านซ้ายของเวทีนะครับ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่คณะกรรมการนะคะก็จะได้ไปหาทุกท่านนะคะด้านหลังเวที เพื่อที่จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช่แล้วครับทุกท่านครับในช่วงที่ท่านคณะกรรมการรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชน จะได้พิจารณารางวัลขวัญใจประชาชน ให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 20 ท่านนะทั้งผู้เข้าประกวดเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงพี่ปูครับ ผมชอบน้องคนนี้มากๆ และผมเองก็เป็นแฟนคลับของน้องให้กำลังใจกับน้องเวลาที่น้องเข้าประกวดในรายการ The Golden Song ซึ่งเป็นซีซั่นที่ 5 นะฮะ ใช่แล้วนะคะ ระหว่างนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมการแสดงของน้องแต่คณะกรรมการเรียนเชิญด้านหลังเวทีนะคะ ใช่แล้วครับ เชิญเลยค่ะ เรามีโชว์พิเศษจากนักร้องเสียงสวยและทรงพลัง น้องจะได้มาโชว์ลูกคอและร้องเพลงให้กับเราทุกๆ คนได้ฟังในช่วงที่คณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่ในช่วงเวลานี้ครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับโชว์สุดพิเศษจากน้องมะนาวอโนมา The Golden Song ซีซั่น 5 ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องมะนาว สวัสดีค่ะ
เชิญทุกท่านนะคะ พบกับเพลงความรักนะคะ จากหนูมะนาวในรายการ The Golden Song Season 5 ค่ะ ความเอ่ยความรัก เริ่มสมัครฉันตนณหนไหน เริ่มทนมองกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี แรกเจอเธอเป็นเช่นไหนใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรทีใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใดมีคำตอบขอบใจเอ่ความหมายความรัก เริ่มสมัครฉันตนณหนไหน เริ่มพบมองกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี แรกเจอเธอเป็นเช่นไหนใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใดมีคำตอบขอบใจเอ่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เรามาสนุกกันกับเพลงต่อไปกันดีกว่านะคะ กับเพลงเทพธิดาดอยค่ะ เ
ใจพันผูกสองชีวันแมวกับหนุ่มไทยชมเชิญหัวใจดวงรถไทยมีแต่รักที่คงมันลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพันลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา อนุภาพความรักแท้ประจักษ์รัก สุดยอดไปเลยค่ะ ปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจกับน้องมะนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห โอ้โห เพราะมาก ยิ่งกว่าคำว่าเพราะก็คือสวยมาก มะนาวครับ ขออนุญาตอยู่ตรงกลางนิด อยู่ต นึ รง ง กลางเลยนะฮะ อันนี้น้องมะนาวนี่เป็นลูกหลานชาวลำปาง ใช่ค่ะ เป็นคนลำปางค่ะ เป็นคนอำเภอไหนครับมะนาว เป็นคนแม่ท่าเจ้า โอ้สาวมาอำเภอแม่ท่า เจ้า เสียงน้องมะนาวเพราะมากๆค ขอ รั บบ คุณค่ะ มะนาวดื่มน้ำอะไรฮะจะไม่เสียงเพราะขนาดนี้ฮะมะนาวฮะ กินอะไรเข้าไปคะ กินอะไรเข้าไปฮะ จิบน้ำเปล่าไป จิบน้ำเปล่า คือเมื่อสักครู่นี้หลายๆท่านอาจจะแปลกใจว่าเสียงดนตรีที่คลอในระหว่างที่น้องร้องเพลงครับพี่ปูครับ ก็คือซาวจังหวะที่น้องเข้าประกวดในรายการ ใช่ The ค่ะ Golden Song ใช่ไหมฮะ ใช่แล้ว น้องมะนาวเข้าไปประกวดในรายการนี้ได้ยังไงครับมะนาวครับ ก็คุณแม่ค่ะ คุณแม่เห็นว่ารายการเนี้ยเขารับสมัครรับออดิชั่น ลองส่งไหม ฮะ ค่ะ ตอนนั้นหนูก็เลยส่งออนไลน์ไปค่ะ ผ่านเพจ Facebook ของ The Golden Song ค่ะ ครับ แล้วก็ได้เข้าไปออดิชั่นที่ตึก GMM ค่ะ ก็เลยได้ออกรายการค่ะ ค่ะ แล้วเราได้เขาเรียกว่าได้รางวัลหรือว่าได้อะไรมาบ้างในรายการเนี้ยค่ะ ได้ออกทีวี1 รอบท้วนค่ะ โอ้โหเท่านี้ก็ชื่นใจแล้วนะ ใช่ไหมอ่า วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหมครับ มาค่ะ มาด้วยนะครับ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนครับ ว้าว ฟั ก ง อง แล้ว เชียร์เยอะเล ชื่นใจเนอะ ย อ่า อ่า อ่ะ นะฮะ ตอนนี้สวมใส่ชุดผ้าคลั่งด้วยนะ ว่าไม่ได้นะคะ ใช่ค่ะ ใส่เป็นแบบชุดแบบนี้ก็สวยมากเป็นแบบราตรีแบบนี้สวยมากๆเลยอ่ะนะคะ น้องมะนาวขาถ้าหากว่าชาวลำปางอยากจะติดตามมะนาว ติดตามได้ทางช่องทางไหนยังไงบ้างคะ สามารถติดตามหนูได้ทาง Facebook นะคะFacebook ชื่อโนมาสารโพคาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram ค่ะ ชื่อว่ามะนาว .anm ค่ะ ใช่แล้วครับ นี่คือความภาคภูมิใจ ค่ะ คนเก่งสาวอำเภอแม่ทะของเราน้องมะนาวอะโนมาเดอะโกลเด้นซองซีซั่น5ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะนาวดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ที่มาร่วมสร้างสีสันและก็ส่งผลงานเพลงเพราะๆให้กับเรานะฮะเรียนเชิญ ค่ะ น้องมะนาวตรงนี้เลยนะครับ สวยมากเลยนะคะ สวยมาก ชุดก็ ครับ สวยชุดผ้าคลั่งนะคะ ตัดเป็นแบบชุดราตรีก็สวยงามมากๆเลยทีเดียว ครับ และตอนนี้หลายคนตื่นเต้นค่ะ อยากจะทราบแล้วว่าคนที่ผ่านจาก 10 มาเป็น 5 จะมีใครบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามีชุดการแสดงนะคะสำหรับชุดการแสดงฟ้อนวิถีสลีปีใหม่เมืองลำปาง งดงามขนาดไหนขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ค่ะ ได้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปจนกับจังพอดเอาเหรอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะคะฟ้อนวิถีสลีปีใหม่เมืองลำปางนะเจ้า โอ้ จากโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยนะคะ งดงามอ่อนช้อยได้กลิ่นของความเป็นล้านนา และก็นครลำปางได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครั ค่ะ บ และลำดับต่อจากนี้ไปหลายคนรอคอยกับการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงในรอบ 10 คนก่อนที่เราจะได้คัดเลือกให้เหลือ 5 คนสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งในการเดินรอบนี้นะคะ เทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงของเราจะเดินประกอบดนตรีสด ซึ่งเป็นจังหวะตกเส้งของชาวลำปางของเราด้วยนะคะ ซึ่งก็ว่าในการเดินในครั้งนี้ก็จะผสมผสานกับดนตรีตกเส้นของชาวลำปางเป็นดนตรีสดนะคะ และก็รวมไปถึงความประทับใจที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้รับกับเวทีเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงในวันนี้ค่ะ และตอนนี้การประกวดในรอบ 10 คนสุดท้ายของเราพร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้ทุกท่านได้เจอกับเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงของเรา เทพธิดาสลุงหลวงหมายเลขแรกนะคะหมายเลขแรกนะคะสำหรับในส่วนของ หมายเลข 3 นางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดน้องเกรซ มาพร้อมกับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงหมายเลข 1 นายชนะภูมิมณีรัตน์น้องภูมิ หมายเลข 6 นางสาวเอมิกาอาจศัตรูน้องเอมี่ มาพร้อมกับหมายเลข 16 นายคุกพงษ์ชำนาญยงน้องก้อง หมายเลขต่อไป หมายเลข 15 นางสาวพิรารัตน์หลวงหลายน้องกัน มาพร้อมกับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงหมายเลข 26 นายนฤมิตยาดอน้องโอ หมายเลขต่อไป หมายเลข 28 นางสาวจารุปิยา บริบาลบุรีพันธ์น้องโนนี่ และหมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีม หมายเลขต่อไป หมายเลข 29 นางสาวนาตาลีสุกีอุระน้องนานะ มาพร้อมกับหมายเลข 33 นายปัณณพัฒน์วงศารัตนสินน้องไต่เติ้ล หมายเลขต่อไป หมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมน้องฟ้า และหมายเลข 37 นายชัยวัฒน์เอ็งชวนที่หลงตู่ หมายเลขต่อไป หมายเลข 61 นางสาวการทิชาสิริโชคทวีทรัพย์
น้องฟาง และหมายเลข 49 นายสุรพรชัยบุญมาเลิศ น้องฝ่ารุก หมายเลขต่อไปหมายเลข 65 นางสาวตั้งอธิษฐานดูนทองเพชร น้องภูพิง และหมายเลข 51 นายธนากรจินดาพร น้องไต่เติ้ล หมายเลขต่อไปหมายเลข 66 นางสาวโซเฟียสคอตโซเฟีย และหมายเลข 54 นายทิติวัฒน์อ่อนตะไคร้ น้องเนสครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข 75 นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีน้องแบม และหมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์น้องเจมส์ นี่คือผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ทั้งเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงนั่นเองนะคะ และต้องบอกว่าวันนี้เราจะได้ตื่นเต้นและลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับดนตรีของเรากับจังหวะตกเส้นของชาวลำปางของเราด้วยนะคะไพเราะและงดงามมากๆทีเดียวนะคะหลายคนตื่นเต้น ใช่แล้วฮะ พิธีกรเองก็ตื่นเต้น เช่นเดียวกันทุกท่านครับ ค่ะ เพื่อเป็นการร่วมให้กำลังใจ ขอเสียงปรบมือให้กับ 10 คนทั้งของเทพบุตรและเทพธิดาของเราอีกครั้งหนึ่งครับ และก่อนที่เราจะประกาศผลว่าทั้ง 10 ฝ่ายชายและ 10 ฝ่ายหญิง จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คน เรามีรางวัลพิเศษครับ ค่ะ นั่นก็คือรางวัลขวัญใจประชาชน ซึ่งรางวัลแรกนี้จะเป็นการประกาศรางวัลขวัญใจประชาชน เทพธิดาสลุงหลวง ในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัล เรียนเชิญคุณรุ่งศรีโพปลัดเทศบาล นครลำปาง ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางจะได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านปลัดด้วยครับ เรียนเชิญ ครับ ค่ะ และรางวัลขวัญใจประชาชนนะคะ ที่จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมสายสะพายและด้วยรางวัล ขอแสดงความยินดีกับขอฝ่ายหญิงกันนะคะ ของฝ่ายหญิงก่อนนะฮะ เทพธิดาสลุงหลวงหมายเลขใดที่จะได้รับรางวัลขวัญใจประชาชน และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 61 ค่ะนางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟางค่ะ
ยินดีด้วยครับน้องการพิชชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟางได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนเทพธิดาสลุงหลวงครับในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณกรุ้งศรีโพปลัดเทศบาลนครลำปางปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางจะได้กรุณาให้เกียรติมอบสายสะพายอีกทั้งถ้วยรางวัลให้กับน้องฟางครับพร้อมกับเงินรางวัล 5,000 บาทครับขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือขวัญใจประชาชนสำหรับหมายเลข 61 นะคะรางวัลขวัญใจประชาชนของเทพธิดาสลุงหลวงนะคะและต่อไปก็จะเป็นขวัญใจประชาชนของเทพบุตรนะคะต่อไปครับซึ่งผู้ที่กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลก็จะเป็นท่านปลัดเทศบาลนครลำปางยังคงกรุณาให้เกียรติมอบให้กับรางวัลขวัญใจประชาชนของเทพบุตรสลุงหลวงด้วยนะครับและรางวัลขวัญใจประชาชนเทพบุตรสลุงหลวงได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลขอแสดงความยินดีกับหมายเลขกองเชียร์อยู่ไหนกองเชียร์หมายเลขอะไรดีครับที่จะได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนเทพบุตรสลุงหลวงและผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนเทพบุตรสลุงหลวงขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 ครับน้องพงษ์ชำนาญยงขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีกับน้องก้องครับโอ้โหจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะและในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณกรุ้งศรีโพจะเป็นผู้มอบสายสะพายถ้วยรางวัลและเงินรางวัลให้กับน้องก้องหมายเลข 16 กับรางวัลขวัญใจประชาชนเทพบุตรสลุงหลวงครับขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอันนี้บอกว่าตื่นเต้นแล้วต่อจากนี้ไปตื่นเต้นกว่านี้อีกนะคะขออนุญาตนะคะกราบขอบพระคุณท่านปลัดเทศบาลนครลำปางท่านรุ่งศรีโพนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับรวมถึงท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมผ่าน Facebook Live ของเทศบาลนครลำปางเว็บเพจอยู่ในตอนนี้รวมถึงเพจหลักของจังหวัดลำปางของเราอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับบรรยากาศวินาทีต่อจากนี้จะยิ่งเข้มข้นและความตื่นเต้นจะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะกราบขอบพระคุณท่านปลัดเทศบาลนครลำปางนะคะท่านรุ่งศรีโพขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะและนาทีที่เลขอะไรที่จะผ่านเข้าสู่รอบ5คนเป็นคนแรกหมายเลข 3 ค่ะนางสาวเกรซสรัญญาบ้าฟอร์ดโอ้โหตื่นเต้นมากๆบีบหัวใจและผู้เข้าประกวดท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลขขอแสดงความยินดีกับหมายเลข37นางสาวจินพัชชากระดกรัตนาธรรมน้องฟ้าครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6 ค่ะนางสาวเอมิกาอาสตรูเอมี่ว้าวเหลืออีก2ที่และคนที่4ที่ผ่านเข้าสู่รอบ5คนขอแสดงความยินดีกับหมายเลข61ครับนางสาวการพิชชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟ้าสุดท้ายแล้วนะคะผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะเป็นใครขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 65 ค่ะนางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรคุณผู้พี่ขอเสียงปรบมือกับผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบ5คนของเราด้วยครับและขอบพระคุณ5คนที่เหลือด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณน้องๆอีก5ท่านนะครับเชิญน้องๆพักผ่อนได้เลยนะฮะพี่ปูตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมากครับตอนนี้จะรู้เทพบุตรแล้วนะคะต่อไปครับรางวัลของเทพบุตรสลุงหลวงที่จะผ่านเข้าสู่รอบ5คนสุดท้ายน้องครับถ้าพิธีกรประกาศชื่อน้องก้าวออกมา2ก้าวและเทพบุตรสลุงหลวงที่จะผ่านเข้าสู่รอบ5คนสุดท้ายหมายเลขที่1ได้แก่หมายเลขขอแสดงความยินดีกับหมายเลข58นายเจมส์เพรและผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่2วันนี้ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 ค่ะชัยวัฒน์เองชวดทีโลโซโอ้โหมีป้ายไฟด้วยมาและคนที่3ครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลขอะไรดีขอแสดงความยินดีกับหมายเลข27ครับนายอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีม
และแน่นอนค่ะเหลืออีก 2 คนสุดท้าย คนที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 49 ค่ะสุรพรชัยบุญมาเลิศฟารุกค่ะ ทุกท่านครับ ขณะนี้เหลือที่ว่างอีกหนึ่งที่เท่านั้นสำหรับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุมหลวง และหมายเลขสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คน หมายเลขอะไรดี หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 16 ครับนายคุปพงษ์ชำนาญยงน้องก้องครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ กองเชียร์แบบว่าจะเป็นลมแล้ว โอ้โห สุดยอดมากๆขอบพระคุณเทพบุตรอีก 5 คนที่เหลือด้วยนะคะ กลับขอบพระคุณค่ะ ปีหน้ายังมีโอกาสได้มาเจอกันใหม่แน่ ๆ นะคะ หลายคนมาหลายปีกว่าจะได้ดำรงตำแหน่งวันนี้ขอบพระคุณที่เติมเต็มเวทีนี้ให้สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ นี่คือผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกว่าที่นะคะแต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นใครขออนุญาตถอยหลังนิดนึง29นะคะขออนุญาตพูดคุยต้องเรียนพี่เลี้ยงนางงามผู้ชมทุกท่านก่อนนะคะว่าในการพูดคุยนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับคะแนนนะคะ ใช่แล้วครับเป็นการที่เราสองคนจะได้พูดคุยกับน้องๆเผื่อว่าทุกท่านครับจะได้รู้จักน้องในอีกมุมหนึ่งแล้วก็จะได้ฟังความรู้สึกที่ ใช่แล้ว วันนี้น้องๆผู้เข้าประกวดทั้งเทพบุตรและก็เทพธิดาได้มีโอกาสมาประกวดในเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ยิ่งใหญ่ในวันนี้พี่ปูครับ ค่ะ ยังคงยืนยันคำเดิมนะฮะ ว่า สมมงทุกหมายเล ทุ ข ก จ คน ริงๆ ทุกท่านว่าสวยหล่อทุกท่านไหมฮะสวยหล่อมากเลยฮะ ทุกคนมีตำแหน่งหมดแน่นอนบนเว ใช่ ที แล้วครั แห่ บ งนี้นะคะ แต่ว่าใครจะได้ตำแหน่งอะไรเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันขออนุญาตพูดคุยกันก่อนหมายเลข 3 ของเรา หมายเลข 3 มาจากจังหวัดอะไรนะคะ สวัสดีเจ้า น้องเกดนางสาวเกดสลัญญาบาขอเจ้า มาจากจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า เจียงไฮ้เจ้า ถามนิดนึงดีกว่า พูดถึงเวทีสลุงหลวง เรารู้จักสลุงหลวงในมุมมองไหนมิติไหนมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเวทีสลุงหลวงเนี้ยค่ะถึงอยากทำให้เราอยากจะมาที่นี่ ก็คือว่าน้องเกดได้ยินเรื่องสลุงเหลืองตั้งแต่ปีที่แล้ว น้องเกดชอบ เพราะว่ามันเป็นตำนานใช่ไหมคะที่เราที่สุ่มใบมะยมและคือน้องเกดก็อยากจะเข้าไปสุ่มค่ะ อยากมีโอกาสเข้าไปสุ่มนะคะ มีโอกาส เหมือนกล่องจุ่มไหมคะ ฟิลเดียวกันไหมฟิลเดียวกัน เป็นคือสุ่มนะคะน่ารักมาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะคะพี่ๆค่ะเป็นการพูดคุยให้น้องๆผ่อนคลายเนาะนะคะนี่น้องเกรซ น้องเกรซ สาว ครับ เจียงไฮ้เจ้ามาเวทีนี้ครั้งแรกไหมคะ ครั้งแรกเจ้า ครั้งแรกเจ้าโอ้โหมาถึงรอบ 5 คนนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะต่อไปหมายเลข 37 ค่ะ สวัสดีเจ้า น้องฟ้าเจ้านางสาวจินพัชชากนกรัตนาธรรมเป็นคนลำปางเจ้า ว้าว วัน คน นี้ ลำปางเจ้า น้องฟ้าครับมีกองเชียร์มาเชียร์น้องฟ้านักก็ครับ นักเจ้า ทางปูนเจ้า อ๋อ น้องฟ้าเจ้า คนลำปางในฐานะคนลำปาง เรารู้จักเวทีนี้มากน้อยขนาดไหน อยากจะให้เล่าถึงมุมมองของเราอะค่ะ ในมุมมองของฟ้านะคะ เวทีสลุงหลวงเนี่ยเป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าในตำแหน่งคนลำปางในคนลำปางเรารู้สึกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่มอบโอกาส แล้วก็เป็นเวทีเสียงทายที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักจังหวัดลำปางมากยิ่งขึ้น แล้วสลุงหลวงเนี่ยค่ะเราจะมีการแห่น้ำทิพย์33อำเภอ อันนี้ก็เป็นน้ำทิพย์ประจำจังหวัดลำปางทุกๆอำเภอเขาก็จะมีความสำคัญของแต่ละพื้นที่ แล้วตัวฟ้าเองนะคะฟ้าก็ในนามนางงามมาประกวดเวทีนี้ทุกคนอาจจะรู้ว่ามาเป็นครั้งที่4แล้วแต่จริงๆฟ้ามาเป็นครั้งที่5แล้วค่ะตอนเด็กๆในอายุประมาณ17พ่อแม่เป็นคนส่งเพราะว่าเห็นว่าเวทีสลุงหลวงเป็นเวทีที่เปิดโอกาสแล้วก็ให้ฟ้าเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่เห็นแบบนั้นเลยอยากให้ฟ้าลองมาประกวดค่ะ โอ้โห วันนี้ก็ สุดยอด ได้มายื กๆคน รับ 1 ใน 5 เป็นที่เรียบร้อยนะ ใช่ คะ แล้วครับ ต่อไป ต่อไปครับ หมายเลข 6 ค่ะ สวัสดีเจ้า ขออนุญาตแนะนำตัวหันรอบนึงนะเจ้า น้องเอมี่เจ้านางสาวเอมิกาอาสตรูเจ้า น้องนะเจ้าเป็นคนอำเภองาวจังหวัดลำปางบ้านเฮาเจ้า ตอนนี้ถือได้ว่าเรามีสาวลำปาง 2 คนแล้ว ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ท่านแล้วนะฮะ น้องเอมมี่ครับ
น้องเอ็มบีปีที่แล้วน้องเอมี่ก็ได้มาประกวดเหมือนกัน ต้องขออนุญาตพูดก่อนนะเจ้าพี่โยโย่ก็คือปีนี้เป็นปีที่3แล้วเจ้าที่น้องเอมี่ได้มาเยือนเวทีเทพธิดาสลุงหลวงนะเจ้าและปีนี้เป็นเกียรติมากๆเลยเจ้าที่น้องเอมี่ได้มีรายชื่อนะเจ้าและกับผ่านเข้ารอบในรอบ5 คนสุดท้ายเจ้าขอบคุณท่านคณะกรรมการนะเจ้าที่คัดเลือกคือน้องเอมี่นะเจ้าได้เข้ารอบ5 คนสุดท้ายนะเจ้าและในฐานะที่น้องเอมี่เป็นคนลำปางนะเจ้าน้องเอมี่ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับหน่วยงานนะเจ้าของเทศบาลนครลำปางแล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะเจ้าตำแหน่งที่เคยได้รับมาหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมาได้เข้าชิงในรอบเทพธิดาเวียงละกรนะเจ้าเพราะว่าน้องเอมี่ได้ปฏิบัติหน้าที่เทพธิดาเวียงละกรในปี 2566 อย่างสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าโอ้ ซึ่งในตำแหน่งที่ได้รับล่าสุดในสังวาลำปางนะเจ้าก็คือธิดาภาคครั่งลำปางนั่นเองเจ้าซึ่งน้องเอมี่ดีใจมากๆเลยนะเจ้าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะเจ้าที่ได้นำภาคครั่งนะเจ้าแนวคิดผ้าย้อมครั่งนะเจ้าได้มีแนวคิดแบบใหม่นะเจ้าที่ว่าเจ้าลำปางของเราได้ปุ๊บคิดขึ้นมานะเจ้าแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมันเหมือนใจแค่เพียงได้ว่าขยายโอกาสให้กับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าแต่มันจะเป็นการตีว่ายกระดับเพื่อจังหวัดลำปางของเรานะเจ้าได้มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะเจ้าเหมือนกับการที่ว่าเมืองแปรนะเจ้าก็มีผ้ามอห้อมมันก็เมืองสกลนครก็มีผ้าย้อมครามเมืองลำปางก็ต้องมีผ้าย้อมครั่งนั่นเองเจ้าและในวันนี้นะเจ้าน้องเอมี่ได้มีโอกาสได้พูดในเวทีเทพธิดาสลุงหลวงในวันนี้แล้วนะเจ้าน้องเอมี่ก็อยากจะขออาราธนาศีลนะเจ้าไอ้ก็คุณพระรัตนตรัยนะเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีปูญาจังหวัดลำปางนะเจ้าที่น้องได้บักได้บนไว้ทุกตีนะเจ้าขอให้น้องได้เข้าไปเสี่ยงท้าย3 คนสุดท้ายตัวนะเจ้าสาธุเจ้า เอาใจช่วยให้กับน้องเอมมี่ครับโอ้โห บอกว่าได้เข้า5นี่จะบนมดก็บอกนะ เอาเป็นว่าเอาใจช่วยครับหมายเลขต่อไปครับเรียนเชิญครับ สวัสดีค่ะหมายเลข61ค่ะฟางนางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์ค่ะมาจากจังหวัดอุดรค่ะโอ้สาวอุดรค่ะบนที่ไหนไปบ้างไหมคะครับไม่ได้บนเลยค่ะ ค่ะรู้สึกยังไงกับเวทีนี้ให้พูดถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆค่ะเพราะว่าฟางก็มาครั้งแรกแล้วก็มาครั้งแรกก็เข้ามาถึง5 คนสุดท้ายก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าในเดือนที่ผ่านมานะคะหนูเป็นผู้สร้างสรรค์นะคะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏศิลป์นะคะก็หนูก็เลือกทำเกี่ยวกับประเพณีสลุงหลวงนะคะผ่านชุดการแสดงเคลางนครมิ่งล่าไหว้สาธาราทิพย์สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวล้านนาอย่างชัดเจนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยครับโชคดีเด้อค่ะเด้อหมายเลขต่อไปเชิญเลยครับเจ้าหมายเลข65เจ้าน้องภูพิงนางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้เจ้าแต่ว่าได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานเจ้าลำปางเรียบร้อยแล้วเจ้าเพราะว่าน้องเป็นผู้ดำรงตำแหน่งที่ดาสเปาคำประจำปี 2567 เจ้าว้าวโอ้ดีกรีอันนี้สาวเหนือ4 คนเลยนะคะมีสาวอีสาน1 คนสาวเชียงไฮ้เจ้ามองเวทีสลุงหลวงของเขานี่ยังใดพ่องเจ้าถ้ามองจากเชียงไฮ้มาลำปางอย่าเจ้าเวทีสลุงหลวงนะเจ้าเป็นเวทีที่ตั้งแต่ประกวดมาเริ่มประกวดมาเนี่ยเจ้าก็จะได้ยินชื่ออยู่ตลอดและก็รู้ถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของเวทีนี้เป็นอย่างดีเจ้าน้องก็เลยอยากจะลองมาประกวดเจ้าเพราะว่าคนเราสวยครึ่งนึงก็ต้องมีดวงครึ่งนึงมันก็เจ้าและน้องมาเป็นครั้งแรกเจ้าในเวทีสลุงหลวงแห่งนี้แต่น้องมาด้วยใจตีมุ่งมั่นตั้งใจและศรัทธาในเวทีอันศักดิ์สิทธิ์นี้มากเจ้าขอบพระคุณเจ้าขอบคุณครับชอบจังเลยน้าขออย่างนี้หน่อยนะเจ้าน้องตื่นเต้นมากๆเจ้าติดมาได้ยืนอยู่5 คนสุดท้ายจะได้น้องก็ขอฝากท่านคณะกรรมการช่วยเอ็นดูน้องและช่วยเป็นผู้เปิดทางให้น้องได้มีโอกาสเข้าไปเสี่ยงทายใบมะยมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเป็นได้เลือกตัวเนอเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าน้องเพิ่นบอกว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาดวงมาตัววันนี้เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นกันนะเจ้าว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งในครั้งนี้นะเจ้ามาถึงฝั่งหนุ่มๆบ้างอยู่ฝั่งหนุ่มๆดีกว่าทำไมคะเราจะดูแบบไม่จะให้สูสีจะให้เจ๊อยู่ใกล้ๆไงโอเคหมายเลข49แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางนะครับ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมสุรพรชัยบุญมาเลิศนะครับ ผมเดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีครับ ว้าวหนุ่มกรุงเทพค่ะ มีมุมมองมีความคิดเห็นหรือว่ามองเวทีสลุงหลวงของชาวลำปางของเรายังไงบ้างคะ ปีที่แล้วนะครับผมโชคดีมากครับผมที่ผมได้ชมการประกวดสลุมหลวงนะครับผมแล้วได้เห็นการแห่วัฒนธรรมของสลุมหลวงนะครับผมทำให้ผมได้เห็นความสามัคคีของชาวลำปางนะครับผมที่ช่วยกันทำบุญและอนุรักษ์วัฒนธรรมสงกรานต์นะครับผมเพื่อให้คนรุ่นใหม่ๆ ได้เห็นความสวยงามของสงกรานต์นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับน้องฟารุกหมายเลข 49 ครับ ต่อไป 58 จะได้นำตัวครับ ครับสวัสดีครับผมน้องเจน้องเจมส์นะผมน้องเจมส์ครับเป็นชาวจังหวัดลำปางนี่แหละครับ โอ้ ใช่ครับ เจมส์เป็นหนุ่มลำปาง ใช่ครับเป็นหนุ่มลำปางนี่แหละครับแล้วก็เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ดำรงตำแหน่งเทพบุตรเวียงละกรให้กับจังหวัดลำปางแล้วครับผมก็ได้ทำหน้าที่ให้กับประเพณีอันดีงามของเราครับ โอ้โหความรู้สึกของเจมส์ที่ได้กลับมาเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งเจมส์ยังคงรู้สึกเหมือนกับครั้งแรกที่ได้มาไหมฮะ โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับ ครับ ซึ่งผมแบบว่ามาเวทีนี้ผมรู้สึกขลังแล้วรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลยครับเพราะว่ามีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมครับเพราะตั้งแต่ที่ผมยังเป็นละอ่อนน้อยๆครับผมได้มางานสงกรานต์กับแม่ผมครับแม่ผมก็ได้จูงมือมาผมก็ได้เห็นขบวนแห่สลุงหลวงครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่ว่าเนี่ยสักวันหนึ่งผมก็อยากจะมายืนอยู่บนนั้นนะครับผมก็เลยแต่ณวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาประกวดที่เวทีนี้ครั้งที่2ครับแล้วผมก็อยากจะขอความเมตตาจากท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับให้ผมได้ไปเสี่ยงดวงกับใบมะยมครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอให้น้องเจมส์โชคดีเช่นเดียวกันครับ ค่ะท่านต่อไปค่ะ ครับทีโรซูนะครับหมายเลข 37 ชัยวัฒน์เองชวนครับผม ทีลาซูนี่มาโอ้โห โอ้โห FC เยอะมาก ป้ยไฟก็ดี มีเสียงให้กำลังใจคึกคัก หนุ่ม าก ใต้หนุ่มใต้หนุ่ม ครับ ใต้ เป็นคนใต้ครับผม คนตรังใช่ไหมคะคนตรัง ครับ มองเวทีนี้ยังไงคะสำหรับหนุ่มใต้ ก็เป็นเวทีแรกเลยครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการประกวดเทพบุตรของผมครับผมนะครับเป็นคนอ้วนครับเมื่อก่อนแล้วก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองนั้นไม่หล่อครับ แต่การได้มาประกวดเวทีอย่างนี้ผมรู้สึกภูมิใจมากๆครับ ก็ปีที่แล้วนะครับผมเข้ารอบมาแค่10 คนสุดท้ายนะครับแต่ว่าผมก็ได้นำความผิดพลาดในวันนั้นครับกลับไปแก้ไขพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและก็ทัศนคติเพื่อรอวันนี้ครับวันที่มาเยือนที่นี่อีกครั้งครับบ้านเมืองที่สงบผู้คนก็น่ารักครับผมและผมก็เชื่อว่านะครับระยะทางกว่า 1,000 กิโลก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเลือกคนจากคิดดีทำดีแล้วก็ประพฤติดีนะครับผมนะครับเป็นคนใต้ครับผมอาจจะพูดติดสำเนียงใต้แต่ในวันนี้ผมก็อยู่กับคนลำปางหัวใจผมก็อยู่กับชาวลำปางครับและผมก็อยากจะสืบสารรักษาและก็ต่อยอดประเพณีของชาวจังหวัดลำปางเมื่อนึกถึงสงกรานต์ต้องนึกถึงจังหวัดลำปางครับและผมก็อยากสัญญาจากหัวใจของผมเลยครับว่าถ้าผมได้เข้าไปจับก้านมะยมและได้เป็นเทพบุตรสลุงหลวงนอกจากผมจะเป็นทูตวัฒนธรรมให้กับชาวจังหวัดลำปางแล้วเนี่ยผมก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนและคนรุ่นหลังไม่ใช่แค่เยาวชนในจังหวัดลำปางครับแต่เป็นเยาวชนทั่วประเทศเลยครับเพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงผมก็อยากบอกคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์สดนะครับอยากให้มาสัมผัสแล้วทุกคนจะหลงรักเมืองลำปางครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับทีโลซูคือไม่พูดอะหล่ออยู่แล้ว ยิ่งพูดยิ่งหล่อเลย ฉีดยาคนลำปางด้วยนะคะ หมายเลขต่อไป โอ้โห โอ้โหหมายเลข 27 เอิญครับ ครับสวัสดีครับหมายเลข 27นะครับบีมอัครวิทย์ด้วงพิมพ์นะครับ บีมครับบีมเป็นคนจังหวัดไหนฮะ ครับเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นคนใต้ครับ คนใต้มีหนุ่มใต้2 คนแล้ว เอาอย่างนี้พี่ขอถามบีมบีมก็น่าจะทราบดีว่าการที่จะได้คัดเลือกเป็นเทพบุตรสลุงหลวงบีมก็ทราบว่าจะเป็นการเสี่ยงดวงบีมมีความรู้สึกอย่างไรกับเวทีการประกวดที่เราจะต้องเสี่ยงดวงและผู้ที่ตัดสินไม่ใช่คณะกรรมการแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาบีมรู้สึกยังไงบ้างครับ ครับก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับปกติก็เราจะเห็นเวทีประกวดก็คัดเกี่ยวกับคะแนนใช่ไหมครับก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผมครับเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกๆเลยครับที่ว่าผมได้มาแข่งขันในกติกาที่เปลี่ยนไปครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมปฏิบัติทำมา
จะทำให้ผมได้ที่หนึ่งครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เชื่อว่าผมจะถูกเลือกนะ ใช่ ให้กำลังใจนะคะอ่ะท่านสุดท้ายค่ะ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ ก้องกุพงษ์ชำนาญยงครับ หมายเลข 16 มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หนุ่ม101 แมนครับผม อ่า อีสานหนีแสบด้วยครับบรูว่าล่ำปางแสบปะเนาะ โอ้โหแซ่บไม่แซ่บไม่รู้แต่สาวลำปางแซ่บมากฮะนะฮะ ค่ะ ก้องครับก้องมาลำปางบ่อยไหมฮะก้องครับ โห ปีนี้มาบ่อยมากเลยครับ ปีที่แล้วก็มาครับ ฮะ ปีที่แล้วผมก็ประกวดสลุงหลวงเหมือนกัน แล้วเป็นยังไงครับ ปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาผมไม่ผ่านผ่านเข้ารอบ 10 คนเท่านั้นเองครับผม แล้วผมก็ได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการมาในวันนี้นะครับผมมีคำหนึ่งครับที่ผมมันติดอยู่ในใจผมมาตลอด คือความเชื่อและความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสำเร็จครับ ดิน101กับดินลำปางก็เป็นดินผืนเดียวกัน ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวลำปางนะครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมน้ำแนเดอร์และการฝากท่านคณะกรรมการทุกคนด้วยครับผมลูกอีสานคนหนีด้วยครับเทื่อหนึ่งในชีวิตจีได้น้ำสกุลสลุงหลวงจะได้กาฝากท่านคณะกรรมการ พี่น้องทราบสลุงหลวงอาจผมสิเฮ็ดหน้าที่สลุงหลวงให้ดีนะครับผมมากอยากมาดูมาหลายๆเทื่อนะครับผมจังค่ำที่เพิ่นบอกว่านะครับมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักขอบคุณครับ ขอบคุณน้องก้องครับ อันนี้กำลังจะบอกว่าดีแล้วนะคะที่เราไม่ได้ให้คะแนนจากการพูดคุย นั่นน่ะสิ ไม่งั้นกรรมการเครียดนะ โอ้โหค พู ณะ ด กร เก่ รง มการ มาก หลาย ๆ ท่านนี่โอ้โหเค ใช่ ลิ้มกันเลยทีเดียว แต่ละคนที่ฉีดยาแบบโอ้โหไม่ไหวนะคะขอบพระคุณมากๆอันนี้มีครบทุกภาคเลยนะคะ ใช่ฮะ กรุงเทพมีเหนือมี เหนือ ใต้ อี อี สา สาน น ใต้ ครบเลย โอ้โห มาเดี๋ยวจะมาลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวเรา ครับ ให้ทั้ง 10 ท่านได้พักผ่อนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในร่วมต่อไป ก็บอกว่าเห็นแบบว่าเทพบุตรแล้วตื่นเต้นเลย ก็จะบอกว่ากลับมาในช่วงต่อไปก็จะได้ทราบว่าใครที่จะได้ผ่านนะคะเข้าสู่ส่วนของพิธีเสี่ยงทายขออนุญาตให้น้องๆได้ไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ซึ่งน้อง ๆ ก็จะได้เดินลงไป พบกับท่านคณะกรรมการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะได้ร่วมพูดคุยนะฮะกับตำแหน่งเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงปี 2567 ก็คือน้องไบรอันและก็น้องบิวครับ อีกครู่หนึ่งเราจะได้พบกับ 2 ท่านนี้เป็นอย่างแน่นอนครับ ให้น้องๆนะคะได้โชว์ความสวยงาม ก่อนที่อีกสักครู่จะได้ทราบว่า ผู้ที่มีคะแนนสูงสุด 3 อันดับแรกจะเป็นใคร และก็จะได้ผ่านเข้าสู่พิธีเสี่ยงทายจะเป็นใครนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าว่าที่เทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงทุกท่านนะคะ เราจะขออนุญาตนะคะที่จะให้คณะกรรมการได้พิจารณารวมไปถึงทางด้านของผู้ชมทุกท่านได้คอยให้กำลังใจ และที่แน่ๆเราจัดกันเป็นทุกปี 30 กว่าปีแล้ว ใช่ครับ สำหรับเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ และผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งในแต่ละปี ก็จะต้องมาอำลาตำแหน่งบนเวทีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เช่นกันค่ะ ใช่แล้วครับ และในโอกาสนี้เราจะได้เชิญเทพบุตรสลุงหลวง และเทพธิดาสลุงหลวง ประจำปี 2567 ทุกท่านครับ ขอเสียงประมือต้อนรับน้องไรอันปัญญาแม็กเชนและน้องบิว นิดวราเงินบำรุง ข
พบุตรเทพธิดาสลุงหลวงปี 2567 นะคะ ขอเสียงประมือต้อนรับน้องไรอันปัญญาแม็กเชนและน้องบิวนิดวราเงินบำรุงครับ ขออนุญาตขยับด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวขอเชิญ Ryan และ Bill ครับนี่ เราจะขออนุญาตมาพูดคุยกันตรงด้านหน้าเลย ด้านห นะ น้าเลยนะฮะ ห เชิญ ล เลย าย ฮะ ๆคนจะได้ Ryan เห็น ฮะ ชัดๆค่ะ หน้าสุดเลยค่ะ ให้คณะกรรมการของเราได้เห็นชัดๆ นี่คือเขาเรียกว่าผลงานของคณะกรรมการที่เลือกไว้เป็น1 ใน 3 เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ได้เข้าสู่พิธีเสี่ยงทายต้องบอกว่าในเมื่อวันที่ 11 เมษายนปีที่แล้ว ใช่ครับ เรารู้สึกยังไงบ้างคะถามคุณไรอันก่อนเทพบุตรค่ะ ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับในวันประกวดนะครับผมนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ มากที่สุดในชีวิตเลยครับผมเพราะว่าเราลุ้นมากเลยครับกว่าเราจะได้เข้าแต่ละรอบครับแล้วคู่แข่งขันก็ถือว่าสุดยอดกันมากๆครับผมแล้วผมก็เต็มที่กับทุกๆรอบนะครับผมจนได้เสียงทายแล้วก็ได้ตำแหน่งมานะครับผมก็เป็นเกียรติมากๆในการที่ได้ดำรงตำแหน่งมาตลอด1 ปีสำหรับเทพบุตรสลุงหลวงปี 2567 ครับ ค่ะอยากมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่กำลังจะเข้าพิธีเสี่ยงทายในวันนี้ไหมคะ ต้องมีเคล็ดลับมีทริคต้องยังไงบ้าง ค่ะ ผมอยากจะรู้เคล็ดลับเหมือนกันครับผมแต่ผมไม่รู้เลยครับว่าทำยังไง ใช่ไหม แต่ว่า ฮะ ตอนที่เราจับก้านมะยมนะครับผม ครับ ผมก็พยายามตั้งสติภาวนาอะไรอย่างนี้ครับแบบอธิษฐานว่าถ้าถึงเราจะไม่ได้แต่ว่าขอให้เป็นคนที่สมควรที่สุดที่ควรจะได้อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วผลออกมามันก็คงจะดีตามนั้นอะไรอย่างนี้ก็ปล่อยให้เป็นดวงของแต่ละคนไปปล่อยให้เป็นของแผ่นดินลำปางเลือกว่าใครควรจะเป็นเทพบุตรสลุงหลวงคนต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ โอ้ คือต้อง แน่ บอกอย่างนี้ครับ บรรยากาศในวันนั้นไรอันยังจำได้ดีไหมฮะ จำได้ครับผม ครับ ผมยังจำเสียงพี่ได้อยู่เลยพิธีกรเลย พี่ ตื่นเต้นยิ่ ผ ง ม กว่า ไปดู ผู้ประกวด ไปด้วยไงฮะ ดูคลิปวิดีโอบ่อยมากเลยว่าแบบ ครับ ตอนประกาศผลอะไรเงี้ยครับก็แบบ ครับ เราก็ลุ้นและตอนปีที่แล้วผมก็จับเสมอกับพี่กิตอีกคนหนึ่งที่ได้ลองสองครับผมก็เราสูสีกันมากเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็จนวินาทีสุดท้ายเราได้ตำแหน่งมาก็ดีใจมากๆครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะครับผมที่ ครับ ตอนนี้ได้เข้ามา5 คนแล้วก็ใครที่ได้ผ่านเข้ารอบ3 คนสุดท้ายไปก็สู้ๆนะครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอไรอันอีกนิดนึงฮะในโอกาสที่ไรอันได้เป็นตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงหน้าที่ของเทพบุตรสลุงหลวงจะต้องทำอะไรบ้างครับไรอันครับ ครับก็ในวันถัดไปนะครับผมก็จะเป็นการแห่ขบวนนะครับผม ครับ นำน้ำของทั้ง 12 อำเภอนะครับ ใช่ ผม ครับ มาไปลดพระแก้วมรกตดอน ดอน เต้า เต้า ครับ ใช่ครับ ผมก็ในวันนั้นก็จะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำปางที่มีกันมาเนิ่นนานแล้ว ก็อยากให้ตั้งใจนะครับผมคนที่ได้แห่ทั้ง 5 คนเลยนะครับผมเพราะในวันนั้นเราจะเจอสิ่งต่างๆ เยอะมากครับผมเราจะเจอพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่พร้อมจะมาหาเราแล้วก็เราก็จะต้องยิ้มแย้มกับทุกคนไงครับแล้ว แต่ว่ามันสนุกมากเลยครับผมรู้สึกผมชื่นชอบเลยจากประสบการณ์ที่ผมได้แห่มาทั้ง2 ปีเลยครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยครับว่าวันที่แห่เนี่ยเราจะต้องหวังว่าจะแฮปปี้กันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ หวัง ครับ ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผมขอ ขอบ ให้ พระคุณ ทุกคน ค่ะ ชาวลำปางครับผม ขอบพระคุณค่ะ นี่คือไรอันเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี ครับ 2567 ทีนี้มาคุยกับเทพธิดาของเราบ้างดีกว่า นี่ เทพธิดาขาย้อนไป 11 เมษายนปีที่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบนเวทีนี้ เป็นวันที่บิวยังจำไม่ลืมเลยค่ะ เป็นวันที่บิวภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของบิวเลย ถือว่าเป็นสงกรานต์ที่บิวมีความสุขมากๆ วันนั้นมีทั้งความตื่นเต้นทั้งความดีใจมากๆ จนพูดไม่ถูกเลย ไม่คิดว่าเราจะได้เป็นเทพธิดาสลุงหลวงในคืนนั้น ก็ในวันนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ารอบในวันนี้ก็ขอให้ทำให้เต็มที่บิวเชื่อว่าทุกคนมาถึงรอบนี้ได้ทุกคนเก่งมาก ค่ะ วันนั้นรู้สึกว่าเหมือนคุณวิวจับแล้วก็คือแบบ ใช่ อันนี้เลยเนาะสามใบ ใบ รวด สามก้าน เล เลย ย นะคะเหมือนถูกเลือกแล้วจริง ๆ และตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาล่ะคะ เราได้ปฏิบัติหน้าที่กับเทพธิดาสลุงหลวงให้กับชาวลำปางของเรายังไงบ้าง ๆ ค่ะ ก็ได้มีโอกาสเป็นทูตการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดลำปางค่ะ ได้ร่วมงานกับทางจังหวัดลำปาง เป็นอีก
1 กระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ค่ะ นะคะต้องบอกว่าทำให้คนรู้จักสลุงหลวงของเรามากยิ่งขึ้น มีเคล็ดลับหรือมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะเสี่ยงทายไหมคะ มูที่ไหนหรือยังไงบ้าง เรียกได้ว่าบิวมูทั่วไทยจริงๆ ตอนได้รับรางวัลก็คือไล่แก้บนทั่วไทยเลยค่ะ ค่ะต้องไล่แก้บนเลยทีเดียวนะเพราะว่าเวทีเราเป็นสายมูอยู่แล้ว เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็ทรงเกียรติมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ นะคะ น้องบิว นี่ แล้วก็ไบรอันค่ะ ใช่แล้วนี่คือเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงของเรานั่นเองนะคะ โอ้โหช่วงตื่นเต้นมาถึงแล้วเนาะ ใช่ พี่เลี้ยง ครับ หลายคนตื่นเต้นใช่ไหมคะตื่นเต้นยิ่งกว่า เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านไปได้ไปพักผ่อนนะ ครั คะ บผม แล้วก็จะเตรียมพร้อมสำหรับในส่วนของพิธีเสี่ยงทายในลำดับต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือกับไรอันและน้องบิลเทพบุตรสลุงหลวงและเทพธิดาสลุงหลวงปี 2567 ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เชิญทั้งสองท่าน หลังจาก เลยครับ นี้นะคะเราจะขออนุญาตให้ทุกท่านได้รู้จักกับสิ่งที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กับเวทีเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงของเรานั่นก็คือกระบวยเงินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกระบวยประจำตำแหน่งของเทพบุตรสลุงหลวง และปีนี้มีความพิเศษนะคะ นั่นก็คือมงกุฎแก้วกับหมากนะคะ ซึ่งมีเรื่องราวมีสตอรี่มากมาย เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้รู้จักผ่าน VTR นะคะ ซึ่งก็จะเป็นมงกุฎประจำตำแหน่งของเทพธิดาสลุงหลวงนั่นเอง เราจะมาทำความรู้จักกับกระบวยเงินประจำตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวง และมงกุฎแก้วกาบหมากนะคะ ประจำตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงไปพร้อมๆกันกับ VTR ชุดนี้ค่ะ กระบวยเงินเครื่องประกอบเกียรติคู่กายเทพบุตรสลุงหลวงเครื่องหมายแห่งเกียรติยศศรัทธาและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในห้วงเวลาของตาเวณีปีใหม่เมืองขบวนแห่สลุงหลวงนครลำปางเปรียบเสมือนสายน้ำแห่งศรัทธาที่ไหลรวมใจของผู้คนทั้งเมืองเข้าไว้ด้วยกันเทพบุตรสลุงหลวงผู้ที่มิได้ถูกเลือกด้วยรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียวแต่ต้องผ่านพิธีเสี่ยงทายก้านมะยมเพื่อเฟ้นหาบุรุษผู้มีบุญญาธิการและเหมาะสมจะรับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปีและสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กายเขาเสมอคือกระบวยเงินที่มิเพียงเป็นเครื่องใช้ในพิธีแต่คือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ความเคารพและพลังแห่งบุญที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพกาลเมื่อกระบวยเงินตักน้ำแรกจากสลุงหลวงรินลงบนองค์พระแก้วดอนเต้าเสียงกลองอันเร่งเร้าจะสงบลงเหลือเพียงเสียงใจที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาของคนทั้งเมืองนี่คือบทบาทอันยิ่งใหญ่ของกระบวยเงินและภารกิจสูงสุดของเทพบุตรสลุงหลวงในค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์นี้บุรุษท่านใดจะได้ครอบครองกระบวยเงินและทำหน้าที่อารักขาสลุงหลวงเป็นตัวแทนรักษาประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาร่วมส่งกำลังใจและเป็นสักขีพยานไปพร้อมๆกันในห้วงลึกแห่งหุบเขา ณ ถ้ำผาไทย อำเภองาว จังหวัดลำปาง ถ้ำแห่งประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ ความเชื่อ และจิตวิญญาณ สถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 เคยเสด็จประพาส โดยได้สลักพระปรมาภิไธยย่อ ปปร ไว้เมื่อพุทธศักราช 2469 ถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถูกสลักสลาวด้วยธรรมชาติ ผ่านการเวลาอันเนิ่นนานนับล้านปี กลางถ้ำอันสงบได้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางขัดสมาธิขนาดใหญ่ศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนในพื้นที่ผู้ใดไร้ที่พึ่งหากได้สักการะแล้วจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูณถ้ำแห่งนี้เองยังมีงูขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในถ้ำนั่นคืองูกาบหมากหางนิลสัตว์สงวนที่หายากมีความเชื่อว่าเป็นงูอารักษ์ที่ปกปักรักษาถ้ำแห่งนี้เอาไว้มงกุฎธิดาสลุงหลวงประจำปีมะเสงจึงได้รับแรงบันดาลใจจากงูกาบหมากหางนิลงูอารักษ์แห่งถ้ำผาไทยได้รับการออกแบบอย่างวิจิตรด้วยลวดลายที่สะท้อนความเป็นลำปางและประกายแห่งศรัทธาในธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์เทพธิดาสลุงหลวงผู้ครองมงกุฎจึงเป็นตัวแทนของหญิงสาวผู้สง่างามเปี่ยมด้วยคุณค่าความงามจากภายในและหัวใจแห่งการทำรงรักษาวัฒนธรรมล้านนาไปอีกนานเท่านาน
สาวงามท่านใดจะได้ครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศนี้ มาร่วมเป็นกำลังใจ และเป็นสักขีพยานในค่ำคืนประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกัน ดนตรีตกเซ็งนะคะที่ทุกท่านได้รับฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นการเล่นดนตรีสดๆประกอบกับการเดินของผู้เข้าประกวดในรอบ5 คนสุดท้ายนะคะดนตรีตกเซ็งนั้นเป็นจังหวะดนตรีพื้นบ้านของชาวลำปางของเรานะคะ เราจะมักได้ยินดนตรีตกเซ็งนี้ในงานต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะใช้ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์นะคะของคนลำปางของเราในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ คือผู้ผ่านเข้ารอบ5 คนสุดท้ายทั้งเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้ง10 ท่านบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในลำดับต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย เราจะขออนุญาตประกาศสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ นั่นก็คือรองชนะเลิศอันดับ
4 แล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 3 นั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าอีก 3 ท่านที่ไม่ได้ถูกประกาศรายชื่อ จะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเสี่ยงทายนั่นเองนะคะ ในรอบนี้เราจะประกาศก่อนแต่ยังไม่ได้มอบรางวัลนะคะ ประกาศให้ทราบว่าใครที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ เริ่มจากเทพธิดาสลุงหลวงค่ะ ใช่แล้วครับทุกท่านครับ หมายเลขที่พิธีกรจะประกาศต่อจากนี้ ผมเชื่อว่าน้องๆผู้เข้าประกวดคงจะไม่อยากได้ยินหมายเลขของตัวเองแน่นอนครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวง ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 37 ค่ะ นางสาวจินพระชากระโดดรัตนาธรรมนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ค่ะ นางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดค่ะแน่นอนนะคะนั่นหมายถึงว่า3หมายเลขของเราที่อยู่ทางด้านบนเวที ครับ ได้แก่น้องเกรซหมายเลข 3 น้องเอมี่นะคะเอมิกาอาสตรูนะคะแล้วรวมไปถึงทางด้านของหมายเลข 61 และก็หมายเลข 65 นั่นเองนะคะน้องเกรซได้รองชนะเลิศอันดับ 3 นะฮะ นะคะ เอาละครับให้กำลังใจกับน้องเกรซและก็น้องฟ้านะฮะต่อไปครับจะเป็นการประกาศผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ของผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวง ได้แก่หมายเลข รองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่หมายเลข 58 นายเจมส์เพรย์น้องเจมส์ครับ ตื่นเต้นเข้ามาทุกช่วงขณะแล้วนะคะ และผู้ที่ผ่านได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 49 ค่ะ นายสุรพรชัยบุญมาเลิศค่ะ นั่นหมายความว่าหมายเลข 16 นายคุพงษ์ชำนาญยงน้องก้อง หมายเลข 27 นายอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีม และหมายเลข 37 นายชัยวัฒน์เอ่งชวด ทีลาสู้ขอเสียงปรบมือให้กับเทพบุตรและเทพธิดาทั้ง 6 ท่านด้วยครับ โอ้โห ทุกท่านครับ วินาทีแห่งความตื่นเต้นและความศักดิ์สิทธิ์เราจะกำลังเริ่มต้นขึ้นณเวทีอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้ครับพิธีกรรมเสี่ยงทายการเสี่ยงทายการบวงสรวงหรือการเลี้ยงผีปู่ย่าหรือผีบรรพบุรุษตามประเพณีพื้นเมืองมักจะประกอบพิธีกรรมในการเลี้ยงผีปู่ย่าเป็นประจำทุกปีจะถวายอาหารคาวหวานเช่นลาบลูกแกงอ่อมผลไม้และขนมต่างๆในเวลา 11 นาฬิกาคนเมืองจะใช้วิธีเสี่ยงทายโดยการรูดใบมะยมนำมานับถ้าได้ใบคู่แสดงว่าผีปู่ย่ารับเครื่องเส้นไหว้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้ารูดได้ใบขี้ก็แสดงว่าผีปู่ย่ายังรับเครื่องเส้นไหว้อยู่ในบางพื้นที่อาจจะใช้การเสี่ยงทายโดยการหว่าไม้และการเสี่ยงทายโดยการใช้รูดใบมะยมนั้นนะครับชาวล้านนาถือว่าไม้มะยมนั้นเป็นไม้มงคลซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของคนพื้นเมืองโดยการใช้การนับใบมะยมนั้นเพื่อให้ทราบถึงการรับเครื่องเส้นไหว้ทางกองประกวดจึงได้นำแนวคิดของคนพื้นเมืองนั้นมาประยุกต์ใช้ในการเสี่ยงทายเพื่อที่จะคัดเลือกเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันโดยการใช้ใบไม้มงคลที่ผ่านกระบวนการอธิษฐานและอัญเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานในการคัดเลือกเทพบุตรและเทพธิดาเพื่อจะทำหน้าที่ประคองสลุงหลวงบรรจุน้ำขมิ้นส้มปล่อยส่งน้ำพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าในวันที่ 12 เมษายนและจัดการคัดเลือกเทพธิดาสลุงหลวงเพื่อที่จะเป็นตัวแทนนางสงกรานต์นั่งรถนักกษัตริย์ในวันที่ 13 เมษายนของทุกปีวิธีเสี่ยงทายนั้นนะครับเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงจะทำการเสี่ยงทายจากการให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายของแต่ละประเภทเลือกก้านมะยมโดยก้านมะยมจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชุดต่อ 1 ประเภทซึ่งในแต่ละก้านนั้นจะมีหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 9 ติดอยู่นะครับการนับแต้มจะนับจากหมายเลขคู่ถือได้ว่าเป็น1 แต้ม
หากเลือกได้หมายเลขคี่ถือว่าไม่มีแต้ม ผู้ที่จับได้หมายเลขคู่มากที่สุดในแต่ละประเภทนั้น ก็จะได้เป็นผู้ครองตำแหน่งเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวง แต่ถ้าหากว่ามีผู้เข้าประกวดได้แต้มคู่หรือว่าสูงเท่ากันนี่นะฮะจะต้องมีการเลือกก้านมะยมอีกคนละ1ก้าน ในกรณีนี้จะไม่นับเลขคู่หรือเลขคี่แต่จะนับจากจำนวนแต้มที่มีค่ามากที่สุดในการตัดสินครับ นี่คือเกณฑ์ในการตัดสินนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะทุกท่านเชื่อไหมคะว่าเทวดาฟ้าดินจะมาในช่วงเวลา5 ทุ่มนะคะของวันนี้และณเวลานี้ก็ถึงเวลา ทุกท่านครับ ใกล้จะถึง5 ทุ่ม 9 นา แล้ ที ว จะ5 ทุ่มแล้ว ใช่แล้วนะคะ ว้าว ซึ่งวันนี้ในส่วนของพิธีเสี่ยงทายอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์พิษณุกรใส่แก้วจากสำนักจอมสรีสัพพันยูอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนั่นเอง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ในการประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวง พร้อมแล้วกับพิธีเสี่ยงทายและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวง ได้เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ณบัดนี้ค่ะ
สักเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันดลิเควิมาเนทีเปลเทจักขเมตรุวันนางกาเนเกหาวัทุมมิเกเตภุมมาจยันตุเตวาจลานทัลวิสเมยักขคันทปนาการติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุรันนานโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุสุรนันตุโพนโตเทวสังฆโยดูกราเทวดาเจ้าอันมีพญาอินตาธิราชเจ้าตนเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่โลกทั้งสามทั้งอากาศเทวดาปพัตตาเทวดารุขเทวดาโสกามาวจระเทพเต้าจุอินโฮมและในที่ข้างกาลบัดนี้ก็หากเป็นวันดีสัตลีสุปมังกลาภอันวิเศษเหตุจักใดคัดเลือกเอาเสียงตายเอายังเทพบุตรเทพธิดาจากใดมาหักษาญางสะลุงหลวงเพื่อจากใดอังกาศราตนายังน้ำขมิ้นสมปล่อยไปสักการะปูจายังสารูปปิมปาพระพุทธเจ้าพระแก้วบัวละกดนายตีขากาละบัดนี้ผู้ข้าจึงได้ขออังกาศราตนาเทวราชเจ้าอันมีอยู่19พระองค์อันอยู่ในละวงคงเขตในเมืองละกอนลำปางเตต้องสุขวดีที่นิหมายมีมหาราศีเจ้าตั้ง6พระองค์อันท่านลงศีลใส่เตียงเต้ากับตังนางนาเจ้าจำมาเทวีกับตังไอยากีญ่าแก่เท่าอันอยู่เฝ้าหวังกนาตีตั้งเจ้าพรหมินมานตยศใส่ซองตั้งเจ้าผ่าบองตนมีฤทธีเรื่องไหลใจจ้าต่างอาหักเจ้าเมืองมาอันอยู่ไปหนเหนือผู้ค้ากระจดเจือฮือควายหอดตั้งเจ้าหยอดฟ้าหนอเขางามอันถ้าลงกุลกามยิ่งโยดขอจุงโหดโมตนาตานดังอาหักเจ้าขุนตาลอันมีพระบาทกังคำป่อเจ้าเป็นเก้าทัดนั้นเหล่าป่อเจ้าพญาเบิกขุนตาลเจ้าหานเจ็ดเตียวเจ้าเปียวปองฟ้าเจ้าลาฟ้าเขียวเจ้านายห้อยโตนหักษายังฝ่าย500ตีนโดยนายปางม่วงอาหักเจ้าข้อมือเล็กเจ้าหานกวดหานกวนเจ้าหมื่นหานเจ้าพ่อจอมกูเจ้าปู่เสือบันเจ้าเสนาลาเจ้าเสนาจันอันอุรานโยศสลาบตนมีอานุภาพหรือจาในศาสนาพุทธบาทปัญญัติไว้บหือกาจินาถาดลุ่งเรืองไลตั้งอาหักเจ้าดอยหลวงใจจริงจะตั้งขุนล้อและขุนหานจองเม้นแผ่นหลวงผ่านแผ่วดังเจ้าจ้างเผือกและเจ้าพญาแก้วตนหาไปแล้วฝูงหมูสัทธลูตั้งเจ้าตนหักษาลำบูเล่มใหญ่ตนมีอานุภาพใจสามานส่วนตันตั้งลายม้วนฝูงมีผู้ค้าก็จักได้แก่มเหสักตังอาหักเจ้าสลีสองเมืองตนมีฤทธีเรื่องเข็มกาใต้ลุ่มฟ้าเต้าละสิ่งต่างเจ้าปิ่นใจตนมีพระญาลีบเร็วปันตั้งเจ้ามหาปิดสนุกันตนเร็วปันยศยิ่งจริงแต่งตังอินทขินตนเจียงจินสักสวัสดตนเสวยลาดลุ่งเรืองไลดังเจ้ามหาสุรวะลือใจสงครามตนมีอายุเตียงเต้ากับตังสองเจียงเจ้าพระปิตาสาญาสีหนาฏตนมีอานุภาพบ่ข้างเขตมีตังเจ้าข้อมือเล็กแสนใจยาเป็กและเจ้ากวานตนสถิตปากตานอยู่เหนือสะนามใส่สุดตังเจ้าป่าย่างเตวบุตรดาวไทยตนอยู่หุ่นเหนือตังเจ้า
คำแดงแสงอามาตย์ผู้ค้าก็แผ่ไหวปันยังอัฐมหากุมพันเจ้าตั้ง8 อันอยู่เฝ้าหักษาจินธาตุเจ้าเสด็จลำปางลัทธามีอุตตระมีตั้งเทวบุตรตนใหญ่อันอยู่คุ้มไม้และเครือเขาขอจุงงำเงาจมจื่นนาสาธุการตั้งอากะมหาเสนาแก้วหานและพวกจังมาจุงไหวนาจื่นเจยโจมขอจุงอยู่สุขารมให้โหดยังภัยโตดโมตนาตานแก่ศรัทธาผู้ขาตั้งหลายในวันนี้ยามนี้เตียงแต่ดีลีในตีฆากาละบัดนี้ผู้ขาจิงขออังกาศรัตนาตั้นตั้งหลายจุงใดมาเป็นสักขีปีญาณจักใดเสี่ยงตวายเอายังเทพบุตรเทพปฏิดาเพื่อจักใดมารักษายังสะลุงหลวงอันเป็นสลุงเงินแก่นใหญ่แก่นหลวงนี่เพื่อจักหับหองเอายังน้ำขมินสมปล่อยไปสักการละสาลูกปิมปาพระเจ้าแก้วนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีเมนว่าบุญญาลอยสีนี่ได้สมเปิงสมปอกับผู้ใดก็ขอฮือตันใดมาจีมาจักมาตวายเอาในตีฆากาละบัดนี้นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีในตีฆากาละบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายก็ขอฮือท่านตั้งหลายจุงได้ปัดเป่าสปะว่ากรรมกังวลสนสอกรรมให้ต่อเขาในหูขอเยอย่าได้มีสปะว่าเคาะสปะว่าภัยสปะอนตรายตั้งหลายเป็นเคาะ13นาม15ขออย่าได้มาใกล้มาไก่เคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเคาะเมื่อยังเมื่อเตียวเคาะเมื่อเหลียวเมื่อพอเคาะเมื่อนาตันตาขอฮือตกไปกับไฟขอฮือไหลไปกับน้ำฮือผู้ขาตั้งหลายอันใดยกมือไว้ได้ไปมือสานี่จุงได้มีจกปีจกวันจกเดือนจกยามผ่าแป้คาเสกสัทธลูนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีใจญาสิทธิตานังลาพังสุธีเพียกันยังสุขังพลังสิริอายุจามโนจะโพคังอุติจะญะสวาสตาวาสาจะอายุงจะจีวะสิทธิพระวันตุโนก็คือพิธีเสี่ยงทายอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวจังหวัดลำปางในงานประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงนั่นเองนะคะ ต่อจากนี้ทั้ง3คนบนเวทีก็ต้องบอกว่าทั้ง3คนบนเวทีนี้ใครจะคะแนนเป็นที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแล้วแต่อยู่ที่ว่าใครจะถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องเมืองลำปางของเราซึ่งทั้ง6คนก็ได้เข้าสู่พิธีเสี่ยงทายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังสนุกกันบ้างผู้คนหนาแน่นมากๆตอนนี้นะคะเราจะขออนุญาตให้คู่แรกนะคะได้เป็นผู้เสี่ยงทายผู้หญิงและผู้ชายพร้อมกันนั่นก็คือทางฝั่งของหมายเลข6นางสาวเอมิกาอาจศัตรูคู่กับหมายเลข16ครับนายคุปพงศ์ชำนาญยงน้องก้องครับเอาละฮะเชิญเลยค่ะทั้ง2คนทั้ง2ท่านครับเลือกการประโยคจำนวน3ก้านน้องๆจะล้างมือก่อนนะฮะครับโอ้โหอยู่ที่จมูกแล้วล่ะค่ะตอนนี้โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออธิษฐานอยู่ที่จมูกแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะเลือกก้านมะยมจะต้องล้างมือในน้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อเป็นการชะล้างและก็เป็นความตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานที่มั่นคงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเลือกน้องๆผู้เข้าประกวดตั้งใจหมายทุกประการน้
น้องๆจะหยิบขึ้นมา3ก้านนะคะ ล้างมือเพื่อชะล้างด้วยน้ำขมิ้นส้มปล่อยก่อนที่จะเลือกก้านมะยมแล้วก็ถือไว้ก่อนนะคะถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะคะก็ต้องบอกว่าระหว่างที่ทำพิธีเสี่ยงทายทุกท่านค่ะแหงนบูท้องฟ้าพระจันทร์เต็มดวงสวยมากๆนะคะโอ้โห เรียกได้ว่าบรรยากาศด้านบนเวทีผมอยากจะบอกให้กับทุกท่านได้รู้ถึงความรู้สึกครับมันช่างเป็นความตื่นเต้นและเป็นพิธีการที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นมนต์ขลังและเป็นมนต์เสน่ห์อย่างยิ่งกับเวทีการประกวดหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย3คนจะได้เสี่ยงหยิบก้านมะยมและตอนนี้น้องเอมมี่และน้องก้องครับกำลังเสี่ยงหยิบก้านมะยมขึ้นมาจำนวน3ก้าน หากว่าครบ3ก้านแล้วกลับมายืนที่เดิมได้เลยนะคะอย่าเพิ่งเปิดนะคะ ในระหว่างที่น้องๆกำลังนึกการมะยมที่ครูครับ ตื่นเต้นเนาะ น้องๆใช้สมาธิใช้ความรู้สึก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่นับถือวันนี้จะมาอยู่ที่นี่นะคะ และบัดนี้ผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงน้องเอมมี่และน้องก้องได้เสี่ยงทายหยิบก้านมะยมครบจำนวน3ก้านเรียบร้อยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และผู้ต่อไปที่จะเสี่ยงทายก้านมะยมนะคะ หมายเลข61นางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์น้องฟาง และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ3คนเทพบุตรสลุงหลวงหมายเลข27น้องอัครวิทย์ด้วงพริมน้องบีมเชิญครับน้องๆใช้สมาธินะคะรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่ตัวเองและครอบครัวนับถือได้ดลบันดาลให้สมใจหวังในวันนี้ค่ะ นี่เป็นพิธีเสี่ยงทาย ล้างมือในขมิ้นส้มปล่อยก่อนนะคะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เราได้นำเรียนถึงความเป็นมาของพิธีเสี่ยงทายในการหยิบก้านมะยมนะครับอาจจะต้องเป็นเลขคู่ต้องเป็นเลขคู่ให้นิ่มมากที่สุดซึ่งการมะยมแต่ละก้านนั้นจะมีหมายเลขติดอยู่1ก้านอยู่1หมายเลขหมายความว่า1ก้านมะยมนั้นจะมีหมายเลขติดอยู่แต่ยังไม่มีใครทราบครับเดี๋ยวเราจะได้มาเปิดพร้อมกันลุ้นว่าให้น้องๆได้หมายเลขคู่ครบทั้ง3ก้านและตอนนี้โอ้โหบีมครับ น้องบีม เอาใจช่วยบีมหน่อย ใช้สมาธิอยู่นะคะหลังจากนั้นกลับมายืนที่เดิมได้เลยค่ะหมายเลข61มายืนต่อหมายเลข6ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นจะเหลือคู่สุดท้ายก็คือหมายเลข65นางสาวตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรน้องภูพิงก็จะเสี่ยงทายคู่กัน น้องหมายเลข37น้องชัยวัฒน์เอกชวนน้องทีหลอดสู่ครับเชิญครับ น้องทีหล่อสูนนะคะน้องชัยวัฒน์เอ่งชวนนะคะหนุ่มใต้รู้สึกเราจะมีหนุ่มใต้2 คน นั่นน่ะสิฮะน้องๆจะใช้สมาธิตั้งอธิษฐานจิตขอให้เทพยาดาฟ้าดินเทวดาที่อารักษ์ปกปักเมืองลำปางของเราได้เดินบันดาลใจให้เลือกเขาทั้งสองหรือใครก็ได้ที่จะถูกเลือกในวันนี้นะคะต้องบอกว่า
เรามาเอาใจช่วยกันว่าใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำปางให้ดำรงตำแหน่งเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงค่ะ และบัดนี้ครับ ผู้เข้าประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงคู่ที่ 3กำลังเสี่ยงหยิบก้านมะยมขึ้นมาจำนวน3 ก้านเมื่อชีลอซูและ น้องเอ็ม น้องภูพิงนะ ภู ฮะ พิงนะคะ เสี่ยงหยิบก้านมะยมครบแล้ว เชิญน้องทั้งสองกลับประจำที่ ตอนนี้ภูพิงยังเหลืออีก1 ก้านและหยิบมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง6 ท่านทั้ง3 คู่อีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ช่วงวินาทีแห่งความตื่นเต้น ไม่มีใครทราบว่าผู้เข้าประกวดเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงในปี 2568 ใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้นมากๆนะคะดนตรีของเราก็เพิ่มมนต์เสน่ห์มนต์ขลัง เพราะฉะนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ ต้องเริ่มจากเอมมี่ก่อนเลยนะ เริ่ม ตอน จาก นี้ หมาย เอม เล มี่ ข กำแน่นเลย อ่า ตื่นเต้นนะคะขออนุญาตให้อ่า ทีมงานของเรา ทีมงานของเราช่วยแกะหน่อยค่ะ ใช่แล้วครับ เอามาใบแรกก่อนค่ะ โอ้โห ตอนนี้เอมมี่มือสั่น เอ เลย มมี่มือสั่นแล้ว ฮ นะคะ เราก็สั่นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน ตามกติกานะคะ จะต้องเป็นเลขคู่นะฮะ ขออยู่ตรงกลางเนาะ ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยค่ะ เชิญน้องเอมมี่ตรงกลางเวทีเล ตร ย ง ค ก รั ลา บ งเลยค่ะ เอมมี่ตรงกลางเลยค่ะเดี๋ยวเราจะแกะของเอมมี่ก่อน เอมมี่ก่อนเลยคนแรกจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ขอแค่คู่เท่านั้นนะคะ ก็จะได้1 คะแนน ถ้าเป็นคี่ก็คือไม่ได้นะคะ และทีนี้ถ้าเป็นคู่ทั้ง3 ใบเลยโอ้โหเรียบร้อยตำแหน่งมงลงเลยค่ะ แต่ถ้า2ก็ต้องมาลุ้นว่าอีกคนจะได้2หรือไม่นะคะมา และก้านมะยมก้านแรกของน้องเอมมี่ทุกท่านครับ น้องเอมมี่จับได้เลข 2 คือเลขคู่ครับ 1 คะแนนต่อไปค่ะ ส่งให้กับทีมงานของเราแกะได้เลยค่ะ เลขคู่เลขแรกไปแล้ว1 คะแนนแล้วค่ะ โอ้โหลุ้นเนาะเงียบหมดเลยนะคะ เอมมี่ ข้างล่างนี่เงียบหมดเล ได้ ย 1 คะแนนแล้วครับ ค่ะ1 คะแนนแล้วเป็นเลขคู่ และเลขต่อไปค่ะ ของน้องเอมี่จะเป็นเลขอะไรดีคะและเลขที่2ของน้องเอมี่ได้เลขอะไรดีคะเลข4ค่ะ ว้าว โอ้ นั่นหมายความว่าเอมมี่ได้2 คะแนน ว้าวยังนะคะอาจจะมี ลุ้น ถ้าอันนี้คือคู่อีกจบนะคะเรายังขนลุกเลย ขนลุก ตอ ตื่นเต้นอ่ะ เชิญน้องเอม สุด มี่ ท้า ครับ ยค่ะ ส่งให้กับ เอมมี่ ทีมงานของเราได้เลยครับ แกะเลย ถ้า ค่ะ ก้านมะยมก้านที่ 3 เอมมี่ได้เลขคู่ นั่นหมายความว่าเอมมี่ยืน1เลยนะตอนนี้นะ ยืนรอเลย ยืนรอเลย ยกเว้นว่าอีก2 คนก็จะคู่3เหมือนกัน ต้องขอให้คู่ 3 เหมือนกัน ค่ะ ลุ้น และ ครับ ใบสุดท้ายของเอมมี่ได้แก่เลข คู่หรือขี้ เลขหมายเลข8ค่ะ ว้าว นั่นหมายความว่าเอมมี่จับได้ 3 ก้าน หมายเลข 2 หมายเลข 4 และหมายเลข 8 เอมมี่ได้ 3 คะแนน แต่เดี๋ยวก่อนไม่แน่นะ ทุกท่านครับ 2 คนที่เหลืออาจจะ3เหมือนกัน 2 ท่าน อ่า ไม่มีใครรู้ครับ เชิญน้องเอมมี่กลับประจำที่ครับ ค่ะโอ้โห ย้ำอีกครั้งหนึ่งเอมมี่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 จับได้คู่ทั้ง 3 ใบได้ 3 คะแนน โอ้ต้องบอกว่าที่นะคะต้องมาลุ้นอีก2 คนนะ เชิญเลยค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ หมายเลข 61 ครับ นะคะ61 ส่งให้กับทีมงานของเราในใบแรกก่อนเลยนะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไร เราจะส่งกันตรงนี้แกะกันตรงนี้สำหรับหมายเลข 61 ของเรานะคะ น้องฟางนะคะ น้องฟางได้หมายเลขแรกเป็นหมายเลข ขอให้เป็นคู่ก่อน ขอให้เป็นคู่เนาะ ขอ เพื่อ ให้ จะได้ คู่ สิ ก่อน ขอให้เป็นคู่ได้แก่หมายเลข 9 ค่ะขี้แล้ว1แกะต่อเลยค่ะ ไม่แน่นะ9แล้วตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เอมมี่นี่แบบ
ใจฟูแล้วนะ ใจฟูแล้วนะคะ และเลขที่ 2 ของน้องฟางได้แก่หมายเลข 2 ค่ะ น้องฟางได้1 คะแนนครับ และเลขสุดท้ายของน้องฟางนั่นก็คือเลข ได้แก่เลขสุดท้ายคือเลข 8 ค่ะ โอ้ ขอแสดงความยินดีกับน้องฟางได้หมายเลขคู่ 2 ก้านเท่ากับ 2 คะแนน ใช่แล้วอ่ะเรามาลุ้นคนสุดท้ายน้องภูพิง ถ้าภูพิงได้ 3 อันลวดเหมือนกันนะ ต้องมาตัดสินกันใหม่ ถ้าสมมุติก้านแรกของภูพิงสมมุตินะ ค่ะ ภูพิงได้เลขคี่ นั่น หมายความว่าตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงต้องเป็นของน้อง เอมี่ ขอให้ก้านแรกเป็นเลขคู่ครับ ค่ะลุ้นนะคะจะจบเลยไหมหรือจะลุ้นกันต่อและเลขแรกของน้องภูพิงได้แก่เลข น้องภูพิงได้ก้านแรก หมายเลข คู่หรือคี่ครับ คู่หรือคี่ครับ ภูพิงได้หมายเลข 3 ครับ โอ้ขอแสดงความยินดีกับเอมี่ค่ะอาร์ตสตรูเอมี่ นี่คือตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 น้องเอมมี่ อันนี้เราเปิดต่อไหมคะ เปิดต่อ เราจะดูต่อไหมดูหน่อยเนาะดูหน่อยการที่ 2 ของน้องภูพิงคือหมายเลข 9 ครับ และการที่ 3 ของภูพิงคือหมายเลข 1 ขี้หมดเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องภูพิงด้วยครับ โอ้โหและขอแสดงความยินดีกับเอมี่กับอาร์ตสตรูด้วยมาหมายเลข 16 ค่ะ 16 น้องก้อง แฟนคลับของก้องอยู่ไหนขอเสียงให้กับน้องก้องหน่อยเลย โอ้โหเดี๋ยวเราจะขออนุญาตมอบรางวัลทีเดียวเนาะ มอบรางวัลทีเดียวเลยฮะ ทีนี้ก้องขาเอาเลขอะไรดีคะอ่ะทีมงานค่ะ แกะก้านแรกของเราออกมา นั่นก็คือเลข เดี๋ยวก็น้องก้อง น้ ฮะ องก้อง ส่ง นะคะ การมายมให้กับทีมงานครับ การแรกของก้องขอให้เป็นคู่ก่อนเลย ขอคู่ก่อนเลย คู่ก่อนได้1 บ แต้ น มก่อน ทางด้วยเลขคู่คะแนนแรกของก้องต้องมาแล้วนะฮะ ใช่แล้วนะคะและคะแนนแรกของน้องก้องหมายเลข 16 ได้แก่หมายเลข คู่หรือคี่เลขแรกของก้องคือเลข 5 ครับ ยังค่ะยังมีหวังค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นคนอื่นต่อไปอ่ะก้านที่ 2 จะเป็นเลขอะไร การที่ 2 ของน้อง คะ ก้องครับ เรามาลุ้นกันนะคะสำหรับในส่วนของเลขที่ 2 ของน้องก้องนะคะ เลขแรกเป็นคีย์ไม่เป็นไร เลขที่ 2 อาจจะคู่ และเลขที่ 2 ของน้องก้องคือหมายเลข หมายเลขอะไรดีครับ เลขที่ 2 ของก้องคือเลข 8 ครับ โอ้1 คะแนน 1 คะแนน สุดท้ายแล้วค่ะ ไม่แน่นะได้ 2 ก็อาจจะได้ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ และเลขสุดท้ายของน้องก้อง นั่นก็คือหมายเลขคู่หรือหมายเลขคี่ตอนนี้เราจะลุ้นไปพร้อมๆกัน คนดูน่ารักจังเลยค่ะ เงียบสงัดทั้งหมดเลยนะ ลุ้นครับ ลุ้น ส กัน มา หมด ธิ เลย จดจ่อกับการมายมการที่ 3 ของน้องก้อง และการที่ 3 ของก้องคือเลข คู่หรือคี่การที่ 3 ของก้องคือ 9 ครับ นั่นหมายความว่าก้องได้ 1 คะแนนต้องมาลุ้น 2 หนุ่มนะคะ ขอเสียงประมือกับน้องก้องหมายเลข 16 ด้วยครับ เชิญหมายเลข 27 เลยค่ะ หมายเลข 27 ตอนนี้ถ้าได้แค่ 2 แต้มก็ลอยลำก่อนเลยนะ ยกเว้นว่าหมายเลขได้ 3 นะคะเชิญเลยค่ะ หมายเลขแรกก้านแรกจะเป็นคู่หรือเป็นคี่สำหรับคุณหมายเลข 27 นะคะของ วิท เรา ย์ด้วงพริมน้องบีมครับ น้องบีมค่ะ น้องบีมหมายเลขแรกของบีม ก ได้ อง แก่ เชียร์ของบีมอยู่ไหนขอเสียงให้กับบีมหน่อยเลย ตื่นเต้น ขนาดพิธีกรยังตื่นเต้นเลยนะ ขอให้เป็นเลขคู่และเลขแรกของบีมได้แก่เลข หมายเลข 7 ค่ะแสดงว่ายังไม่มีสักคะแนนเอาใหม่ ขอการที่ 2 บีมเป็นเลขคู่ครับ ใช่แล้ว เพื่อที่จะได้ นะคะ ตีตื้นน้องก้องขึ้นมา
ใช่แล้ว จะ นะ ได้ คะ ตีเสมอนะเราจะได้ตีคู่ก่อนเลย ใช่แล้ว ตอน ครั นี้ บ กล้องเก็บไป1 คะแนนก่อน กล้องเก็บไป1 คะแนนผมเชื่อว่าปีนี้เทพบุตรจะลุ้นระทึกจนก้าวสุดท้ายเลยนะฮะ และเลขที่ 2 ของคุณบิมได้แก่หมายเลข เลขอะไรดีครับ หมายเลข 3 ค่ะ เฮ้ย โอ้ย หมายความว่าก้าวสุดท้ายของบีม ก้านสุดท้ายของบิม บีมลูกขอก้านนี้เป็นเลขคู่นะบีม ตอนนี้ 37 ใจฟูแล้วนะ เอาละฮะกล้องบอกว่าถ้าก้านที่ 3 ของบีมเป็นเลขคี่นะ หมายความว่ากล้องยืน1นะ ใช่กล้องยังยืน1อยู่ แต่ นะคะ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะกล้องนะ อ่า ก้านที่ 3 ของบีมเป็นเลขอะไรครับ ก้านที่ 3 ของบิมได้แก่เลข 9 ค่ะโอ้ย นั่นหมายความว่ากล้องหมายเลข 16 ยืนอันดับ 1 อยู่ในตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับน้องบีมด้วยครับ โอเคค่ะ คนที่จะตัดสินทุกอย่างอยู่ที่หมายเลข 37 อยู่ที่ล่อสู้กองเชียร์ที่ล่อสู้อยู่ไหนครั ว้า บ วทีลาซูก้านแรกค่ะ ทีลาซูมาก้านแรก เอาคู่ก่อนเลยไหมคู่ก่อนเลยไหมคะ ถ้าการ ไว้ แร อน กของทีลาซูได้คู่เนี่ยเอาละฮะความกดดันจะตกไปที่ของน้องกล้องทันที ใช่แล้ว ตอนนี้น้องกล้องเริ่มตึกตักละ ขอให้เป็นขี้ทั้งหมด โอ้โหทำไมปีนี้ลุ้นเทพบุตรระทึก แต่ทีลาซูขาเลขแรกของทีลาซู คือเลข เลข อะไรดีครับ เลขอะไรคะ แน่นอนว่าเป็นเลข 4 ค่ะ ว้าวนั่นหมายความว่าก้านที่ 2 ของทีลอซู ถ้าน้องทีลอซูเปิดก้านที่ 2 ออกมาเป็นเลขคู่ เท่ากับว่า เทพบุตรสลุงหลวงเลยนะคะเอาละฮะ อยู่ที่เลขนี้แล้ว และ ตื่นเต้นไม่กล้าเปิด และเลขนี้ของทีล่อสู้ได้แก่หมายเลข เลขอะไรดีครับ เลข 3 ค่ะ เฮ้ย กล้องใจชื้นกล้องใจชื้น การตัดสินครับทุกท่าน ไม่ใช่แค่ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีบรรยากาศสดๆในตอนนี้ท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ น่าจะลุ้นระทึก เงียบไปพร้อมๆกัน อันนี้ ก้านนี้พี่ปูค ตัว รับ ตัดสินเลยนะคะ ตัดสินเลย ถ้าอันนี้เป็นคู่ ครับ เทพบุตรคือทีลอซู ครับ แต่ถ้าอันนี้เป็นขี้ จับ จับใหม่ ระหว่างทีลอซูกับ กับน้องกล้อง เอา ละฮะจะเหมือนกับไรอันไหมเนี่ย เหมือนไลอันบอกเหมือนตัวเองปีที่แล้วเลย ใช่แล้วครับ โอ้โห และเลขสุดท้ายของทีลอ ลุ้ ซู น ทีลอซูได้เลข เลขอะไรคะ 5 ค่ะ ว้าว อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ขอเชิญกล้องครับมาอยู่ข้างกับทีลอซูเลย เอา ลุ้ ละ น ค่ะ ครับ โอ้โห ใครจะเชื่อ ทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้องกล้องกับน้องทีลอซู จับก้านมา3ก้านได้หมายเลขคู่1 คะแนนเท่ากัน ใช่แล้ว นั่นหมายความว่ากล้องกับทีลอซู จะจับก้านมายงใหม่อีกคนละ1ก้าน แต่ครั้งนี้ครับ เราจะตัดสินจะไม่นับเลขคู่หรือเลขคี่ เราจะนับจากตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดครับ ใช่แล้วนะคะ คนหนึ่งได้ 1 คนหนึ่งได้ 2 คนได้ 2 ชนะนะคะ ถูกต้องครับ นะคะเหตุการณ์นี้เหมือนเดจาวูเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ ผู้หญิงเลือกเลยทีเดียว 3 ใบรวดได้ตำแหน่งเลย ส่วนผู้ชายตัดสินกัน นั่นน่ะสิ แบบวันนี้เลยใช่ไหมคะไลอ้อน โยไลอ้อนบอกมันเหมือนผมเมื่อปีที่แล้วเลย ใช่แล้วนะ เอาละครับ ขอเชิญน้องก้องและน้องทีลอซูผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 และหมายเลข 37 ใช่ค่ะ ล้างมือใหม่ลูก ล้างมือตั้งอธิษฐาน ล้างมือ จิต ใหม่ ให้มั่น เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ ขอให้ได้เลขที่มีค่ามากที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้ตัดสิน และเลือกน้องทั้ง2 คน ได้มาแล้วนะคะ แต้มตัดสินค่ะ เราจะมาลุ้นพร้อมๆกัน ว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของใคร น้องชีลอซูหนุ่ม และ ใต้ เหมือนกับปีที่แล้วพี่ปูครับ อ่า เราจะเปิดพร้อมกัน ใช่แล้ว
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ถือไว้ก่อนค่ะ พี่ตื่นเต้นนะ เอาละฮะ ตอนนี้น้องก้องและน้องทีลอซูกำลังจะกลับก้านมะยม ก้านที่จะตัดสิน ขอให้น้องตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อน้องได้ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมแล้ว ขอเชิญน้องทั้งสอง ส่งก้านมะยมให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะได้มาเปิดคะแนนตัดสินไปพร้อมๆกัน โอ้สาธุนะคะนี่เชียร์ทั้งคู่เลยนะคะ ใครก็ได้ ตอนนี้คณะกรรมการก็จะเป็นลมเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นค ทุ ณะ ก กร ท่าน รม ครั การ บ ก็ตื่นเต้น การเปิดคะแนนตัดสิน ผมจะไม่เปิดดูก่อน ผมจะเปิดดูพร้อมกันกับทุกท่านพร้อมกับพี่ปูพิธีกรหญิงพร้อมกันทุกคนว่าดีไหมฮะ ดีนะฮะลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เราจะลุ้นพร้อมๆกันนะคะพร้อมไหมเอ่ยฝั่งลุ้นพร้อมหรือยัง ก่อนที่จะเปิดหมายเลขตัดสินใครเป็นกองเชียร์ของน้องก้องขอเสียงกองเชียร์ให้กับน้องก้องหน่อยแล้วกองเชียร์ของทีลอซูขอเสียงให้กับทีลอซู โอ้มาพร้อมมากๆ ที่จะทราบว่าใครจะดำรงตำแหน่ง เทพบุตรสลุงหลวง และทำหน้าที่ประคองสลุงในวันพรุ่งนี้ และเลขของทีลอซูเดี๋ยวรอก่อนนะจะได้พร้อมกัน เราพร้อมกันนะ เราพร้อมกันนะ ทุกท่านครับทุกท่านขออนุญาตนับ ดิฉัน ให้กับผมกับพิธีกรหญิงได้ไหมฮะ อ่า 1 2 3 เราจะเปิดพร้อมกัน ดิฉัน ดี ก็ ไหมครับ ดีนะ ดิฉันยังไม่กล้าเปิดเลยค่ะตอนนี้จิบไว้อย่างนี้ โอเค อ่า พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับเลยครับ เลข 7 ครับ 4 5ว้าว That's my power ทีลอซู ทีลอซูได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2568 ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีกับน้องก้องนะคะ สุดๆ โอ้โห ต้องบอกว่าจะเป็นลม น้องก้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมาเชิญน้องก้องครับ น้องก้องมีฝั่งนี้เลยลูกเชิญน้องก้องฝั่งนี้ ยิน เลย ดีด้วยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญอาจารย์วิถีพานิชพันธ์นะคะได้มอบกระบวย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกระบวยประจำตำแหน่งนะคะ และสุดท้ายเธอก็ได้ตำแหน่งนี้มา เทพบุตรและเทพธิดาสัตว์ลุงหลวงขอแสดงความยินดีกับทั้งสองตำแหน่งด้วยนะคะ ยินดีกับน้องทีลอซูหมายเลข 37 และก็น้องเอมมี่หมายเลข 6 เทพธิดาสลุงหลวงด้วยนะ 16 ค่ะ 16 ครับ แล้วกันนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์วิถีพานิชพันธ์ครับผู้ที่จะได้มอบอาวุธคู่กายให้กับน้อง หมายเลข 16 น้องก้อง น้อง นะ ก้อง คะ นะ น้อง ฮะ อุบคุกพงษ์ชำนาญยงนะคะ ขอแสดงความยินดีปรบมือกับเทพบุตรสลุงหลวงค่ะ ว้าว ยินดีด้วยครับ โอ้โห พี่ปูครับวินาทีของการประกาศผลก็บอกว่าตื่นเต้นปิดหัวใจมากๆเลยทีเดียว ยินดีกับน้องก้องด้วยนะคะและหลังจากนี้เราจะขออนุญาตนะคะ ที่จะได้มอบในส่วนของรางวัลในวันนี้นะคะ ยินดีกับน้องก้องด้วยนะครับ ได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2568 โอ้โห ยินดีด้วยนะ ยิน คะ ดีกับน้องเอมมี่ด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะขออนุญาตมอบรางวัลนะคะ น้องทีลอซูได้ 4 หมายถึงได้น้อยกว่าน้องก้องนะคะ น้องก้องได้ ก้องได้หมายเลข 16ของน้องก้องได้ 7 คะแนนหมายเลข 16 ใช่แล้วนะคะ คือต้องบอกว่าตัดสินกันจนก้านสุดท้ายจริง ๆ นะฮะ ค่ะขออนุญาต ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่ในส่วนของการมอบรางวัลนะคะสำหรับเทพธิดาสลุงหลวงในตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญน้องๆทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่ได้รองชนะเลิศอันดับ 4 และรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ ที่อยู่ด้านหลังเวทีได้ขึ้นมารับ
รางวัลด้านบนเวทีด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของคุณเกษรินแปลงเสนหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ คุณเขมิกาประเสริฐสมผู้ทรงคุณวุฒินะคะขออนุญาตประกาศรายนามของผู้มอบด้านบนเวทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะได้มอบรางวัลเป็นลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญครับคุณเกศสุรินทร์แปลงเสนจะไม่ได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 4 นั่นก็คือน้องจินพัชชากนกรัตนาธรรมครับ น้องจินพัชชากนกรัตนาธรรมนะคะเรียนเชิญค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 4 ของเราได้มารับรางวัลด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะ และรางวัลที่น้องจินพัชชาได้รับคือเงินรางวัล 15,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัลครับ ขออนุญาตรางวัลนี้ให้คุณเกษรินแปลงเสนหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่เป็นผู้มอบรางวัลนี้ก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหมายเลข 37 นางสาวจินพัชชากนกรัตนาพันธ์ด้วยครับ และในช่วงเวลานี้นะครับเป็นการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ให้กับผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวง หมายเลข 37 นะครับน้องจินพัชชากนกรัตนาธรรมหรือว่าน้องฟ้า และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะขอเป็นธิดาก่อนละกันนะคะลำดับต่อไปจะเป็นทางด้านของคุณเขมิกาประเสริฐสมผู้ทรงคุณวุฒิจะเป็นผู้มอบให้กับหมายเลข 3 นางสาวเกรซสรัญญาบาฟอร์ดนะคะ ขอขอบคุณคุณเกศรินในโอกาสนี้ครับ ขออนุญาตนะคะที่จะมอบรางวัลให้กับทางด้านของรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะเงินรางวัล 20,000 บาทพร้อมกับสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลซึ่งคุณเขมิกาประเสริฐสมผู้ทรงคุณวุฒิจะเป็นผู้มอบรางวัลนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ ใช่แล้วครับ และน้องที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่หมายเลข 3 น้องเกรซสรัญญาบาฟอร์ดครับ น้องเกสรัญญาจะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ครับ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญทางด้านของคุณมุตราท้วมเสนนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจวิชาชีพแห่งประเทศไทยลำปางมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 30,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลให้กับหมายเลข 30 ขออภัยค่ะ 65 นะคะนางสาวตั้งอธิษฐานทุนทองเพชรค่ะเรียนเชิญค่ะ และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ที่จะได้รับเงินรางวัล 40,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลสำหรับเทพธิดาสลุงหลวงนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รองศาสตราจารย์ดรสุพนีชัยบุตรหัวหน้าโครงการวิจัย มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเรียนเชิญค่ะ และอย่างที่เราทราบเป็นอย่างดีนะครับ ผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 คือหมายเลข 6 น้องเอมมี่ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงครับ
เรียนเชิญค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุพนีชัยบุตรหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณคุณแม่มุกดาท้วมเสมด้วยครับ ท่านจะได้มอบรางวัลให้กับหมายเลข 61 นะคะนางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์นะคะ จะเป็นเงินรางวัล 40,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ รางวัลเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 เงินรางวัล 60,000 บาท พร้อมมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัล เรียนเชิญคุณจิตรีจิวสันติการ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะคะ มีกิฟต์วอเชอร์มูลค่า 50,000 บาท จากอ้อมกอด Medical สหคลินิก แล้วก็เรียนเชิญผู้คุณกวีวุฒิชูจิตนะคะผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิก เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 รองชนะเลิศอันดับ 3 รองชนะเลิศอันดับ 2 รองชนะเลิศอันดับ 1 และรางวัลชนะเลิศ และเรียนเชิญน้องฉัดนะคะขึ้นมามอบมงกุฎนะคะ แก้วกับหมากของเรา ให้กับเทพธิดาสลุงหลวงนะคะเรียนเชิญค่ะ น้องฉัดเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางด้านของคุณจิตรีมอบสายสะพายนะคะ น้องฉัดจะสวมมงนะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะน้องฉัดค่ะจะสวมมงกุฎให้สำหรับในส่วนของเทพธิดาสลุงหลวงสาวลำปางด้วยนะคะเนี่ยใช่แล้วครับน้องเอมมี่ ใช่แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเรียนเชิญคุณกวีวุฒิชูจิตนะคะได้เรียนเชิญน้องฉัดนะคะคุณจิตรียังอยู่ด้านบนเวทีนะคะขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันก่อนเชิญค่ะ เรียนเชิญครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางคุณจิตรีจิวสันติการครับ ต่อไปครับน้องฉัดจะเป็นผู้สวมมงกุฎอันทรงคุณค่า และเป็นมงกุฎที่น้องเอมมี่ได้รับเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสาวลำปางของเราได้ดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงเอมิกาอาสตรูค่ะสมมงมากๆน้องเอมมี่จับก้านมะยมได้เลขคู่ทั้ง3ก้านเลยนะครับต้องบอกว่าน้องเอมี่เข้ามาหลายปีนะใช่แล้วครับและในที่สุดเธอก็ทำได้นะเธอก็ทำได้ในที่สุดก็ถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ค่ะขออนุญาตนะคะที่จะร่วมบันทึกภาพกันก่อนโอ้โหน้องฉัดขอบคุณต้องใช้แป้งฉัด มากเลย คอสเมติกซับหน้าด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะและในโอกาสนี้นะครับจะขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันบันทึกภาพพร้อมกันนะครับรวมกันเรียนเชิญทางด้านของคุณกวีวุฒิชูกิจนะคะผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิกนะคะมอบทางด้านของ Gift Voucher นะคะเรียนเชิญค่ะกิฟต์วอเชอร์นี้ 50,000 บาทนะคะจากอ้อมกอด Medical สหคลินิกมอบให้เลยสำหรับเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 เอมี่เอมิกาอาจศัตรูค่ะและหลังจากนี้เราก็จะมอบรางวัลให้กับเทพบุตรของเราด้วยนะคะใช่แล้วครับเชื่อว่าตอนนี้บรรยากาศและก็ความสุขจากเหล่าบรรดากองเชียร์และทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ในตอนนี้นะครับน่าจะมีความสุขไปพร้อมกันกับเราทุกคนณที่แห่งนี้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะยินดีกับเอมมี่ด้วยนะคะเอมิกาอาจศัตรูปรบมือกับเทพธิดาสลุงหลวงของเราอีกสักครั้งนะคะ
และลำดับต่อไป ครับจะเป็น ค่ะ การมอบรางวัลให้กับเทพบุตรสุดหลวงในตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุวรรณีเสนีครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปางครับเรียนเชิญครับ ท่านจะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับ 4 ให้กับหมายเลข 58 น้องเจมส์เพลย์ค่ะ น้องเจมส์ก็ถือได้ว่าเป็นลูกหลานชาวลำปางนะครับ ผ่านเวทีการประกวดมาเราก็น่าจะคุ้นชื่อและก็คุ้นหน้าตาน้องเป็นอย่างดี น้องเจมส์ครับจะได้รับเงินรางวัล 15,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัล โดยท่านผู้อำนวยการสุวรรณีเสนีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปาง เป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องเจมส์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เงินรางวัล 15,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุวรรณีเสนีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาที่ได้มอบรางวัลให้กับน้องเจมส์รางวัลต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับ 3 ขอเรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลเรียนเชิญคุณวิทย์ศิขภักดิ์วงศ์มณีรองปลัดเทศบาลนครลำปางเรียนเชิญครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่หมายเลข 49 นายสุรพรชัยบุญมาเลิศครับ สุรพรชัยบุญมาเลอร์จะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ เรียนเชิญคุณพัชราช้างเท้าคำนะคะ รองผู้อำนวยการทททสำนักงานลำปางเป็นผู้มอบรางวัลนี้ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ ทั้งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 รองชนะเลิศอันดับ 2 ก็จะได้รับถ้วยรางวัลสายสะพาย และเงินรางวัลนะครับ กลับขอบพระคุณนะคะเป็นอย่างสูงค่ะ ในลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญคุณพัชราช้างเข้าคำรองผู้อำนวยการททสำนักงานลำปาง ที่จะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ จะได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลได้แก่หมายเลข 37 ค่ะ คุณชัยวัฒน์เอ่งชวนนะคะ นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ ใช่แล้วค่ะ ชัยวัฒน์เอ่งชวนถูกใช่แล้วค่ะ อ๋อ ค่ะ นะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ชัยวัฒน์เอ่งชวดนะคะ ก็จะได้รองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ คะแนนเสี่ยงทายจะเลือกเฉพาะคนที่ได้รับรางวัลที่ 1 นะคะ ส่วนที่เหลือจะเรียงตามลำดับคะแนนที่คณะกรรมการให้นะคะ และก็จะมีกระบวยมอบให้ อันนี้เป็นที่จะไปถือนะคะในวันขบวนของเราวันพรุ่งนี้นะ ซึ่ง คะ เป็นกระบวนแห่สลุงหลวงของนครลำปางในวันพรุ่งนี้ 12 เมษายนนะครับ ลำดับต่อไปนะคะ ผู้ที่จะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เรียนเชิญคุณเบญจมาศบุญเทพวัฒนธรรมจังหวัดลำปางค่ะ เป็นผู้มอบนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการจรดสำนักงานลำปางด้วยครับเรียนเชิญท่านอยู่บริเวณด้านบนเวทีอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะได้บันทึกภาพพร้อมกันครับ และแน่นอนนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1
ได้รับเงินรางวัล 40,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลนั่นก็คือน้องบีมนะคะคุณอัครวิทย์ด้วงปริมนะคะและเทพบุตรสลุงหลวงของเราก็จะได้รับมอบรางวัลในโอกาสนี้เรียนเชิญผู้มอบรางวัลคุณรุ่งศรีโพนะคะปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครลำปางและจะได้รับกิฟต์วอเชอร์นะคะมูลค่า 50,000 บาทจากอ้อมกอด Medical สหคลินิกนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอุตสาหสมคิดผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปางผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิกแล้วก็เรียนเชิญน้องฉัดอีกครั้งหนึ่งนะคะขึ้นมาถ่ายรูปกับเทพบุตรของเราด้านบนเวทีนะคะและแน่นอนค่ะเทพบุตรสลุงหลวงของเราได้แก่หมายเลข 16 นะคะนายคุปพงษ์ชำนาญยงน้องก้องค่ะ เรียกได้ว่าลุ้นระทึกกันจนการมะยมใบสุดท้าย ใช่แล้วโอ้โหการมะยมใบสุดท้ายเราจะใช้คนที่แต้มเยอะสุดแต้มเยอะสุดน้องก้องได้7นะส่วนน้องทีรอซูได้4นั่นหมายความว่าก้องก็เป็นผู้ดำรงตำแหน่งนั่นเองค่ะแล้วการตัดสินตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ1นั้นจะเป็นการตัดสินจากคะแนนของท่านคณะกรรมการนะครับส่วนรางวัลเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงนั้นเราจะตัดสินจากการจับก้านมะยมเหมือนที่น้องเอมมี่และก็น้องก้องจับก้านมะยมได้คะแนนมากที่สุดครับค่ะขออนุญาตที่จะให้ทางด้านของอดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปางผู้บริหารอ้อมกอด Medical สหคลินิกเป็นผู้มอบกิฟต์วอเชอร์ 50,000 บาทให้กับเทพบุตรสลุงหลวงของเรานะคะและหลังจากนั้นขออนุญาตให้เทพบุตรสลุงหลวงของเรานะคะได้หันหลังกลับไปเพื่อที่จะหยิบกระบวยนะคะซึ่งเป็นอาวุธข้างกายของเทพบุตรสลุงหลวงที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ในขบวนแห่นะคะสลุงหลวงของเราในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะเรียนเชิญนะคะน้องก้องหันกลับไปหยิบกระบวยจากตรงแท่นก่อนนะคะถือว่าเป็นอาวุธข้างกายของเทพบุตรสลุงหลวงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะน้องก้องจับมาครั้งแรกได้1แต้มนะคะแต่ใครจะเชื่อว่าก็ยังมีคนสูสีที่1แต้มโอ้โห ภาพบรรยากาศเหมือนปีที่แล้วเปียบเลยใช่แล้วนะคะลุ้นระทึกกันจนวินาทีสุดท้ายและน้องก้องก็เป็นผู้ที่จับก้านมะยมได้คะแนนสูงสุดนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยเทพบุตรสลุงหลวงค่ะโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะคะถูกเลือกแล้วจริงๆและหลังจากนั้นขออนุญาตนะคะให้กับเทพบุตรเทพธิดาได้บันทึกภาพร่วมกันด้านหน้านะคะขอเทพบุตรและเทพธิดายืนข้างกันเลยนะคะเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงค่ะแล้วก็รองหนึ่งนะคะก็จะยืนคนละฝั่งเชิญเลยค่ะหมายเลข27ยืนข้างเลยค่ะแล้วก็โอเคผู้ที่ได้รอง1รอง2รอง3ต่อเรียงลำดับเลยค่ะโอเคค่ะและหลังจากนั้นขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านบนเวทีหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้เฉพาะเทพบุตรเทพธิดาถ่ายก่อนนะคะใช่แล้วครับต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็หลายๆท่านที่มาร่วมบรรยากาศแล้วก็ประชาสัมพันธ์เวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่และก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มนต์ขลังและก็พิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราในค่ำคืนนี้ครับใช่แล้วค่ะหลังจากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของท่านคณะกรรมการนะคะทุกท่านและก็ทุกท่านที่อยู่ด้านบนเวทีบันทึกภาพร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญค่ะได้บันทึกภาพร่วมกันรองศาสตราจารย์ดร.สุพันธ์นีฉายบุตรครับขอเรียนเชิญครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่ๆอาจจะถ่ายเป็นคนเป็นคู่เชิญได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดลำปางด้วยนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกันนะคะด้านบนเวทีปิดฉากอย่างสวยงามสำหรับเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2568 ค่ะปีนี้ยังคงเสน่ห์ไว้กับการรุ้นผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเทพบุตรและก็เทพธิดาสลุงหลวงนะครับวันพรุ่งนี้ครับ12 เมษายนครับเราจะมีขบวนแห่งานบุญสลุงหลวงและขบวนแห่น้ำทิพย์13 อำเภอซึ่งก็จะเริ่มตั้งขบวนที่บริเวณวัดพงสนุกนะฮะใช่แล้วค่ะจากเคลื่อนขบวนแล้วผ่านมาตามถนนเส้นต่างๆเราก็จะรอเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงของเรานะคะ
ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับในส่วนของผู้ที่สนับสนุนสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครลำปางเฮือนอาพรนะคะ รวมไปถึงฉัดคอสเมติกและก็รวมไปถึงนะคะอ้อมกอดMedical สหคลินิกด้วยนะคะ ขอบพระคุณการแสดงจากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยนะคะ รวมถึงน้องๆบรรเลงดนตรีจากลำปางกัลยาณีด้วยนะครับจะได้มาบรรเลงดนตรีปีพาทย์รวมถึงชุดการแสดงทุกชุดของเรานะครับ และขอบคุณช่างแต้มบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับกับวงปีพาทย์วงตกเส้นบรรเลงเพลงตกเส้นเพลงล้านนาของลำปางของเราที่สำคัญที่สุดครับอำนวยการประกวดโดยเทศบาลนครลำปางและควบคุมการประกวดโดยเฮือนอาพรโดยคุณสกลปิงกันและทีมงานทุกท่านครับ ใช่แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งผู้สนับสนุนของเราฉัดคอสเมติกปรบมือกับน้องฉัดหน่อยค่ะ ว้าวเป็นปีแรกและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ ปีหน้าต้องยิ่งใหญ่กว่านี้แน่น้องฉัดต้องจัดเต็มให้เราแน่ๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวปรบมือให้กับอ้อมกอดสหคลินิกของเราด้วยนะคะ ใช่แล้วแหละครับ และก็เฮือนอาพร นี่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการประกวดของเราในทุกๆปีครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเทศบาลนครลำปางค่ะ ขอเสียงปรบมือกับเทศบาลนครลำปางด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงการแสดงวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางและสำนักจอมสลีสัพพันยูจากอำเภอห้างฉัตรด้วยนะคะ ใช่แล้ว กราบ ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และ ค่ะ ในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการบันทึกภาพและบันทึกภาพเสร็จแล้วเรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะ ขอบพระ คะ คุณครับ ไปให้การต้อนรับเทพบุตรสลุงหลวงคนใหม่ของเรา โอ้โห สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่เมืองจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับปีใหม่เมืองปีนี้ และก็ยินดีกับเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงวันนี้ผมจะยกบุญยฤทธิ์โยธา ดิฉันจุรีพรสารตาขอบคุณและสวัส สวัสดี ดี ครั ค่ะ